แควนหมายรู้ว่าเจ้าพระยาเวสสันตระเจียกจากเมืองมาจริงยอหัตถามือขึ้นไว้ว่าเทวาคาแด่พระแก่นไทยบุญมีเขาบงก้นคีรีมีในตีไกรอันนักแลวาอันเตถาลากาอันว่าเจ้าชาลีและนางกันหาตั้งคู่กันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งอยู่สองตราบข้างต่างก็มีใจใครใดจริงร้องไว้อ่อนขอกลูกข้าเทวดาก็อินดูสองแก่นไทยจริงฮือกิ่งไม้อ่อนน้อมกลมลงมาปอยหัตถายุบถือเอาใดมหาสัตว์เจ้าก็บินเอาดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกแก่นไทยสองราส่วนนางนารามุที่ตนองค์ทรงที่รักขนาดทวนบ่อยอนหันกิ่งไม้ผ่อนก็ฮือบังเกิดสาธุการไม้อ่อนน้อมกลมลงมาปุณนาจันล้ำเลิศอาโหวัตตาอวยนอโดยมีแต่แลไม้ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่ได้อาศัยซึ่งอันไม้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนน้อมกอมลงมาก็ด้วยอานุภาพแห่งพญาเจ้าจอมเจืองเอาราชาสจันนี้นาบอกเคยมีก่อนควรคนหัวพองสยองแควนลุกก็เกิดมีในโลกนี้แล้วว่าอันว่ามหาสัจเจ้าก็ไต่เตียวไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณคีรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกติมารามีไปนาไปหาโยธนายังมีบ้านพรามชื่อว่านารีทาคามเป็นสถานที่ยังนั้นใส่มาตราว่าได้30 โยชนาได้ชื่อว่าเป็นเทวดาก็มาย่อนหนตั้งหือสันเหตุดังอันมหาสัตว์ตั้ง4 ตนจึงเดินหนตั้งมาถึงตูนครบ่อนอนข้างทางก็ไปวันเดียวก็ลอดเจ้าตั้งหลาย4 ยอดกษัตริย์ก็ได้ไปลอดมาตูประเทศอันอยู่ในคงเขตราชบุรีอันอุดมสมฤทธิ์ด้วยหมู่คนอันมากดาบเตบไปด้วยบานใหญ่น้อยเรือพานานบ่อละมวลโดยจินป่าอาหารและเขาเหล่าพระมหาสั้นเจ้าก็บ่อเข้าเวียงชัยยังอยู่ในสาราติไกประตูเวียงก็ตีนั่นแลส่วนนางราชามัทธีก็ปันฝุ่นผงธุลีอันติดมาตาตั้งคูแห่งพระอยู่เหนือหัวจริงข้านิ่งใจว่ากูจักคือคนตั้งหลายรู้เหตุอันว่าพระยาเวสสันตระเข้ามาเตวานนางก็ไปยืนอยู่ใกล้ประตูศาลาอันว่าหญิงชาวเจตราหันนางราชมัทธีผู้มีลักษณะงามดีจุแง่เขาก็มาแห่ห้อมเป็นปริวารก็กล่าวโวหารถามข่าวว่าข้าแต่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากด้วยอันใดเคยไปไหนด้วยบัวยานบ่พรากสีวิกาคำหากนำไปบัดนี้เจ้ามาเดินทางไกลในป่าเจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุใดจ้ามนุษย์อันว่าคนตั้งหลายมวลมาเขาก็ลีลาดไปสู่ที่อยู่เท้าพระยาเตจวัฏฐาบอกขียาอันมาแห่งเวสสันตเจ้าแก่พระยาเตจราชตั้งหลายได้ยินคนมาบอกกล่าวถือรู้ว่าอันมาแห่ง
พญาเวสสันตละแก่นไทยเขาก็ล่ำไลไปมาก็เข้ามาสู่ศาลาท่านเต้าร้องให้กล่าวปาใสว่าข้าแด่สัมปติเทวราชตั้งปจาไพรดาสดรบ่มีพยานที่โรคาบ่โมโศกาเดือดร้อนบ่ทุกข์คอนใจอันสะลือจุมพลีหมุพลมากจางมาลดหากลวงลายไปในที่ใดก็ย่อมติดตามไปบ่พลาดถวายณวัดพระธาตุดอยสุเทพสันใดจึงได้จากเมืองมาอันเจริญพระมหาสันเจ้าจักบอกเหตุอันมาแก่พญาเจ้าเจตราชวารุราเพื่อนเจ้าตั้งหลายวัดในต่างแดนโดยทั่วหน้ากันเราอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกอยากอันใดบ่มีภัยพาทานบ่มีพยาที่กังวลกับตั้งตนปีพยาที่ตั้งพระชาราธีโดยมีแต่เราหือจ้างมงคลตัวพระเสริฐงามล้ำเลิศหลายหลามตานแก่พรามลิงคาลาเจ้าเมืองเอาเข้าอำนาจโกธาขับเราหือไก่จากออกมาหือพลัดพรากจากเมืองมาเราจักปากันไปอยู่ที่เขาวงกฏผู้เสือสิงปุ้นแลเดนันเต้าพญาเตจราชจึงโอกาสคำงามว่าข้าแด่มหาราชเจ้ามาแล้วด้วยดีบ่มีอันมาล้อนร้ายขอเจ้าอย่าคายหนีไก่จุงอยู่ในเมืองเจตราชเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนใหญ่แห่งเจ้าไพรเจ้าเราจักบรรเทาทุกข์ร้อนบ่อโศกคอนโศกาจินปาอาหารมีมากและโคมลอยนั้นน้ำพึ่งน้ำมิ้นหากเรือลายเชิญอยู่สบายเต้อเจ้าขอเชิญเข้าสู่เวียงใจแต่เตอเวสันตโรอาหาพญาเวสันตราเจ้าจริงกาวารุราเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าหากนำมาเราก็รับเอาแต่แลกเป็นของแขกปูจาพระจิตาธิราชทับเรากลาดเมืองมาเราก็จักไปอยู่วงก้นสัมปะตาจะแลตัวตั้งหลายตั้งสี่ควรไปอยู่ในที่ใดเจ้าตั้งหลายจุงฮือโอกาสเต้าพระยาเตเจตราชก็โอกาสกำจาว่าพญาราชาจุงโอกาสผู้ขาจังไปขออนุญาตซึ่งพาพิตาธิราชชันชัยเมื่อใดคนใจไปตันหาตันมาขอพญาราชาอย่าไปสู่ที่อื่นเจ้าเตตราจักจงชื่นโสมนัสสาปากันมาลิงน้อมเวทล้อมเป็นบริวารเจ้าจักเดินจรไปสู่เมืองเทเชตุราชอันเป็นเจ้าอาวาสสีพีดังเก่าลีและนามหาสันโตพระมหากษัตริย์เจ้าได้ยินเต้าพระยากล่าวคำงามว่าเจ้าบ่อาจจักตามใจได้เต้าไทยจริงกล่าวใครจะวารุราเพื่อนชาวเต้าตั้งหลายเราบอกควรควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่นไทยประชาเป็นเต้าพญาสอนประชาราชเจ้าพีสีขับเราลาจากเมืองมาพิว่าเราอยู่เสวยราชเจ้าพีสีเสนาอามาตย์และปุโรหิตจักติเตียนติดตามมาเกียนใหญ่จักไผ่พิเทียงกันกำเดือดนั้นจักมีมากกำอันนั้นหากบ่เปิงใจเราหลวง
เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพล เรา โรง จะ ทาน เอา อาหาร กันไป และ สู่ ขอเชิญ ที่ ร่วม อยู่ พิธีเจริ ร ญ อย พุทธ ว ม ง นต์ ก สืบชะ ทุน ตาหลว และ ง นา ทักษิณานุปทา ที่ น นั่น ครบร เต้า อบ พญา 36 เต ปี ชะ การมรณ รา ภา ช พพระครู ได้ยิน วรเวท โอกาส วิสิทธิ์หรื กำจัด ครูบาธรรมชัย จะ ธรรมช เว โย สสันตะ ครบรอบ เป็นเจ้าเขา 109 ปี ก็กระทำการปู วันอา จา ทิตย์ที่24 ธันวาคม เต้าพญาตั้งหลาย 2566 60,000 กำหนดการโดยย่อ ตนก็สั่งนอ 9 นาฬิกา ทศพล 30 แก่นไทยเสียงหนต่างไพรสิบโยชนะ 10 นาฬิกา 30 ก็อยู่ในป่าหิมพานต์ที่หันก็มีแลเอวังทุเตเต้าพระยาเตเจตราชกันว่าโอกาสก้าวหนทางอันไกลมาตราว่าใดสิโยชนะแก่พระมหาสันเจ้า เครื่องไทยทานถวาย เขาก็ร่ำเปิงในใจว่าข้าเถิงผู้ใดอย่าได้โอกาสกระทำร้ายแก่เจ้าราชสีตนฮือเป็นนอนอันตรายตายกว่าเขาก็ตั้งลูกพรานพรานป่าชื่อว่าเจตบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้ฮือรักษาประตูป่าไม้หิมพานต์ว่าท่านจุงพิจารณาการในนอกคนเข้าออกไปมาท่านจุงรักษาอยู่เฝ้าอย่าฮือเป็นทุกโศกเศร้าแก่เจ้าเวสสันตราเดเตอว่าอันแล้วก็คืนสู่ที่อยู่แห่งตนวันนั้นแลเวสสันตโรปีส่วนอันส่วนว่าพญาเวสสันตรากัมปียาราชากันได้ลอดเข้าคันท่ามานะคันท่ามาทะหน้าแล้วตนแก้วก็อยู่ในที่หันเสียงไปคืนหนึ่งวันผู้เจ้าเขาก็เขาเฉพาะนาสู่หนตั้งเหนือก็ไปด้วยเขาวิกุลาติหัน นายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัท ก็ ธา ไป หน้า ถึง เคาร แม่ พนับ น้ ถือ ำเหตุมมาตียามเมื่อสุริยารังสีแดดร้อนกราเจ้าก็ปากันมานั่งตีไกลฟังหน้าทีมีใจยินดี ยิ่งล้ำเสวยข้าวน้ำโภชนาอาหารมีรสหวานอันพรานป่าหากฮือแล้วก็ฮือปินคำแก่พรานป่านั้นแล้วก็อาบสลงทรงอาบองค์ทรงเกตแล้วก็ดื่มน้ำอิ่มเอดเป่งใจด้วยความร้อนกระหายดับกว่าเจ้าก็เข้าถึงป่าไม้ถึงเก้าไม้นิโคนใหญ่อันตั้งอยู่จอมดอยตัสมิงคาเน ยามนั้นเจ้าพระยาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเหตุว่าพระยาเวสสันดรใดเดินจรยากใด ตาแบบร้านนาถวายทานต้นเงิน ต้นทอง ต้นเพชรและต้นมหาทานบารมี ถวายเครื่องทยทานแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณรและเชิญแขกผู้มี ที่เข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์เป็นใหญ่จึงรีบไปพิจารณากันอินตาลำเพิงสันนี้แล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรม เพื่อสมทบกองทุนนิธิวิสิตศรีราภรณ์และร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทาน เทวบุตรตนวิเศษว่าเจ้าเขาจุงเนรมิตเพศลงสู่คงเขตเมืองคนเนรมิต ถนนช้างคาน อาพลอาสรมบทที่อยู่อันควรกู ชื่อบัญชีพระครูวิสิตศรีราภรณ์ อันควรคู่สนุกใจในประเทศต้องห้องเขตเขาวงกฏแล้วจุงมาเตอโซสานตุติสัมปันทิชินตวาวิสุกรรมเทวบุตรตนใจกว้างก็รับเอาคำกล่าวอ้างแห่งอินตามิตรยังศาลาตั้งคูคือเป็นที่อยู่เมื่อวันและเมื่อคืนเขียนหนังสือไว้ว่าผู้ใดใครบวชทรงผนวดเป็นละสี เนื่องในเทศกาลสีสัน จุงเอาบริขารฝูงนี้แล้วจุงบวชสร้างผนวดแสวงบุญแด่เตอวิ
สุกรรมเทวบุตรตนองค์อาจก็ขับผีป่าลายหือหลีกย้ายหนีไก่เนื้อและนกตั้งหลายสั่งลื่นอันมีเสียงผืดเปิงกลัวก็หือเอาตัวหลีกพี่หนีไกลกับไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนวันนั้นแลมหาสันโตมหาสันเจ้าก็เข้าไปด้วยหนทางเดียวปล่อยผู้เดียวเดียวใดก็หือน้องไทยและราชาบุตรตาเข้าไปสู่บนศาลานั้นแล้วตนแก้วก็ลำเปิงใจว่าที่นี่เป็นที่อาศัยแห่งนักบวชสร้างผนวดภาวนาเขาก็ไขประตูบันศาลาเข้าสู่ในแก้วกูภายในเล็งไปหันหนังสืออันวิสุกรรมเขียนไว้ตาวไทยลวดกูนี้นามาอยู่ในป่าอินตาเจ้าฟ้าหากรู้ตันเต้าหันกูจักตกยากลำบากโดยภาวนาจริงหือวิสุกรรมมาสร้างแต่งยังแห่งห้องบรรทมศาลาก็มีจ้าและนาว่าอันแล้วก็เข้าไปบรรทมศาลาเอาเพศเป็นตาภาษาละสีนี่จืนจ้อยแล้วก็หือกุมารน้อยตั้งสององค์ตนเป็นนักบวชสร้างผนวดเป็นชีขันติยาราศีพ่อแม่ลูกเต่าก็อยู่ในห้องต้องเข้าวงก้นคีรีวันนั่นแลเตจันตาโรขันติยามหากสันตังสีเจ้าพ่อแม่ลูกอยู่ในห้องเขาวงก้นคีรีมีประมาณได้7 เดือนก็มีด้วยภาการดังกล่าวมานี่แหละนวปะเวตาเวสนากันทังนิอินทิตังขีญาสังวันนาจาห้องเหตุวันหน้าปะเวทอันประดับประดาไปด้วยคาถาวาใน57 คาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จทำผูกนี้เนาะแม่พ่อแม่ศรัทธายมแม่ยมยายเนาะยมพ่อครบ5 รอบตุ60 ปีเป็นทีมถ่ายทอดสดวัดฝ่ายหินเนาะก็ได้มาถ่ายทอดหลวงปู่ก็ว่ากันที่4เอาคือตู้หลานเนอะครับหลวงห้องหลวงปู่นะคือตู้ลูกตู้หลานเนอะนะศรัทธาญาติโยมคนฟังเนี่ยตู้ก็ใบเกยเตศสักเตื้อนะไอ้กันนี่นะไทยทำพระเวสสันดรนี่นะบักเคยเทศสักก้อนนะก็เลยหลวงปู่ก็ว่าเอ้ากันที่4เนอะคือตุลุกตุหลานเทศเนี่ยแล้วก็เป็นครั้งแรกของตุเคยเสียงอาจจะติดคัดพ้องอาจจะต่อผมม่วนพ้องนะไม่ขอมาอภัยตัวอันนี้ตุก็ได้ครั้งแรกของศรัทธาของขึ้นสีขาวเขาตัวนะตุได้เทศชาดกนี่เนอะบารมีถวายเครื่องทยทานแด่พระสงฆ์อนุโมทนาถ้าใครเป็นเจ้านั่นก็ครั้งแรกของตุเป็นเจ้าศรัทธาครั้งแรกของเทศกันชาดกนะกันทำนี่เนาะอนุโมทนาบุญตัวเนอร์แสดงมุทิตาสการะได้รับของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธีท่านที่จะร่วมได้เอาถวายปัจจัยถวายเพื่อสมทบท่านพระคุณเจ้าครับและร่วมเป็นเจ้าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวได้เดี๋ยวไล่อาติลังไฟครับ6540หรือจะบริจาคผ่านธนาคารศรัทธาญาติโยมต่อไปจะสลับสับเปลี่ยนแล้วนะเทศต่อไปนี่จะเป็นเทศสรุปอันกันตั้งแต่กันที่1ถึงกันที่13ตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่ได้นิมนต์ไว้ที่ศรัทธาได้ดูรายการได้ฟังรายการทางวิทยุที่เปิ่นจัดกัน3 รูป 3 องค์นะวันนี้เปิ่นจะมาเทศที่นี่ถ้าจะเทศทั้งลุ่มก็เดี๋ยวเอาทั้งลุ่มเนาะจัดซุ้มไปงามเดี๋ยวจะเสร็จปั่นปอนแล้วก็จะลงไปลุ่มกันเนาะหายหนาวแล้วเดี๋ยวลงทั้งลุ่มพุ่นนะวันนี้ครูบาอาจารย์3 รูป 3 องค์เปิ่นจะมาเทศ
อธิบายให้ฟังว่าการที่1การที่2การที่3ถึง13ทำไมมันเป็นอานิสงส์มันถึงเป็นบุญใหญ่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูอาจารย์พระครูสถิตสารคุณ3พี่น้อง3สหายธรรมเปิ่นจะมาฉลองศรัทธาคือกับศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายได้สดับรับฟังเรื่องราวของเวสสันตละในแบบฉบับของการบรรยายผู้ใจบุญใจกุศลศรัทธาเนอเกณฑ์การเทศพร้อมกันต่อไปตุลุกเป็นจะได้ฮือปอนเจริญปอนไหมเจ้าวาดวัดสันต้นม่วงเหนือรองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดโทรศัพท์0819500383ก็ได้ร่วมอนุโมทนากฐินเพื่อสร้างวิหารของวัดสันต้นม่วงเหนือตำบลสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะครับเป็นวิหารหลังใหญ่นะครับบุญบารมีเพื่อร่วมสร้างถาวรวัตถุจากการทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดสันต้นม่วงเหนือตัดเด็ดฮับปอนเนอร์ฮับปอนกันเด็ดกันทำกดน้ำฮับปอนก่อนเนาะกดน้ำก่อนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิกังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสตุดีละดีวันนี้ก็ได้มีมามุนศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในมีพระสมบูรณ์กิตติปันโนและไปนอกมีนายอเนกนางจำนงธาตุอินจันทร์พ่อสุภาพแม่สุภานิดารอยอินทรักษ์พ่อบุญยังแม่สีจันยาทะยาณเรืองได้มีมูลศรัทธาได้นำมากรมาได้ตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังทำวันณประเวทชาดกในวันนี้ก็ได้มาตรงตัวแห่งอัตมาภาพก็ได้เอาได้ต่อตัวหุ่นบุญกุศลที่มูลศรัทธาได้ตั้งไปในปัญญาขอให้สมมาตรกรรมปรารถนาทุกอย่างทุกประการคือสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมมาตรกรรมกรรมบุญกรรมปรารถนาที่ทันธรรมะกันณประเวทในวันนี้ก็ขอให้สมบูรณ์อุดมไปด้วยดึงเงินทองก็ดีก็ขอให้มีคุณโยมมีสุขภาพแข็งแรงเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ละยังบุญกุศลดีนะครับนี่ก็ขอแต่ให้เท่าใดมีพระเมตตาพระเมตตาต้องไรต้องมันก็ขอผู้หับทราบว่ามูลศรัทธาตั้งไปในและไปนอกได้มาตามธรรมนี่ก็ขอให้เป็นพระราชผลบุญกุศลนุ่นนำกำจูมูลศรัทธาเพื่ออยู่รอดปลอดภัยพ้นจากพยาธิผัดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งมวลมีอายุมั่นขวัญยืนภาษาบาลีว่าสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุกำนี้จะย้ายมงเนอะย้ายมงแล้วก็จะได้เต็ดเร็วรบกวนอีปออีแม่ออกกำลังกายไปที่มงลุ่มเราเนาะมงลุ่มมงลุ่มเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์มารอแล้วแม่ท่านอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทท่านพระอาจารย์พระครูสถิตสารคุณเนาะรบกวนอีปอเอแม่ย้ายลงไปลุ่มย้ายลงไปลุ่มจัดสถานที่งามเนอะตั้งลุ่มเนอะละตั้งนาไว้หืมพี่น้องตั้งบนจิมเนอะเดี๋ยวบัดตันเพิ่นนะขัดใจแม่ชีละตั้งนาไว้หืมแม่ชีจิมเนอะพี่น้องที่มาตั้งลุ่มนะนะจะย้ายลงไปลุ่มก่อนเนอะแม่เนอะนี่พ่อเก็บอันสตังค์ให้ตุลุปิดตุลุงกรรมวัดพระธาตุธริพุนชัยเก็บปัจจัยให้กรรมวิหารประธานโครงการบูรณะโดยมีพระครูภาวนาโสฝ่ายวิปัสสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ขยมบอกผู้กรรมนะวัดบ้านเราศรัทธาญาติโยมโยมแม่ลุกได้ยังลุกท่านที่จะร่วมนั่นลุกได้แต่ไหนบูรณะได้แม่ลุกได้เนอะใครหันหน้าหันตาครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมอยู่ใกล้ชิดติดกัน
โอ้อยู่พ่อก็รักอยู่หน้าต่างพอปิดหน้าต่าง 714 อ้าวศรัทธาเดี๋ยวเอาไม้ลงไปลุ่มนะ ร่วมทำ เอาไม้ลงไปตัว ได้ที่พระครู จ้ะ ภาวนา เอาทำ ว่า เก็บทำดิ พระเจ้าตากเขียวโทรศัพท์ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ปักแล้วเดี๋ยวก็เอาไปลงอีเมลเกตตัดกันได้มั้ง ได้ทุก การที่8ก็เดี๋ยวจะบอกให้เนาะ ส่วน อ่ะ ที่ ใครเป็นเจ้าภาพกันที่8เอากันเต้นลงมา บูรณะปิดทองพระเจ้าตาเขียวระบุ เจ้า ณะ เกณฑ์รูปบ่ไหม ขอนพระธาตุเจดีย์มงคล ไปช่วยนะก็เดี๋ยวรอปนน้อยปนหนานเพิ่นมาช่วยกันแม่ เขียวตำบล ครูบาอาจารย์มาแล้วนะ สร้างจังหวัด ทุกพี่สมบูรณ์หลวงปู่มาหรือยัง เดินทางไปที่วัดหรือ แจ้งหลวงปู่นะ ทาง ครูบาอาจารย์เพิ่นมาละ รายผ่านธนาคารธกส กราบนิมนต์ทางในครับท่านอาจารย์ใหญ่ ถูกกับท่านที่ กราบนิมนต์ทางในเนอะ ขอนพระธาตุ ศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีปล่อยอีแบดทั้งหลาย เดี๋ยวได้บุญได้ เข้ามาทางในเพ่งเนอะ กัน เอาละเศร้าละกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะ ใจที่จะจัดทำหนังสือ อันนี้การอย่างการที่11ล่ะ คนฝ่ายวิปัสสนา โอ้เสมามายัง ศาสนา โอ้ยำมา คุณภาพกับการเผยแผ่ โอ้ว่าจะฮื้อแลสักคำนะ จะมีการจัด โอ้อาจารย์มาล่ะ เล่มภาษาไทย ก็อยู่ด้วยกันก็คงจะประมาณจังประมาณตอนเดียวน่าจะเป็นหลังเพลน ธนาคารกรุงไทยเลขที่ หลังเพลนเนาะ บัญชี ตันก็ตันอยู่ละ อ๋อตันกะ 383ชื่อบัญชี ก็10เที่ยงประมาณเที่ยงบ่ายโมง บุญยาวิสิทธิ์เมือง จะไปก่อนนี่แหละเดี๋ยวรอหลวงปู่มาเจริญพรแม่โอ้ได้ยินกับเสียงเดี๋ยวรอหลวงปู่มากำเนาะให้หลวงปู่ปันปอนให้ ตาเขียวอำเภอปากสังโทโส โอ้กะน้ำกะไฟก็มี2 159ได้ อ๋อนี่กะโอ้เสมาเหมือนเปิ้นรอเหมือนแม่เปิ้นแล้วน่ะน่ะอีแม่ก็หุ่นดีหุ่นงามอย่างเสมาน่ะแม่ร้อยเนาะฟังก็ล่ะฟังโอ้กะโอ้ได้เฮาก็ใครหันเสมานี่ เคยได้ถ่ายรูปด้วยกันละโอ้ดีปังเงี้ยเนาะวันหลังจะได้ไปแอวหาตอนตุโจกโอ้เฮาเติดตุโจกพอดีน่ะเนี่ยจับพอดีน่ะกราบนิมนต์นะครูบาอาจารย์มาให้ศรัทธาหันหน้าเหี่ยก่อนครูบาอาจารย์กราบนิมนต์ครับท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์นะหลวงปู่อันนี้ของเสมาเมืองเมงลายเพิ่นจัดตานเหี่ยก่อนบึดหลวงปู่ก็ยกตานถ่ายรูปกันนะช่างภาพอยู่ไหนขอช่างภาพจิ้มตรงนี้นะช่างภาพขาดแคลนเนอะแม่แม่ลอยแม่เสียมาแม่ลอยยกแม่มาถ้าบอกกับตึงหูเสียมาเมืองเมงลายน่ะหน้าเหมือนเลยน่ะนี่อาจารย์เดี๋ยวจะเอาไปแลอันพุ่นน่ะเนาะเอาไปแลตั้งด้อยรอพ่องน่ะเสียมาเมืองเมงลายนิยมแม่เพิ่นครับใส่ชุดขาวเนี่ยโยมแม่โยมป่อเพิ่นเสมาเมืองเมงลายบ้านปังเงี้ยป่ออีแม่เกณฑ์ด้วยเพิ่นกะเกณฑ์ด้วยเพิ่นกำด้วยเพิ่น2 3หลวงปู่ปันปอนเอวังโหตุสัมปติสามิปัตมะมูลสัทธาสมณะสัทธาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายต่างผู้ต่างคนอันหมายมีตัมภครูกัลยาณปราโมทย์ตัมภครูสถิตสารคุณตัมภท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทและหมายมีคณะศรัทธาอันมีนาคุณเสมาเมืองเมงลายพร้อมโดยครอบครัวญาติสนิทและคงโชคดีที่พระให้พร
เชิญร่วมธรรมะสัญจรได้พักผ่อนแดนธรรมรำไปสร้างบุญกุศลถวายทานกันตามปัจจัยอิ่มบุญเพิ่มพูนเราให้หน้าตาแจ่มใสจิตใจงดงาม วันเข้าพรรษาเรามาร่วมใจเลิกดื่มสุราเมลัยถวายเป็นพุทธบูชาทุกสิ่งเสพติดทำลายชีวิตทั้งใจวาจาผิดศีลข้อที่ห้าสาเหตุให้เกิดเหตุภัยใช้สติไตรตรองให้ลองคิดดูเหล้ายานั้นคือศัตรูก็กินทรัพย์สินภายในทำร้ายครอบครัวไร้ความสุขลูกเมียทุกใจเงินทองที่หามาได้สลายไปกับน้ำเมาตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่าวันเข้าพรรษาเลิกราแล้วนะให้พระปัดเปล่ากิเลสเบาบางหลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใยอยากเห็นครอบครัวสดใสปลอดภัยในทุกสิ่งทุกอย่างเลิกเมาแล้วขับไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์อย่าปล่อยตัวเขาเกี่ยวเสริมสร้างชีวิตครอบครัวตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่าวันเข้าพรรษาเลิกราแล้วเข้าวัดทำบุญกันเถิดพวกเราให้พระปัดเปล่ากิเลสเบาบางหลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใยอยากเห็นครอบครัวสดใสปลอดภัยในทุกสิ่งทุกอย่างเลิกเมาแล้วขับไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์อย่าปล่อยตัวเขาเกี่ยวเสริมสร้างชีวิตครอบครัวไหว้สาในปารมีธรรมพระเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกตนทุกองค์พบเสาเอกเสาโทวันนี้ก็3-4 งานพี่น้องท่านฟังข้าวไปไปได้ก็เตรียมของเขาก็เลยเกือบไม่ได้มาพบปะพี่น้องท่านฟังวางมือไปตะกี้เนี่ยอาบน้ำแล้วก็มานั่งฟังวิทยุ วันนี้เปิดรีโซด้วยเปิดเอาเพลงประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญล้านนาเพลงนั้นก็มีเนื้อหาใจความเกี่ยว
กี่ยวกับครูบาเจ้าเพิ่นมาสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพแล้วก็สร้างอย่างหลายที่พี่น้องกันในเมืองหลวงล้านนาครูบาเจ้าเพิ่นมาขึ้นมาสร้างไว้เขานี่เหมือนกันนะได้ยินกับคนเฒ่าคนแก่คนโอ้ฟังเนาะพอเว้ยเป็นโอ้ได้เป็นนอนดอยสุเทพไม่ใช่นอนบนดอยพุ่นนะนอนต่ำทางบนน้ำซุ้มแผ่นตุกถามนอนกันก็ทำถนนนะพี่น้องแต่ละคนเพราะมันมีถนนเดือดตอนนั้นมีขอบกมีจอบมีเสียมกันไปช่วยคนกันลังใดกันไปนะพี่น้องแต่ละคนสร้างกันทางขึ้นดอยสุเทพมีสายกุ้ยแมงวิ่งเปิดได้ไปโอ้เขาฟังเขาทำได้ไปหาแล้วระยะพักหลังๆเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมีโอกาสได้ไปนี้หลายเกือบหลายครั้งก็มาพิจารณาถึงเมื่อประมาณสักสมัยเมื่อครูบาเจ้านี่ก็ตอนนั้นเรายังเป็นคนเป็นลมอยู่ที่ไหนพวกเรายังเกิดขึ้นสมัยนั้นแค่มีถนนกลางนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังมันเป็นป่าเป็นโค้งเป็นต้องข้ามดอยข้ามภูผาหลายลูกหลายจัดดอยหลายวัดมันพบมานั่งขนาดว่าเอานั่งรถไปเนี่ยรถส่วนตัวก็ต้องจอดใช้เวลาเกิน2-3 ชั่วโมงแล้วก็ว่าเจ้าเพิ่นเดินไปทั่วถึงนอกจากผู้จังหวัดในภาคที่เพิ่นก็ได้ไปโดยที่บางนี้ถนนกลางถ้าถือว่าเพิ่นเป็นผู้ที่เป็นพระสุปฏิปันโนพี่น้องทั้งหลายเป็นผู้ที่หลวงที่มามีบารมีสูงสุดขนาดว่าจะทำอะไรอย่างสร้างอย่างเกิดขึ้นเพียงแต่เปิดออกปากคำเดียวนั้นได้สำเร็จเพลงตะกี้เนี่ยคนพูดถึงสิ่งนี้ประวัติทำงานความดีในป่ามีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยที่เป็นได้สร้างได้ถึงประทับใจน้องแต่ละครั้งเวลาเขาบวชเขาไปไหว้ที่ลานครูบาแม้กระทั่งว่าซื้อรถเขาบอกก็ลงซื้อรถเขาไม่มัดมือเลยยังไปวัดไหนผมไปหรอกถามแล้วไปมัดมือวัดไหนถามวัดไหนมันก็ไปแล้วมาถามเขาบอกเขาไปแล้วรู้ไปบอกครูบามันมัดมือแล้วก็เจอมือเนาะครูบาไหนเนาะบอกครูบาเจ้าศรีวิชัยบอกว่าที่ร้านครูบาบอกโอ้ยไหนเนาะเอารถไปจอดหน้าให้เขาไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ถูกไปปักแล้วก็ขอเอาคำเปลวให้มาติดหน้ารถของครูบามาเจอเมื่อนาผักให้หัวก็ดีมาตลอดถึงวันเนี้ยที่นอนกันหรือเปล่าบอกไปลิ่มไปต่ำบอกไปจนไผ่แล้วเอาไปที่ฐานอะไรอย่างมันก็สำเร็จหมดที่ลานครูบานะลองไปมันเลยบางทีแต่ก่อนมันเงียบเนาะประเด็นนี้มันไม่เคยเงียบมีเสียงนั่นเสียงนี่มีการโฆษณาอย่างอะไรอย่างมันก็ดีอย่างหนึ่งการทำให้คนที่เคยรู้จะได้รู้แต่อาหารไว้มันไม่เคยเงียบเหมือนแต่ก่อนเลยหลายๆปีพี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้เขาพูดถึงว่าในร้านนาเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยงานครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยเวลาไปมาต้องไปรับประทานกราบไหว้ได้บุญบารมีนักบุญร้านนาไทยแล้วก็ลองไปหลายที่นะที่เป็นที่คนทั้งหลายไปสักการะบูชาคนมีความเคารพนับถือไปหลายที่
บ่ว่าจะเป็นเชียงรายบ่ว่าจะเป็นฝั่งตั้งเชียงแสนบ่ว่าจะเป็นทางลำปางลำพูนเนี่ยเขาสอบไปวัดที่สำคัญบางวัดเพิ่นก็รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมความสะอาดนี่สุดยอดเลยแต่ละพื้นที่ที่เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในสมัยก่อนแต่หลายๆวัดมีการพัฒนาไปก้าวไกลพี่น้องท่านการสร้างการแต่งนี้ทันสมัยเกินมีการเปิดเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์โฆษณาดังสนั่นฟันฟื้นทำให้สถานที่วิเวกและหน้าที่สงบทำให้จิตใจเขาเยือกเย็นแบบกาตาเขาได้พอมาตุ้มอกตุ้มใจแต่ว่าหลายๆที่มีเสียงกระทึกคึกโครมไปนอนตันฟังมีการเปิดเพลงโฆษณาไปตัวบทอ้างอันนั้นอันนี้หูอันนั้นอันนี้บางอย่างมันเกินความจริงตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่าวันเข้าพรรษาเลิกราแล้วเล่าเข้าวัดทำบุญกันเถิดพวกเราให้พระขัดเกลากิเลสเบาบางหลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใยอยากเห็นครอบครัวสดใสปลอดภัยในทุกทางเลิกเมาแล้วขับไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์อย่าปล่อยตัวเข้าเกี่ยวว่างเสริมสร้างชีวิตครอบครัวศักดิ์สิทธิ์มนต์คลังได้พบหนทางสร้างสรรค์ให้ใจสุขยิ่งนักบุญชุดขาวกลุ่มหนุ่มสาวสวยเพลิดพลิ้งซาบซึ้งพระธรรมแท้จริงทั้งเวียงพิงร้อยใจประสานเราเคยสัมพันธ์พบกันวันเข้าพรรษาสืบสานนานมาด้วยความศรัทธามุ่งมั่นรักใคร่ปรองดองถวายเงินทองทำบุญร่วมกันสวดมนต์ส่อเสียงกังวานเยาวชนแข่งขันสารพันปัญหาขอบคุณเจ้าคุณพระธรรมนิเทศผู้ให้ขัดเกลาจิตใจได้ฟังพระเทศนาพี่น้องทั่วท้องทุกถิ่นที่มาได้สักการะบูชาพระทักษิณาศาสดาของเราส่งใจถึงกันหมุนวันผ่านทันกลับย้อนธรรมะสัญจรให้พ้นข้าพุท
ตเจ้าถึงเทศกาล พร เข้าพรรษา หรือว่าทศพรถ้าทราบแต่ว่าซิป ขบวน สาธุชน ขบวนชุดขาว การที่เรื่องนั้นเรียกอู้การถึงสามโปรดโดยการเนาะเพราะว่าการที่รับโปรดแล้วอาจจะยืดยาวเวลาไว้ก่อนครับเพื่อสภาสาธุชนผู้ใจบุญที่มาแล้ว ได้มีโอกาสฟังมุกว่าการที่เรื่องนั้นมีรายละเอียดที่ย่อและสำคัญที่สุดคือหนังห้องฉะนั้นแล้วการที่เรื่องคือวอนสิบประการที่พระนางพุทธดีหรือพุทธดีเทพธิดาที่จะว่าบุญจากสวรรค์ชั้นฟ้าต้องลงมาเกิดในโลกมนุษย์สาธุชนทั้งผู้ฟังเพราะฉะนั้นการทศพรเป็นพรที่10ประการที่ขอประทานจากแผ่นดินจากสวรรค์ชั้นฟ้าจะได้ลงมาเกิดบนมนุษย์นี้เมื่อมดมูลขอพรจากแผ่นดินว่าในข้าเจ้าจะได้ลงมาเกิดแล้วในโลกมนุษย์พร10ประการนี้ได้เตรียมมาตอนจำมันก็จะว่าเส้นทางเพราะฉะนั้นสามโปรดโดยการนี้จะมาอุจจาระเรื่องพร10ประการชัดเจนหน่อยเพราะต้องย่อขนาดนักสถานแต่บทเป็นอย่างนักสถานคือว่าสถานมีบุญมหาศาลแล้วคือพระนางหุสดีนี่จะลงมาเกิดการที่เรื่องคือการทศพรเนี่ยลงมาเกิดในโลกล่าโลกาพอ10ประการพระอินทร์ก็บอกว่าสวรรค์พรที่10ประการนี้ประการที่เรื่องคุณขอว่าขอทุกได้ลงไปเกิดในกรุงพระพุทธนครได้เป็นวงที่ยิ่งใหญ่คือได้เป็นเชื้อสายของราชามากษัตริย์ได้เป็นเมธีของเจ้าพญามองกันอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนั้นขอทุกมีดวงตาสีดำคมเข้มอยู่ตลอดเวลาเมื่อจะทอดฉลาไปแล้วขอทุกดวงตานั้นคมเข้มอยู่ตลอดเวลาอย่างที่สามขอคิ้วของพระนางเนี่ยโอ้โหตามขบวนสีดำจำเลยเมืองยันคอหงคอพญาหงสถานอย่างต้องยงอย่างยงสถานอย่างที่สี่นั้นขอรุ่นในชื่อผู้สดีเหมือนเก่าอยู่บนฟ้าแต่ชื่อผู้สดีลงมาแล้วรุ่นชื่อเหมือนผู้สดีเดียวเก่าอันนี้บอลข้อที่สี่ข้อที่ห้าขอรุ่นนี้โอรสยิ่งใหญ่มีลูกเกิดมาที่ยิ่งใหญ่ในสังในชมพูที่แต่โยมศรัทธาผู้ใจบุญที่นั่งที่นี่ที่พรจากที่ห้าแล้วพรจากที่หกนั้นขอรุ่นน้องของพระนั้นแค่หรือเหมือนคนปกติแม้แต่ถ้ามีกองแล้วเป็นคนปกติแต่นี้แม้มีกองแล้วแต่เหมือนคนปกติหรือมีกองอย่างที่เจ็ดขอรุ่นมีหน้าอกก็ยอมยานอยู่คงที่ตลอดเวลาเริ่มครับพอสิบประการในสถานอย่างที่แปดขอรุ่นมีเส้นผมตามตลอดอายุเส้นผมนี้ตามตลอดทุกเจ้านี่ผม60 ปีด้วยขาวแล้วอย่างที่ตามตลอดสถานอย่างที่เจ้าในขอรุ่นมีผิวพรรณงดงามดังสีทองผิวพรรณงดงามดังสีทองดังทองคำสมัยอย่างที่10เพื่อข้าพเจ้าไปอยู่ในเมืองมนุษย์นั้นเพื่อได้ปลดปล่อยนักโทษประหารได้ตลอดเวลามี10ประการแต่จะโดนสถานฉะนั้นท่านอาจารย์ทั้งสองผู้มาพระธรรมบูการสอนลงที่เจริญนาการที่หนึ่งว่าบุญที่พระนางพุทธดีขอพรจากพ่อเจ้าพญาอินทร์หรือเจ้าสกาตีในที่สุดในสวรรค์จ้านั้นจันจตุมาราชิกาได้พอสิบประการลงมาเกิดแล้วบุญกุศลของพระก็เลยสำเร็จตามประสงค์และทั้งพระภูสถิสารคุณที่เพิ่มมาเป็นอะไรพ่อข้าไปเลยได้ตามที่ได้ทำไปแล้วพ่อเวลาจำกัดสถาสาธุชนทั้งผู้ฟังถ้าฟังได้ระวังทำนองนั้นสถาสาธุชนโดยฟังมันเงินหนาแล้วแต่ทุกคนต้องการ
มูลรายละเอียดแต่ก่อนเรียนคือสาระรายละเอียดแค่10 ประการเนี่ยผู้มีมูลทั้งนั้นถ้าการตัวมีมูลในสถานสาธุชนต้องผู้ใจมูลทั้งนั้นที่ลงมาเกิดในโลกพระโลกเนี่ยขอพร10 ประการหลังจากนั้นเพื่อนบอกว่าท่านนั้นบอกว่าถ้าขายจากโลกพระโลกแล้วจะขึ้นมาอยู่ที่เก่าอยู่ที่นี่พอน้องๆเลย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตามตรัสพระพุทธเจ้าให้เราระลึกจดจำดำเนินชีวิตตามหลักแห่งพุทธธรรมเพื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมจะไม่ชอบช้ำหรือผู้ใดสร้างกรรมชั่วซ้ำหรือจนย่อมมีแต่ความระทมทุกข์ทรมตลอดชีวิตอิจฉาภาวะทุกความที่มาตรีเงินทองในเจ้าเวทีทั้งที่มีชีวิตอยู่ เมตตาภาวนา ดวงตาเห็นธรรมเพราะนำดวงจิตรำเพียรเพ่งพิษให้เกิดความรู้ใช้สติสัมปชัญญะพิจารณาดูองค์สัพพัญญูองค์ตรัสรู้มาสอนเราผู้ใดใช้ธรรมสอนธรรมชีวิตย่อมพบแต่สิ่งที่ดีไม่มีระทมตรมเศร้าเมตตาอิทธาละทานโลกหลงมัวเมาสวดมนต์ภาวนาธรรมเช้าและเราจะพบสุข คือมีหลักหลักโดยการที่จะมีการตั้งความหลงจริงๆเอาที่ต่างกันเอาไปได้ฟังกันได้รู้ได้ฟังกันจากสื่อโซเชียลต่างๆได้หลายประการอย่างที่ข้างขวาเราก็ได้มาทำกันนั่นว่าจะได้ทำกันนี้ก็จะได้ทุกที่ต่างกันครบถ้วนสมบูรณ์ถ้าหากว่าเราพอตรงนี้เราก็จะได้เข้าใจละแต่ว่าเราพูดเราเลยถามว่ารุ่นสีขาวชาวประชาในออกในสายนี้โดยที่ไม่มาจากได้รับความรับผิดชอบของผู้ไปที่อยู่ในรุ่นสีขาวอยู่ในอาภรณ์ได้รับความรับผิดชอบจากพระสงฆ์พระเจ้าทั้งหลายส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่คือสอนงานจากการแสดงพระธรรมเทศนาเจ้าที่สอนเราใช้โลกนี้คือทำรงตัวอยู่โดยอาจจะมีการพูดย่อต่อประมาณเพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นโดยที่มันเราเอาผมมาทำรูปได้มาแจ้งต่อการทำการโดยที่เขาทำใจที่เขาทำที่เขาผู้ใส่ต่างกันซึ่งการที่เราทุกท่านได้เข้าฟังแล้วรู้ได้ง่ายว่าการที่เราทุกท่านได้ฟังตัวที่จะขอให้เราทำตามจากภาพเชื่อของพุทธศาสนาในพุทธศาสนาอยากเจริญต่างมวยของพระฤทธิ์สุตระซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่ได้ความเป็นตานักบารมีอยากเป็นผู้ที่ได้นำความเกิดความเรื่องใสอยากจะประพฤติปฏิบัติตามมวยตามที่พระสัจจะได้บัตรเพื่อที่จะมุ่งก่อเกิดอยากเอาเป็นเรื่องอย่างถูกเอาเป็นตัวอย่างเพื่อจะก่อเกิดศรัทธาเพิ่มเติมสืบต่อในการสร้างองค์พ่อพระมีตนเองซึ่งทำการแรกนี่เป็นการที่เริ่มนำมาว่า
มีตอนที่ประกาศที่ท่านพระอาจารย์ได้พูดไปตอนที่ประกาศเราก็ได้ศึกษาให้ในตัวได้ฟังแล้วและขอได้ยินได้ฟังไปพร้อมๆส่วนอันที่โลกประกาศฟังธรรมนี่ก็เลยประกาศให้โอกาสให้พระครูปริยานักธรรมโมได้พูดเลยครับส่วนอาตมาภาพได้ยังตื่นเต้นว่าเรื่องการพูดเอาเรื่องของพระเดชของดอนการลงเนี่ยพูดกับจารีหรือว่าพิจารณาธรรมของครูบาเจ้าถึงใจว่าทำกันแรกสร้างหลังเนี่ยเป็นทำไปจากบุญเกิดของคนเกิดของชั่วหรือว่าปีหนูหรือว่าก็มาว่าปีเจ้าเชื่อมโยงเพื่อที่จะให้คนมาได้กลับไปพระธาตุจะมีเกิดเชื่อมโยงได้หมดนั่นก็คือการที่จะให้กลับไปไหว้ไม่กลับจะไม่เกิดมีชั่วหรือว่ามีหนูใจนี่เป็นการพระธาตุเจ้ากระดูกจับตองกระดูกจับตองเป็นอะไรมาเพื่อจะให้พระธาตุมีคนดูแลรักษาในการไปไหว้พระพุทธเจ้าเพื่อที่เป็นสิริมงคลเกิดทุกที่เกิดในชีวิตนั่นเองนะเอาคนที่จะไปเชื่อมโยงกับการที่มาได้ดูการพระธาตุเจ้าเราจะเป็นการที่มาทุกคนทุกท่านอาจจะได้ไปบำรุงเพื่อบำรุงรักษาพระธาตุเจ้าดีมานั่งเพื่อจะให้พระธาตุขึ้นมาและทุกท่านจากการเดี๋ยวใจดูแลของพระธาตุเจ้าอันนี้ก็คือการที่เราได้เชื่อมโยงเอาหลักของเราเจ้าสี่ที่แท้ต้องกับตัวดังนั้นการที่ได้พูดเลยไปเนาะขอให้คนท่านพระครูปริยานักธรรมโมได้เสริมไปที่ผมได้เอาทำแบบนี้มีได้ส่งในห้องมาช่วยกันสร้างเป็นประเพณีวันเข้าพรรษาปีสร้างความดีธรรมะสร้างทั้งหลายที่ทุกคนอาตมาขอรบกับความนอกเพราะว่าเวลามีน้อยต้องเกิดขึ้นพูดถึงสิ่งที่เกิดสิ่ง5เนาะทศพรนี่ก็ที่ท่านอาจารย์วรชัยได้พูดมาที่ว่าตอนที่ประกาศนางเทพธิดาที่ลงมาโจมตีเป็นผู้เสด็จถามว่าเรื่องยิงเราไปนิสัยของมีมาเข้าสู่ท่างานนิทานเปิดมาแค่ของงานมีเก่าที่บริยายวิธีประกาศมาสลายญาติโยมมาที่เป็นอ้างอิงเรื่องของความสุขอารมณ์และนิสัยของคนที่เขามาพูดถึงทางในการมาเล่าความธรรมเวลาสังเกตว่าญาติโยมที่มาเล่ามีความแตกต่างกันเท่าที่พอที่ลงไปเราตั้งใจแล้วบางคนบางคนอ่านผู้หลังที่นี่ขอทำความเข้าใจว่าฝ่ายที่เกิดเหตุการณ์ที่ได้หลวงปู่ได้ในโอกาสเดียวกันต้องการสร้างบุญกุศลตัวรู้เองของเราเองเป็นผู้ที่ง่ายมากเอาจากการนั่งความคิดต่างกันที่ต่อกันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่ามันเป็นยากกว่าคนพิเศษจะต้องเป็นทางไหนหลอกกองจิตศรัทธา40 กว่าปีไอ้ดีโทรศัพท์ที่ดูช่วยกันศึกษาประเพณีอันนี้ส่งที่เราต้องการได้สร้างคุณความดีธรรมะสร้างที่เราตั้งใจเราเป็นงานตอนทำสุดขอมีความตั้งใจคือมีเป้าหมายนะอย่างในทำอันนี้ส่งก่อนการที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป้าหมายที่ต้องการเรื่องของว่าคนเราเนี่ยจะทำอยู่ต้องมีเป้าหมายในที่การที่ขาดใจไว้ก่อนเหมือนผู้เสดีเนี่ยนายผู้เสดีเป็นเทพเจ้ามีเป้าหมายของการทำอย่างไรครับปฏิบัติไปก่อนแล้วเหมือนเขาตั้งเป้าหมายว่าเวลาไปใหม่ๆมาที่ต้องเป้าหมายแล้วก็น่าสนใจมีอะไรที่ไหนก็ได้ทุกอันเลยวันนี้เราใช้การทำความดีปัญญาที่เราทำในทำถูกการที่หนึ่งคนเราเราควรจะมีข้อมูลในการที่จะทำนะแล้วการที่ขาดใจไว้ที่ขาดใจดอกบัวดอกบัวตั้งใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมา
ก็คือดอก เจ้าพิษฎีลงไปเกิ ด้ว ด ย แล้ คว วามสัตย์ซื่อ ได้ไป ยึดถือความดีเป็นหลัก พระนางพิษฎีนั้น ใคร ได้ รั ไป ก เกิด ไม่ แล้ว รัก ได้ ก็ พิ ไม่ ธีสมรส จงปลักมอ ก็เจ้าง เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามใน พิ ตั ษฎี ว นะ ไม่ยึดติดในต้มชั่วขอเป็นดอกบัวดอ เส ก ด็จพระ ดี จะดำเนินไปนั่งร้องไปนั่งร้องไประหว่างทางเนี่ย ไม่มอง แกจะตั้งร้องเขาดูดูที่ผมเนี่ยเดี๋ยวที่บอกเมื่อกี้แหละ แต่บั เรา ว ก็ ก็ ตั้ง เป็ อน ธิษฐานไว้เวลาตั้งร้อง ดอก ไม่ บั ถึง ว คนขนาดนี้ ทุกวันอ แต่ ย่าง คนตั้งร้อง นี้ กำลังไป ไม่อยาก ไป เด่น ที่ ดั โผล่นั่นเป็น ง ครอบเป็นครัว หวังใน ครอบครัวที่พ่อค้าแม่ค้าค้าขายของ มา นั้น เพื่อสร้างบารมี ครอบครัวถนนเส้นถ ถ นน ว พ่อ าย ค้า ชี แม่ พ ค้า นี้บูชา พระนางพิษฎีกับเจ๊สอง ดอก ล บั ง วดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ นี่จะได้แบบ มา ข้าง โอ มา บ ต่อ เอื้อ ต่อ เกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้ ลูก น จะ มา เกิดแล้วตอนนั้นที่ผมมี เพื่อสร้า ที่เดียวกัน งความดี แต่ได้บุญบาร และ มี สร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธ พอเกิดในวันถนนที่ว่าถนนป้องกันในการถนนตลาดหน้าบ้านเฮาถ้าบ้านเฮากับในเวียงถ้าเวียงเป้านี่เป็นจุดเด่นในเวียงกับเวียงอันนี้ในเมืองเนี่ยถ้าถึงเจอมาจากตลาดบ้านโลโลถ้าในกรุงเทพเลย ไม่มอ ส่วน ง จะที่รับตลาดจะทุกท่านคนละ งามเด่น เมื่อพอ แต่บัว เมื่ ก็ อ เป็น ด้วยสารลเกิดขึ้น ดอกบัว ของ ทุก สา วั มี น ภรรยา อย่าง ของ นี้ พระราชาก็ ไม่ เจ้าส อ ม ยา ชายครั ก บ เด่น พ ดั ระนาง ง พิษฎี แต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิด เขาเรียน มา เขาก็ เพื่ เอา อส ชื่อ ร้าง พิษ บา ฎี ร เลย มี พญาสมชาย ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ เอาดีดีก มา ว่า โอบ เพ เอื้ ราะว่า อ อันนี้ กู ลูกเขามาเกิดในตลาด ค่าของ ต บุ ลาด ญ ที่ เก็บบัว ค้าขาย ขึ้น คน มา เขาจะเอา เพื่อสร้างความดี นี่ที่ และ สัม ส ภา ร้า ระ ง แต่ บาร ว่า มี พระ ดั อง ง ค์ ว่า มีการค้าขายที่ ใช้ด พึ อง ก ร บั ว ว มกับ นี้ การขอพร บูชาพ อั ระ นนี้ สัม อัน มา ที่สองหลังจากนั้นบทโมเท่านั้นขณะที่พระเวสสันดรเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการเพื่อประธานเข้ามาพบแต่หาการผลอันนี้มาจากแรงศรัทธาต่อพระรัตนตรัยต่อการฟังธรรมะด้วยสันตระด้วยสันดรมหาเจ้าสิบสามการที่ยิ่งใหญ่ที่จริงเวลามันน้อย แต่จะขยายให้ศรัทธาว่ามันง่ายอย่างไรมันดีอย่างไรอันนี้โศกมันอย่างไรทีนี้เมื่อพระเวสสันดรเกิดปุ๊บการกู้บารมีก็มาเกิดพร้อมกันเนี่ยตั้งเหนือว่าจะปัจจัยยเคนปัจจัยเคนปัจจัยยเคนแต่พระเก่าว่าปัจจัยยนาการกู้บารมีมาเกิดคนมีบุญทั้งนั้นจะต้องมาเกิดร่วมพระองค์ท่านเมื่อพระเวสสันดรเกิดแล้วมีความนิสัยพื้นตาขึ้นมา2-3 กว่าปี2 ปีเนี่ยมีความนิสัยแค่พื้นนี่แหละแค่พื้นตาแค่พื้นตาพื้นตาอันนี้ความนิสัยเนี่ยการที่สองการมีมาฟังถ้าทานฟังธรรมมันมีอยู่ลบแต่ที่การที่เรื่องนั้น19 คาถาศรัทธาฟังธรรมแต่คุณไปแล้วคนที่มาฟังธรรมตั้งใจจะฟังศึกษาแต่เป็นเรื่องตั้งแต่คืนนะแต่คืนนี้ฟังธรรมคาถาฟังไปแล้วคาถาฟังอันนี้134 คาถามีว่าบา134 คาถาอันนี้ก็ออกให้ฟังเดียวกันดีเลยที่บอกมองสักหน่อยมาหากันที่กันนี้นะในผู้นำชนผู้นำต่างๆประธานสภาวัฒนธรรมประเทศที่นาไปที่โรงเรียนนี้ก็ได้ทำเราเรางานได้มีการควรที่จะรักษาไว้เพราะฉะนั้นพวกที่สองเนี่ยมีมะปรางเนี่ยศรัทธาจำไว้ว่า
ดี ประสูติโอรสยืดได้สังฆราชแล้วมีจ้างเกิดขึ้นมาตัวนึงปรากฏได้รับจ้างมีสองต่างนานนะคนที่เขียนเนี่ยคนว่าลูกจ้างคนเกิดเป็นจ้างเพื่อนแต่มาซื้อต่างนานเรื่องที่จริงได้ต่างนานเกิดมาจากพระไตรปิฎกเลยจ้างป่าลงมาสองตัวในลูกย่าลูกทำไว้ได้ตัวผู้นั่นคือการที่ว่าจำปัจจัยนั้นหรือปัจจัยอันนี้การที่สองแล้วการที่สองเนี่ยเมื่อเขาได้สนองแห่งขึ้นมามีวันที่สายแค่ยุคนั้นพ่อเพื่อตั้งโรงทานในที่แก่คนยากจนวันทุกคนทุกเนี่ยในที่ต่างๆของเมืองแก่เมืองต่างๆคนต่างๆเมื่อการพ่อในเมืองสี่นี้รอบที่ทางของเมืองสี่นี้มีการลงทานพ่อเจ้าพญาสนชัยฟังลงทานในพื้นที่ในที่ต่างๆอันนี้การลงทานนี้ในที่ต่างๆแต่นั่นบอกคือว่าที่สงฆ์ที่เป็นอะไรท่านครูเห็นพระศาสดาธรรมะเพียรแก่กล้าตามทางที่ไหนพระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลกมหาสิ่งว่ามุขจะไม่ห่างจางหายดังธรรมดำรัสพระผู้ทรงชัยที่ทรงตรัสไว้แก่พระอานนท์ ก็ได้พูดเรื่องการที่ชีวิตที่หนึ่งมีการพัฒนาของเราสองที่เพราะว่าจะเป็นคนก็ดีคนที่เป็นที่ห้าก็ดีต้องมีการพัฒนาในในตอนนี้ฟังได้รู้ว่าเอาในการตลาดที่เกิดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เจ้าผู้ดีได้เกิดเอาในการตลาดขึ้นมาให้การตลาดนี้เป็นผู้ที่มีคนที่ใส่น้องที่หลังมากมีหลวงปู่มันท่านเกิดบ้านคำบงดังประวัติจัดนำลงช่วยบงชีอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบุตรคนหัวเมียของนางจันบิดาท่านนั้นชื่อว่าคำดวงจำใส่สวงแนวแน่ไม่แปรพันนามสกุลแก่นแก้วจงรู้กันมีหลักฐานยืนยันไม่พันแปรวันที่20 มกราคมตาดูลูก2413ตามกาลโยกเปลี่ยนตามกระแสวันพฤหัสเดือนปีมะแม่พี่น้องรวมดวงแดนั้น9 คนท่านเข้มแข็งยิ่งล้ำประจำนิสัยเฉลียวฉลาดว่องไวไม่สับสนร่างเล็กผิวขาวแดงแกร่งในตนเรียบร้อยและอดทนเป็นคนดีในเมืองตลาดของเราจัดของเพื่อขับข้าเพื่อการออกจากไม่ว่าจะความอายุ15 บรรพชาเป็นสามเณรสำนักคำบงไม่เบี่ยงเบนร่มเย็นสุขีเรียนธรรมะสูตรต่างๆตามคำพีรู้รวดเร็วเพราะมีความตั้งใจพอบรรพชามาได้เพียง2 ปีจำใจจอดจากที่ที่เคยอาศัยบิดามาขอร้องต้องศึกไปทั้งที่ใจไม่อยากศึกนึกคำหนึ่งศึกแต่กายส่วนใจไม่อยากศึกยังคงนึกเสียได้ไฟใจถึงเกตพรหมจรรย์บรรพชิตยังติดตรึงให้คันหนึ่งแย้มเยือนไม่เลือนลาพออายุ22เฝ้ารอตรึกศรัทธาอ้วนหวนผนึกแน่นหนักหนาเข้ากราบเท้าทั้งบิดรและมารดาขอบวชตามศรัทธาที่เต็มดวงทั้งสองท่านปราณีเพื่อการเดินเลยในการที่2ผ่านไปแล้วคือจัดการทุกสิ่งข้ามต่อครับทางอากาศบริหารการทางดวงไม่เกาะเกี่ยวที่สวงให้สวง
ในขณะเดียวกันเมืองซีพีเนี่ยรุ่นเราแต่ละเมืองต่างๆก็ชมพูรีในคณะนั้นเนี่ยเกิดทุกปีออกมาแน่แรงตรงนี้แต่เขาไปสั่งเมืองซีพีเนี่ยที่รุ่นเราเนี่ยตัวเป็นหลังผู้ลงทุนเรียกพร้อมไปด้วยผู้พาพยายามหาเพราะเป็นการผู้บารมีเนี่ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่ย่างตั้งแต่เด็กเกิดขึ้นดูผู้บารมีของพระเวสสันดรและมีประชาชนมาขอทานหุ้มเอามาถึงพระองค์เพราะว่าโดยอ้างเป็นเมืองกลิงกราสมัยโดยอ้างเสด็จพระเจ้าไปเจ้าพระเจ้าพระเวสสันดรเนี่ยขี่จักรเนี่ยขี่จักรเนี่ยก็ขอขึ้นไปเสด็จพระเจ้าไปที่เมืองกลิงกราสพ่อปู่ก็ต้องยึดลำบากพอไปถึงไปปาใส่ข้างหลังมาเกิดความฮักนะพอผู้บารมีก่อนเลยอภิเษกสมรสก็พนันมาสิมาอยู่เมืองเข้าเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็มาขอเมืองกลิงกราสที่ผมมีคนก่อโต๊ะคนตายกันและนี่เราหน้าด้วยความเมตตาธรรมของพระองค์พระเวสสันดรก็เลยพื้นตามจำเผือกพื้นตามจำเผือกมาสู่ในการที่ศาลเรื่องการต่างๆเพราะฉะนั้นอันที่ส่งในการพื้นตามเนี่ยได้ถึงการที่เป็นการที่ยิ่งใหญ่ด้วยสังฆรัตน์ท่าสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดชว่าต่อทุกท่านศึกษาวิปัสสนากรรมฐานเพียรเฝ้าไม่เว้นทั้งเย็นและเช้าสำนักอาจารย์เต่ากันตาสีโลชีวิตความเป็นจริงโลกใบนี้ปัจจุบันเราเป็นตัวที่ชี้ขึ้นมาว่าเมืองในวัดเรียบเมืองอุบลเริ่มต้นอดทนอโคไม่ลดละภาวนาพุทโธน้อมมโนไม่นึกหายเวียนภาคเพียนจนได้ใจนั้นเริ่มมันแน่นหนาจิตคอยเตือนไม่ร่างเลือนคำภาวนาคือหนึ่งนั้นกลับไปเพียงนิดเกิดสุบินนิมิตไม่ว่าจากบ้านดนดันเข้าป่าใหญ่เหลือขนาดควากเดิมมากมาแค่หาทางออกไม่เห็นท่านเร้นซอกซอนผ่านไปจนหลุดพ้นแนวดงพงไพรต้นผ่านไปพงกว้างมองในดูกระจ่างเวิ้งว่างกว้างกว่าแห่งใดการลงทุ่งจิตหมายมุ่งตั้งหน้าฝ่าไปการที่3การที่2เนี่ยเป็นรูปนามการที่2งบประมาณที่พอตามจำเพื่อประธานโมโนปอจเจ้าเมืองสีพีโมโนลูกที่มาประพบนี่ไม่ได้มีประเด็นมาหลายครั้งแล้วหลายพบหลายกันแล้วการโมกเองคือใครเคยพบหลายกันแล้วแต่เจ้าดีเฉพาะประเทศไทยประเดี๋ยวนี้นะจะทำเลยกับประเทศอื่นอันนี้การโมกต่อหน้าเลยเจ้าเมืองที่บอกว่าจะพระเจ้าพระเวสสันดรทุกการจำเพื่อเอาแล้วประชาชนบอกว่าฟ้องลูกขึ้นมาไปฟ้องพ่อเจ้าสุดฟ้องพยานบอกประเด็นนี้เจ้าเมืองอย่างนี้นะครับต่อได้ประเด็นนี้ต่อไปถ้าว่าพระเจ้าอยู่หัวพระเวสสันดรทุกการทุกทีเนี่ยประเด็นนี้ว่าเมืองเขาเดือดร้อนกว่าโต๊ะอาจจะคนท้ากับโต๊ะนี้อย่างไรกินเลยนะเอาเขาไปเลยเขาตามบ้านตามเมืองเขาอยู่ที่ไหนเอาแล้วก่อตั้งต่อไปมาโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาออกอย่างเดียวเราออกจากบ้านในที่สุดพ่อเจ้าพญาเลยบอกว่าเดี๋ยวเราปรึกษากันไม่ได้ต้องปรึกษากันแน่กันนะถ้าเราผู้เสรีเกษตรนายเจ้าลูกนายตลาดในคณะประชุมโอ้ร่วมกันงานและการเกิดขึ้นมาแล้วในตลาดนั้น
ดี๋ยวจะต้องเข้าออกมาอย่างนี้อย่างไรเป็นราชา รา ประ ชา จำสุริ พาน วิ่งเร็วไวในทุ่ง การ ก สุ ว้าง ริน ไกล ดำเนินชีวิต พ้นสุดกู เป็นราชา หา ประ หาย จำใน จาก ราช เดิ ว ม งศ์ ยืนอยู่โดยไม่ ส่ง รู้ แพทย์ ว่า เขา ทา เป็น งที่ สรรพสิ่งผู้ชมแต่ต้องหนีออกจากบ้านเองจำเป็นต้องออกไปพอออกมาได้ ไป ในที่สุดก็ต้องออก อยู่ มา หนึ่งใบ เมื่อออกไปแล้ว สดใสสี ในระหว่างการออกมาสถาน คุณคิดและจ้องมองดูเป็น พระอยู่กลุ่มหนึ่ง พิดกงามยิ่ ขอตามที่มาขอเข้าขอ มาพา ในคณะพระเวสสันดรที่ฮือตาแต่เราจะออกไปเนี่ยพระเวสสันดรฮือตาแห่งช้างร้อยมาร้อยตัวร้อยสักพักอย่างสักพักของฮือตาการที่สามนี่ธนาการฮือตาเต็มที่ฮือตาเนี่ยพอที่ออกไปลงขับไปฮือตาเนี่ยก็ออกพอไปนั่งรอออกไปสถานมีอยู่กลุ่มเรื่องมาเข้า เป็นนิมิต ไป นั้น ข้างไป เป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่า จะมีความสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าไม่ลดละความเพียรพยายามเสียเท่านั้น จากนั้นท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็ง มีบทพุทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจ ในอิริยาบถต่างๆอย่างต่อเนื่อง ส่วนธรรมคือธุดงควัตรที่ท่านยึดถือปฏิบัติอย่างยิ่งตลอดมา นับแต่เริ่มอุปสมบทจนถึงวันสุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิตได้แก่ถือผ้าบางสุกุลเป็นวัด ไม่รับพหปฏิจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่งบิณฑบาตเป็นวัดประจำวันไม่ลดละเว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่งไม่รับอาหารที่ตามส่งทีหลัง คือรับเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่งฉันมื้อเดียวคือฉันวันละหน ไม่มีอาหารว่างใดๆที่เป็นอามิตรเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่งฉันในบาตรเป็นวัด คือมีภาชนะใบเดียวเป็นวัดหนึ่งอยู่ในป่าเป็นวัด คือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้างชายเขาบ้างเขาบ้างในถ้ำในเงื่อมผาบ้างหนึ่งถือผ้าไตรจีวรเป็นวัด คือมีผ้าสามผืน ได้แก่สังฆติจีวรเว้นผ้าอาบน้ำซึ่งจำเป็นต้องมีในสมัยนี้หนึ่งทุกองจาก7 ข้อที่กล่าวนี้ ท่านก็สมาทานและปฏิบัติเป็นบางสมัยแต่ทั้ง7 ข้อนี้ท่านยึดถือปฏิบัติเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัย ซึ่งจะหาผู้ใดเสมอได้ยากยิ่งในสมัยปัจจุบัน จักมาจังงัวควายจังผักอยู่ด้วยกันที่นี่จะฮือปกครองตรงนี้มันจะยกมือบอกเอาบอกเอาผมเอาเนี่ยต้องการจะไปทำเพียรบารมีจะไปบวชเป็นพระฤาษีอยู่ในป่าพุ่นจะไปที่ไหนเขาโอ้มาตลอด เรื่อย จะ มา ไม่ได้ ที่ ไป วั แท้ ดเรียบเมื ไป อ ทุกคนไปเป็นหมด4 คนนี่4 ตัวนี้ เกิด เอออ้างถูกเป็นเจ้านำที่ตะบุญไปเฝ้าคนอื่นเขาเข้าเส้นทางพุทธนี่นะหรือดูคนละลักษณะนี่คนสร้างบารมี ให้ได้โยน มุ้งด้วยป่วยอาศั เป็ ย นร่างคน นะก็จะพยายามดูที่เราดูทางเราดูไปเข้าประตูไว้เราดูไหนไปรบกวน ผู้พองน้ำนองไหลออกมา แล้วก็เวทนำกันมาเข้าสู่การร้องเพลงการที่3ที่การห้องเวลาพอเวลาเราจะต้องไล่เวลาเดี๋ยวจะค่อยมาสรุปนะห้องเวลาน้อยที่จริงเวลาจะต้องใช้3 ชั่วโมงครับแต่นี่เวลาสถานได้ฟังเต็มที่แล้วเวลาลงมาเพื่อได้หาชาติที่สุดในขณะนี้เข้าสู่การที่4แล้วเลยการที่3นี่การทุกการจำเพื่อทุกการเข้าออกมาประชาชนไล่กับพระเวสสันดรของทุกคนหลังจากนั้นแล้วการที่4นี่วันพระเวทนี่การที่3นี่กับทุกการ3และ9การขาดข้อมูลการที่เห็นสิ่งที่ได้การที่4นี่วันพระเวทที่บอกกันที่วันพระเวทนี่ไปเรื่อยๆสมาธิเวลาทีนี้วันพระเวทนี่แล้วลองนำไปศึกษา พิ จะ จา หาร ความเป็น ณา ทุก ทุก อย่าง อิ ภา ริ ษาบาลี ยา ทุก บ นั้ ถ น ไปไม่ เสนา ว่า ส โย นะ นใด พระเจ้าเจตนา คอย ก็ ใส่ใจมิได้ทางสา ทางเจตวุฒิทางปากไปเข้าประตูไว้พึ่งหายไปรอบหัวพึ่งหายไปรอบหัวทีนี้พระเวสสันดรก็เข้าไปอยู่ในป่าเทพบุตรเทวดาพญาอินทร์มันดีมันนิดสลาปนาสลาที่ความผิดเพี้ยนสลาเพศสลาว่าลูกนางเสือสมัยก่อนรู้ว่าแบบนั้นที่ในห้างนั้นอันที่การที่4อันที่5คือการชุมชกหลังจาก แก้วพันแรไม่มีแน่นอน ชุมชกเนี่ย ตลอด
ดเวลาเป็นรังต่างๆกันไปลามโลกทวีโดยไม่มีจุดหมายแห่งใดเป็นคนสิ้นสุดเสียทีล้วนแตกต่างอย่างมากมีภาพนิมิตมีไม่มีประมาณ สถานได้ฟังกันที่5พอชุมชนเคยฟังเพื่อนไว้เพราะว่าขอฟังไว้ก่อนกับเพื่อนเลยเงินไว้กับหาคณะนี้ฝากไว้ก่อนถ้าจะไปซ่อมเงินซ่อมคำไปที่อื่นก่อนในจะมาหาสิ่งที่ท่านได้เห็นเกี่ยวกับนิมิตเป็นเหตุให้รู้สึกว่ามีมากมายจนไม่อาจจะนำมากล่าวจบสิ้นได้ท่านพิจารณาในทำนองนี้ถึง3 เดือนโดยการเข้าออกทางสมาธิภาวนาพิจารณาไปเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้เห็นสิ่งที่จะมาปรากฏจนไม่มีทางสิ้นสุดแต่ผลดีปรากฏจากการพิจารณาไม่ค่อยมีพอเป็นเครื่องปรากฏยืนยันได้ว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องและแน่ใจเมื่อออกจากสมาธิประเภทนี้แล้วขณะกระทบกับอารมณ์ต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปก็เกิดความหวั่นไหวคือทำให้ดีใจเสียใจรักชอบและเกลียดชังไปตามเรื่องของอารมณ์นั้นๆหาความเที่ยงตรงคงตัวอยู่ไม่ได้จึงเป็นเหตุให้ท่านสำนึกในความเพียรและสมาธิที่เคยบำเพ็ญมาว่าคงไม่ใช่ทางแน่ถ้าใช่ทำไมถึงไม่มีความสงบเย็นใจและดำรงตนอยู่ในความสม่ำเสมอแต่ทำไมกลับกลายเป็นใจที่งอกแหวกคลอนแคลนไปตามอารมณ์ต่างๆอย่างไม่มีประมาณซึ่งไม่ผิดอะไรกับคนที่เขาไม่ได้ฝึกหัดภาวนามาเลยชะรอจะเป็นความรู้ความเห็นที่ส่งออกนอกซึ่งผิดหลักของการภาวนากระมังจึงไม่เกิดผลแก่ใจให้ได้รับความสงบสุขเท่าที่ควรท่านจึงทำความเข้าใจเสียใหม่โดยย้อนจิตเข้ามาอยู่ในวงแห่งกายไม่ส่งใจไปนอกพิจารณาอยู่เฉพาะกายตามเบื้องบนเบื้องล่างด้านขวางสถานกลางรอบด้วยความมีสติตามรักษาโดยการเดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบถแม้เวลานั่งสมาธิภาวนาเพื่อพักผ่อนให้หายเมื่อยบ้างเป็นบางการก็ไม่ยอมให้จิตรวมสงบลงดังที่เคยเป็นมาแต่ให้จิตพิจารณาและท่องเที่ยวอยู่ตามร่างกายส่วนต่างๆเท่านั้นถึงเวลาพักผ่อนนอนหลับก็ให้หลับด้วยการพิจารณากายเป็นอารมณ์ทุกคนดีก็จะได้แม่สาวเลยยกลูกสาวคือชุมชนเอาไปชุมชนเอาเป้งไปดีกว่าโอ้นางมิตรดีแท้ว่านางอุปถากสามีบอกเก่าตัดน้ำตัดข้าวไปตัดน้ำกุฏิกุฏาโอ้น้ำตัดดีเดียวไปทุกคนเลยในที่สุดลงไปตัดน้ำที่ด้านเพื่อนฝูงที่เป็นที่นี้นะลงมาตัดน้ำไปกันตานางมิตรมาจากสาเหตุที่ว่าวัวมันเก่าแต่ละคนนั้นว่าพื้นไหนตัวก็จะเอาอย่างนั้นที่ตาเขาไม่ได้ปวดเองไม่รอช้าย้อนจิตเข้ามาพิจารณาในเรือนกายส่วนบนส่วนกลางโดยรอบหน้าหลังและส่วนปลายโดยมีสติติดไปช่วยรักษาเดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบถอื่นใดๆแม้นั่งภาวนาไปเน้นเรือนกายเป็นอารมณ์จบไปแล้วถ้าพันคุณโชคไปชอบคนมารับใจมาเป็นคนงานคนใจเพื่อการที่ตั้งดีขึ้นก็ได้เป็นวันน้องเนี่ยมาลายว่าจากนั้นนั่งสมาธิพร้อมนำอุบายพิจารณากายเป็นอารมณ์ได้ผลอันน่าชมในโรงเขาโกดตุกเขาได้สั่งว่ามีผู้หญิงที่ตามเป็นดูโดยที่ลูกก็มีสังคมลงเร็วไวอย่างง่ายได้ผิดธรรมดาทันทีเลยว่าที่ทำมานี้ถูกทางจะถึงไปถึงเลยหรือว่าเอาแค่เอาเองเอาละเราเต็มก็ในที่สุดเขาอยู่ที่ห้องรวมลงไปบุรพลเข้าป่าเขาบุรพลเข้าป่าในขณะที่ไปกับตาแห้งของท่านจึงแน่ใจและถืออุบายนี้เป็นแนวทางไว้วางอย่างมั่นคงไม่สงสัย
ก่อนจะไปกับสามีว่าดีๆอ่ะสามีเดี๋ยวไปไหนเด้อไปก็ห้องน้ำคนดูไปบอกมาเด้อเด็กเดือนเนี่ยเดือนสามก็เที่ยวเข้าไปในป่าเที่ยวไปในป่าตรงเนี่ยถ้าจะเล่าสถานมันจะเอาสถานเราไปฟังถามเรื่องเรือโปนนะเรือโปนนี่เล่าถึงป่าที่ชูชกเราสบายถูกเที่ยวเข้าไปในป่าพอเที่ยวเข้าไปในป่าเนี่ยสามเดือนแล้วเที่ยวออกไปในป่าถึงบอกไม่ไผ่บอกใส่พริกใส่เกลือใส่ของ พยายามพิจารณาตามวิธีนี้อยู่หลายวันยังตั้งท่านั่งขัดสมาธิพิจารณาร่างกายเพื่อให้ใจสงบด้วยอุบายวิธีนี้อันเป็นเชิงทดลองว่าจิตจะสงบแบบไหนที่แน่ความที่จิตไม่ได้พักสงบตัวเลยเป็นเวลาหลายๆวันเพราะได้รับอุบายวิธีที่ถูกต้องตามกรอบเกล่าวจิตจึงรวมสงบลงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายผิดปกติขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไปปรากฏว่าร่างกายได้แตกออกเป็นสองข้างและลุกขึ้นมาในขณะนั้นว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัยเพราะขณะที่จิตรวมลงไปมีสติประจำตัวอยู่กับที่ไม่เหลวไหลและเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆดังที่เคยเป็นมาและนี่คืออุบายที่แน่ใจว่าเป็นความถูกต้องในขั้นแรกของการปฏิบัติในวาระต่อไปจึงถืออุบายนี้เป็นเครื่องดำเนินในตัวจนสามารถทำความสงบใจได้ตามต้องการและมีความชำนิชำนาญขึ้นไปตามกำลังแห่งความเพียรไม่ลดหย่อนผ่อนกำลังนับว่าในหลักฐานทางจิตใจที่มั่นคงด้วยสมาธิไม่หวั่นไหวคลอนแคลนอย่างง่ายดายไม่เหมือนคราวบำเพ็ญตามนิมิตในขั้นเริ่มแรกซึ่งทำให้เสียเวลาไปเปล่าถึง3 เดือนโทษแห่งความไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ฉลาดคอยให้อุบายสั่งสอนย่อมมีทางเป็นไปต่างๆตามที่เคยพบเห็นมาแล้วนั่นแหละอย่างน้อยก็ทำให้ล่าช้ามากกว่านั้นก็ทำให้ผิดทางและมีทางเสียไปได้อย่างไม่มีปัญหา บอกคันเชียวแต่บางทีต้องเจอปัญญาคือว่าถ้ามีปัญญาอย่างที่เราทำนี่มันเน้นไปตลอดเวลาเลยเธออาจจะบอกไปเส้นนี้เลยไปเส้นนี้เลยไปในป่าไปเส้นนี้ไปตอนนี้คนบอกป่าที่เอาป่าแห้งพอกกินแห้งพอกในป่าจริงๆเป็นไส้หรือถุงผูพังเนาะแต่เขาบอกผมเรียกว่ามันจะพยาสนใจสั่งไปแต่เข้าไปในป่าไปป่าใส่ทั้งตาฤาษีอยู่ในป่าในถ้ำนี่บางเพลนอยู่ถ้ำฤาษีในป่าใส่ถ้ำฤาษีจะถามว่าอันนี้การที่เจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวการที่เจนแล้วสถานแล้วมหาโพธิ์การที่เจนนี่ในป่าใส่พระฤาษีพระฤาษีจะไปที่ไหนโอ้พระฤาษีมาเนี่ยเองเราราชสังกัดสั่งมาจากพ่อเจ้าพญาโสธรเดินไปราชนาพระฤาษีที่มาของมาคนโดนให้ไปว่าเป็นลูกเป็นออกมาด้วย4 คนอยู่ในป่าลูกพิราบอยู่พระฤาษีอยู่แท้เนาะถึงเรื่องของคนอย่างที่ฉันเอาลูกเอาออกมาเอาโดยลูกที่ดีอยู่เลยถ้าแต่จะเข้าไปเอาราชนาพุทธิมาของบางคนหรือมาอยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวพูดกันไปมันจะบอกกับไปเส้นนั้นจะแจ้งมาไปเส้นนั้นนี่เนอะชุมชนเนอะมาสวยไปเส้นนั้นเลยเส้นนั้นที่มีดอกไม้เนอะที่ได้ดอกไม้สวยไปเส้นนั้นที่มีดอกไม้ตลอดเส้นนั้นนี่ไปถึงศาลาที่พระฤาษีอยู่พอดีที่ศาลาอยู่พอดีอันนี้การเกี่ยวผลเลยจากป่าน้อยเรือโบนที่จากป่าน้อยมหาโพธิ์ป่าเนี่ยไปตามพระฤาษีเข้าไปถึงวันนี้เข้าไปถึงสลาบริยเขาได้ทำรอด้วยบุญบารมีแต่เก่าก่อนสังโฆมาดูมีร้านสั่งบอกพระนามสีบอกว่าพระนามสีผ่านมาที่โดนเอาของความถามเอาหกเขาถามว่าคือมาในใจตนไม่สั่งลงไม่เพราะข้าพเจ้าคือเราเป็นบารมีเราสมัยที่นะสมัยก่อนก็ดูด้วยความที่เราโอ้เจ้าขาผมว่าสมัยคืนเริ่มมาตั้งแต่ปีที่1นะแต่เราวิสถานีย่อมที่เราทำอยากจะพูดแต่พระวิสาเราสั่งมาแต่ที่ตอนนี้จะต้องมีคนมาก่อนอย่างเช่นพอเขาไปมาเนี่ย
เข้า นา มา เพศก็เพียงเฝ้าทำกิเลสให้เหือดหายแต่งานนี้อยากเย็น พระองค์คุณเมต ดู ตา เห็นใจ พระองค์เป็นคนที่เพื่อ เผ การ ลอไม่ได้มันจ้องเอาไว้มาเผาเรา แต่ใจท่านมั่นคงไม่ลงกิเลสคอยสังเกตกดระงับไม่อับเช้าสมาธิภาวนาพาบรรเทาเดินจงกรมอบรมเช้าเฝ้าไตรตรองจนกิเลสหลุดเท้าไปทีละนิดเห็นดวงจิตโดดเด่นไม่เป็นสองแต่บาดโมนอยู่ไม่น้อยคอยประคองอันใดตกบกพร่องต้องขัดเกลาลูกเข้ามาหานี่ตัวของลูกมาเหรอ แต่เดิม ลู นั้ ก น ลูกเอ๋ย ไปด้วยกัน พ่อ กับ ขอ ท่าน ลูกเอ๋ย พระอาจารย์ ลูก สาว ทำนี่เนอะ เคยจำพรรษาอยู่ด้วยกัน ชาลี ท่าน ป บาก ง ติเส ค ธ ราว ก็ให้ ทั้ง ไป สองเฝ้าเคารพธรรม ทีนี้พอออกไปแล้ว เพียน เอา แม้ภายหลังแย สอง ก คน ย้า เนี่ยหนี ยไป ลบห ค นี น อ ละ อกมา ทิศ มีไปอยู่ เพราะ ในหน ว่า องคน จิตเคารพธรรมกัน ในหนองที่บัวใหญ่ใบใหญ่สะพาน เพียน ชาลีกับหาที่มี ไม้ ล ท บ ลา อย ยู่ใน กิเล หนอง ส น้ เหตุของ ำลงไปอยู่ เพี ใน ย หน น องน้ ที่ ำ ข เอา อง ไปบัวมี เพี น้อย ยนให้เดียนโลงโปร่ เพื่อน ง บอก จากใจ เขาบอก แม้ชีวันจะบันไล แล้ว ไม่ บอก อา ลูก ทรเล แล้วตอนนั้น ย บอกพระนามทีเลยว่าพระนามทีว่านะเคยส่งออกไปหาลูกไม้เผือกมาเพื่อตอนนี้ได้เวลาแล้วเพื่อออกมาเพราะเราถึงเวลาแล้ว เวลาออกไปเที่ยวทุดงค์ในที่ต่างๆ ในระยะต้นวัยนั้น ท่านมักจะไปกับท่านพระอาจารย์สาวซึ่งเป็นครูอาจารย์เสมอท่านพระอาจารย์ทั้งสองคนนี้ ท่านมีความเคารพในคุณธรรมของกันและกันอย่างมากแม้ความรู้ภายในจะมีแตกต่างกันบ้างตามนิสัย แต่ชอบปฏิบัติอยู่ด้วยกันทั้งในและนอกพรรษาจิตของท่านพระอาจารย์สาวเป็นไปอย่างเรียบสงบเย็นโดยสม่ำเสมอนับแต่ขั้นเริ่มแรกจนถึงสุดท้ายปลายแดนแห่งปฏิปทาของท่านไม่ค่อยล่อแหลมอันตรายและไม่ค่อยมีวายต่างๆ และความรู้แปลกๆเหมือนจิตของท่านพระอาจารย์มั่นเพราะฉะนั้นเวลาเกิดข้อข้องใจติดขัดขึ้นมาในจิตท่านพระอาจารย์มั่นไปกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์สาวก็ตอบว่า ไม่เคยเป็นอย่างนั้น เพราะจิตมันเป็นจิตนิโรธมันรู้อะไรขึ้นมาแต่ละครั้งมันไม่ค่อยเหมือนกันเดี๋ยวจะเหาะขึ้นฟ้าบ้างเดี๋ยวจะดำดินไปใต้พื้นพิภพบ้างเดี๋ยวจะดำน้ำลงไปใต้มหาสมุทรบ้างเดี๋ยวจะโดดขึ้นไปเดินจงกรมอยู่บนอากาศบ้างใครจะไปตามแก้ทันให้ท่านใช้ความพิจารณาและคอยดำเนินไปอย่างนั้น แล้วท่านก็ไม่ได้ให้อุบายอะไรอีกพอเป็นหลักยึดเลยตัวเองต้องมาแก้ตัวเองซึ่งกว่าจะผ่านไปได้แต่ละครั้งแก้ตัวไม่รอดก็มี ภูมิใจต้องทำที่ภูมิใจหาลูกลูกตีหาลูกลูกตีเท่านั้นใจที่อยู่อย่างไรถ้าเป็นพ่อแม่แต่ต้องรู้ทางด้วยภูมิใจได้ทำใจโอ้ทำใจได้ครูพักเข้าออกมาครูพักเข้าออกไปแล้วจะพาสังคมมาถึงการที่เอาพระนามสีเข้าในป่าออกมาจะอยู่ที่ไหน เทวดาดอกหัวหาน แหล่งแห่งหนใด จะตามมาแล้วตอนนั้นในเวลาที่เขาไปสลองอยู่ที่กลางลูกเทวดาเลยแถลงใจว่าเป็นเสือเป็นผีอยู่เข้ามาในสลาหรือเขาเพราะว่าท่านมาซีที่มาถึงท่านมาซีหลวงน้องแม่การพูดการของเขาไปสลองกับเสียโกเสียเวลาขนาดนั้นเทวดามาแถลงใจเป็นเสือเป็นผีมาเข้าประตูท่านมาซีจะสะดุ้งหัวเลยบอกท่านเขาไปจะตั้งสถานที่ไม่จะไปขอข้ามที่ไปขอลูกขอไปขอที่จะไปทำอะไรโดยมีประโยชน์ขณะเดียวกันเป็นผู้ว่าผู้พักเข้าเนี่ยความผู้ชมเนี่ยเที่ยวตามหาชาลีไปแล้วหายกล้วยไปแล้วเชื้อเนี่ยมีออกไปเพราะเรามาซีที่ไปถามพระเวสสันดรพระเวสสันดรถามว่าลูกที่ไหนสองคนลูกอยู่ไหนเพราะการหาชาลีการหาชาลีอยู่ไหนเนี่ยพระเวสสันดรก็เรียกมาพิจารณาโซฟี่การหาชาลีมีไหนเกี่ยว
2 มหาสติโลกไปโลกมาแต่มาด้วยถึงเอาปั่นแต่คุณเนี่ยโอ้พูดไม่ได้ห้องในที่สุดที่มาหาบอกเขาต้องรู้ว่าอาหารทะเลหาบอกแม่ไปที่ไหนจุดมาแต่ได้ดูเนี่ยถ้าจะบอกมือนาง พ ห ระ วย อาจารย์ ถ้า เมื ทุก อ การ ง ทำคุณทุก งา ไป น แล้ กล้าว สง่าพึงพายเฉลียวฉลาดว่องไววางคนไปไม่มีทายทอดดังอาชานายหัวใจเด็ดเดี่ยวแน่นอน ไม่สะท้านสะทกโยกกลอนเหมือนใบไม้ตอนลมพัดไวจิตพาดโผนั้นเป็นความจริงชอบออกรู้ออกเห็นทุก เรือ สิ่ พึ่ง ง กับบังเอ๊ะ ได้อย่าง ลง มาก เรือ มาย ทำความรู้สึกนี้เพื่อนมี แต่ เดี๋ยว ท่าน มีตับมีหัว มีหลายหลากบายวิธีแก้จิตใจ ให้คลายพย ส น ลา ต์ การจะนับต่อ ทั้งกรอบ ทีนี้พนักสนาพ ทั้ง นัก ดี ดี ทรมา ต่อไปเนี่ย หลายวิธีจึงได้ปลดปลง สกวันกันที่10พนั ได้ กที่ต ดั ก ง ล ห ง มา มายยนานส ฉั ถาน น ดังใจจำลงกลายเป็นจิตอันมั่นค ส ง ลาพนักดีผู้หัว ยืนยงรอ นี่พระเวสสันดรนี่หรือมีทางบททานแล้ว ต่อไปถ้าขึ้นมาขอเมียพระเวสสันดรเนี่ยพระเวสสันดรพูดตาเนี่ยจะรำมาหรือมีผักไปซ่อมลูกไม้หัวมันเอาแสดงใจลงไปเต็มพลังเข้าไปขอพระนามสีอันนี้อ่านชักบาลการที่12ในสถานเข้าไปขอพระนามสีเอาโลกคือโลกนามสีนะโลกพระนามสีคือ ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังว่าที่พระอาจารย์สาวว่าให้ท่านว่าจิตท่านเป็นจิตที่ผ่านของมากนั้นถูกต้องทุกอย่าง เพราะจิตของท่านเป็นเช่นนั้นจริงๆระยะเริ่มแรกที่ท่านยังไม่เข้าใจและชำนาญต่อการเข้าออกของจิตท่านเล่าว่าเวลาบังคับจิตให้พิจารณาลงในร่างกายส่วนล่างแทนที่จิตจะรับรู้ลงไปตามร่างกายส่วนต่างๆและจนถึงเท้าแต่จิตกลับไม่ตัวเลยไปใต้ อาหารชาลีไประหว่างกลางเนี่ย น จน รก เที่ยงจน ต เนี่ย่ างๆและ เท โล ว ก ดา ธรรมสังเวชกับพวกสัตว์นรกที่มีกรรมต่างๆกันกำลังเสวยวิบาก กายบดี ของ ฐา ตน นะ เจ เท ริ ว ญ ดา เวลา ที่ไปบอกเรื่อง พอรีบฉุดให้ย้อ หาน ที่ ล รู้ งมา นะ สู่กาย ที่รู้ ก็ การหาชาลี ขึ้นไปบนอากาศ มีการ เดิ จะ นจง ตาย ตรงไป ตาม มา ไปก่อนนะ เที่ยวชมสวรรค์นิวาสกว่าจะลงมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงต้องใช้สติบังคับอย่างหนักและเข้มแข็งถึงจะยอมลงมาเข้าสู่ร่างกายและทำงานตามคำสั่ง แปลงการ ว่า แยก จะ สองการแพ ที่ ทย์ ป ก็ดี ฏิบัติต่อจิต การ รวม สาม ผ่าน แพท ผ ย์ ลในการออก อันนี้ สิ่ง การส ต่า อง ง แพ ๆไม่ ทย์ มี สาม ป แพท ก ย์ก็ ติ ดีนะ คนถามว่ารำคาญนั้นเป็นเรื่องการจิตแต่เมื่อเวลารู้วิธีปฏิบัติรักษาแล้วรู้สึกว่าคล่องแคล่วว่องไวและได้ผลกว้างขวางทั้งรวดเร็วทันใจต่อภายในภายนอกเวลามีสติปัญญารู้เท่าทันจนกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วจิตดวงนี้กลับกลายเป็นแก้วสารพัดนึกขึ้นมาเพราะทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนได้อย่างน่าอัศจรรย์และไม่มีประมาณพอท่านได้ทุดงโดดเดี่ยวไปทางประเทศพม่าแล้วกลับมาผ่านจังหวัดเชียงใหม่ลงไปหลวงพระบางร้องเงียบไปตามฝั่งโขงในบางค่ำคืนขณะเดินจงกรมจะมีเสือครู่ขนาดใหญ่มาหาท่านบ่อยๆบางทีมันก็มาดูท่านอยู่แต่มันก็ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรให้เป็นที่น่ากลัวนักนอกจากคำรามร้องไปตามภาษาของมันท่านเคยไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ชายเขาฝั่งไทยตะวันตกของพระบางที่ใต้ชายเขาลูกนั้นมีเมืองพญานาคตั้งอยู่ใหญ่โตมากหัวหน้าพญานาคพาบริวารมาฟังธรรมท่านเสมอเขาเลื่อมใสศรัทธาท่านมากคอยจัดให้บริวารมารักษาท่านทั้งกลางวันกลางคืนท่านบำเพ็ญสมณธรรมแถบนั้นนานพอสมควรแล้วท่านก็เที่ยวจาริกไปตามจังหวัดต่างๆทางภาคอีสานจนจิตมีกำลังต้านทานอารมณ์ภายในและอารมณ์ภายนอกได้บ้างแล้วพอได้เที่ยวจาริกลงไปภาคกลางและได้มาจำพรรษาที่วัดปทุมวันจังหวัดพระนคร เอาอาหารการกินมาเพื่อดอกเครื่องรับขึ้นลำขึ้นผูกพันพวกแบบตะกั่กินข้าวติ๊กๆอ่ะเดินไม่ยิงก็นิ่งเราเราไม่เพื่อกินถูกต้องแต่แล้วผมจะไปขอที่ไหนคุณพ่อในทางที่เกตบอลมาเนี่ยที่กาเต้าหัวเข่าที่แรงเต้าหัวเข่าไม่ชอบที่ไหนไปขอที่ไหนปกติที่เล่ามันก็จะเงาสนามแต่การที่จะอีกคน
การที่ที่สองนี่ช่างกระซัดนี่การที่ที่สองนี่พอถ่ายเอาการหาชายเรียกไว้ที่ลูกของมาไก่การที่11 การหาและการที่สองนี่พ่อเจ้าพญาเจ้าเมืองเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนี่ยคนที่เอาไทยเข้าไปสั่งร้องไว้พ่อบ้านเมืองอยู่ในติดซุ่มอยู่ในติดซุ่มแล้วถนนกรจะกระจายเทียนกระจายเทียนการกระจายมากเมื่อกี้ก็รับประมาณถวายคืนที่สุดพ่อเจ้าพญาเอาจานอยู่ไปว่าเขาไปสั่งร้องในป่าเขาไปสั่งร้องในป่าเขาเป็นโคตรถูกไปถึงห่างกันสลบสลายสถานที่องค์ใหญ่พ่อได้หางแม่ได้หางลูกหางหลานนายได้ตรงสถานเล่าดีก็เวลาเสี่ยงไปแล้วสถานการณ์ที่23ก็ไปสนองปีมาบางเมืองก็มันอยู่ที่สุดกับโจ๊กลงไปในสถานเดิมนักบอลโจ๊กลงไปแล้วเป็นนักบอลแล้วสถานได้ยินแล้วก็ครูอธิบายก่อนมันจะเดือด2-3 นาทีในสถานที่จริงขั้นตอนยังไปอยู่เวลามันมีเข้ามาฉะนั้นแล้วจะลงสภาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านที่มาวันนี้สถาบันบางคนเคยฟังกันแล้วเพราะหลายปีที่ผ่านมาหลวงพ่อท่านก็คือปฏิพันธ์ธรรมทีหรือครูบาเจ้าก็ท่านสอนพอเพื่อการคือคณะสถาฟังจนหมดเลยบางคนเป็นเจ้าภาพการนั้นการนี้ได้ฟังรายละเอียดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่นี่เล่าผู้ฟังตั้งแต่ต้นถึงจบอันนี้ส่วนการฟังธรรมนั้นดีมากๆอันนี้ส่วนการฟังด้วยสนองตั้งแต่ผู้ที่ผู้ที่13นั้นบอกสืบต่อกันมาว่าพระมาลัยเคยลงพระมาลัยเด็กมาโปรดลูกเนี่ยที่สถาบันตัวพระมาลัยมาบอกเลยว่าถ้าหายให้พระเสียที่จะเป็นของเจ้าพระพุทธเจ้าจะมาเป็นของท่านใครฟังได้แต่การที่1 ถึงการสุดท้ายการที่13ใครวันเดียวก็คืนเดียว1 ถึง 1 วันจบเนี่ยรับโลกนี้ไปแล้วจะได้ไปพบพระเสียได้ที่แต่ที่เจ้าเป็นของเพราะฉะนั้นขอฝากไว้ว่าสถาบันวงการในสถาบันตั้งแต่ต้นถึงจบเลยขอให้สถาน้องนึกถึงคนที่ถูกเขาเป็นฝั่งเหล่านี้คือในห้องเราแต่ตัวถึงลมหายใจสุดท้ายเมื่อลมหายใจต้องไปฟังภาษาที่ที่สถานโหนี่สิเจ้าถ้าจำได้ว่าเปิดฟังที่ที่เลิศนานพระผู้เป็นพระสงฆ์ลูกต่อที่ลูกของตัวเองผมนี่แต่บอกว่าถ้าลมหายใจสุดท้ายท่านก็ถูกเขาไปสั่งร้องที่ฝั่งแน่นอนคือสิ่งที่อยู่ที่ใจก็คือสวรรค์ตั้งฟ้าไปลมให้อยู่ที่ห้าเมื่อผู้ทำรองศาสนาพูดที่หมดจากโลกนี้ไปแล้วศรัทธาจะอยู่บนฟ้าอยู่หลังจากโลกนี้หมดจากศาสนาหมดแล้วเรือแห่งถ้าไผ่ฟังอะไรก็อะไรฝ่ายตะวันเนี่ยเพิ่งบอกให้รู้ว่าบอกกับท่านว่า คนอายุถึงว่าลงมาก็ลงไปอยู่ในถ้ำนั้นมาแล้วบอกว่าทำเป็นไปต่างๆนานาเสร็จแล้วคนทั้งหลายเราได้พัฒนาศีลธรรมขึ้นมาเจ็บคอมาอย่างสดๆร้อนๆบ้างเวลานอนหลับเกิดละเมอฝันไปว่าจะมาเอาตัวไปบ้างจะฆ่าบ้างพระที่ขึ้นไปตายไปแล้ว40,000 ปีรอดมาได้พอโดนบีบลงมาแล้วหนีหายไปไม่กล้ากลับมาที่ถ้ำนี้อีกเลยครับพอชาวบ้านเล่าเรื่องท่านพระอาจารย์มั่นยังไม่หายสงสัยในถ้ำนั้นท่านอยากขึ้นไปทดลองดูจะเป็นตาอย่างไรก็ขอให้ทราบด้วยตัวเองจะเป็นที่แน่ใจกว่าคำบอกเล่าแม้เขาจะเล่าเรื่องผีซึ่งเป็นเรื่องน่ากลัวให้ฟังก็ตามแต่ใจท่านไม่ได้มีความสะดุ้งหวาดกลัวไปตามแม้นิดหนึ่งเลยยิ่งเห็นเป็นเครื่องเตือนสติให้ได้ข้อคิดมากมายยิ่งขึ้นและมีความอาถรรพ์ที่จะเผชิญต่อเหตุการณ์อยู่ทุกขณะจิตสมกับเป็นผู้แสวงหาความจริงโดยแท้ท่านจึงพูดกับชาวบ้านเป็นเชิงถ่อมตนว่าเรื่องนี้เป็นที่น่ากลัวจริงๆแต่อาตมาคิดอยากไปชมถ้ำสักระยะหนึ่งหากเห็นท่าไม่ดีจะรีบลงมาจึงขอความกรุณาโยมไปส่งอาตมาขึ้นไปอยู่ถ้ำนี้สักพักหนึ่งเถิดเพราะยังไม่หายสงสัยที่อยากชมถ้ำนี้มานานแล้วฝ่ายชาวบ้านจึงพากันตามส่งท่านขึ้นถ้ำตามความประสงค์
จะดำเนินรอยตามพระบารมีของพระองค์ท่านคือการเข้าสู่ที่สู่ในการค้นต้นนั้นการนี้เป็นเรื่องต้นที่นะที่ได้ยกตัวอย่างคือเอาการทั้งหลายได้ยินได้ฟังในเรื่องของการเทศจากนี้ก็อันนี้ส่วนของการได้ยินได้ฟังนั้นถ้าหมดต้องมาแล้วสถานที่โยมตั้งอกตั้งใจได้ทำดีงามคือจะได้ที่สุดว่าจากนี้ชีวิตเราก็จะมีความทุกข์ร่วมเย็นนะเป็นผู้ที่มีธรรมะทักษะตลอดประการที่สองท่านได้แตกต่างทำลายธรรมแล้วเขาย่อมมีสุคติมีโลกสวรรค์เป็นเบื้องหน้าแน่นอนประการที่สามจะได้พบศาสนาเพราะว่าสิ่งที่ได้แต่เจ้าในนั้นโคตรจะกลับไปได้แล้วสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนี้ก็จะทำให้เรามีจิตใจเบิกบานนะครับเรามีกำลังรู้กำลังใจในการที่สร้างบารมีตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สิ่งที่เขาได้ผ่านได้ฟังในธรรมก็คือความทุกข์ยากลำบากของพระเทศดรนั่นพระองค์ท่านมีพระปีชาความสามารถในการที่เป็นเหตุการณ์ที่มันทุกข์กลับมาที่เป็นเรื่องทุกข์ในการที่จะสร้างบารมีของพระองค์ท่านให้ถ้าเราเอามาน้อมนำในการดำเนินชีวิตของเราผู้ทำทั้งหลายขอให้ได้มีความตั้งใจความฝันที่จะสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลายได้จะมีความทุกข์ยากลำบากที่อุปสรรคความต่างๆจะมีความอดทนก็หมายในการสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจมากันที่จะมาจากหลายที่หลายแห่งหลายห้องใกล้ห้องได้เสียสละทุกปัจจัยได้เสียสละเวลาสร้างบารมีของเราที่ขอคือคุณส่วนน้องสรุปเลยที่เขาตั้งขนาดให้ตั้งอกตั้งใจจะตั้งแต่ต่อบารมีธรรมของพระรัตนตรัยพระเจ้าประสาทการบารมีธรรมของครูบาอาจารย์เจ้าท่านก็ครูเป็นทางธรรมทีท่านเจ้าว่าบารมีธรรมของพระเจ้าของปกป้องคุ้มครองรักษาเริ่มก็เป็นสัญญาของการทั้งหลายที่มีเกียรติสุขได้มีทีการจำพันได้อยู่กับตัวพุทธศาสนาเกิดมาในจักรีใดพวกใดก็ตามสดใสวิญญาณตัดเพราะบุญกุศลที่นำพาปกป้องพระเจ้าวัฒนาทั้งหลายให้มาเกิดในบ้านเมืองอันผาสุกที่ดีในโลกเราของพุทธศาสนาได้อยู่ในฐานะที่ดีที่ควรที่จะสร้างส่วนคุณงามความดีบารมีของตนทุกแห่งการได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่กดตัวเข้าสู่สวรรค์ชั้นฟ้าในเวลาปานส่งคำว่าความผ่านนามใจที่เป็นที่ตายก็ปล่อยวางไม่หวั่นไหวในมรณะยึดทางพระธรรมนำหน้าพอพลดคำเริ่มทำสมาธิภาวนาโดยไม่คำนึงถึงโรคาที่เบียดกายา แสดงพระธรรมเทศนาทำสื่อเรื่องมาตั้งแต่ต้นทำเมื่อวานแล้วนะครับท่านพอดีในพระคุณองค์พระเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาประกอบไปด้วยอุบาสกพระสงฆ์ประเทศผู้มีศีลที่คุณได้น้อมนำเรื่องราวการปฏิบัติการเทศด้วยการเล่าเรื่องเทศแบบปฏิบัติเรื่องเราเจ้าข้าทั้งหลายได้ฟังการเรื่องราวของมหาเวสสันตะชาติตั้งแต่การเริ่มต้นถึงการสุดท้ายนะครับใจวันนี้ก็ขอเรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพการเทศนะครับครั้งที่หนึ่งทั้งราตรีได้สมาธิอย่างนี้เรียนเชิญปอดที่วงแม่จันทร์สมเอกวิริยาพรพร้อมครอบครัวคุณแม่ครับเป็นประจำนานาเลเดอร์เจ็ดครับอีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตได้เรียนเชิญแม่เกียงคำครับโยมแม่เกียงคำสุภาโยมพร้อมครอบครัวคุณแม่ครับผมท่านอาจารย์มหาวรชัยนะครับอาจารย์วรชัยเป็นโครงการเนิ่นครับครอบครัวเลยนะครับง่ายๆนะครับเพื่อให้เกิดการอิ่มบุญมีศรัทธาแม่เกียงคำสุภามูลคุณเสกสรรสุภามูลคุณศิวพรสุภามูลคุณสมพรมาพระธาตุมาประธานคุณจิตาครับราขาใจคนทำจะฆ่าให้ตายในบัดเดี๋ยวนี้อีกท่านหนึ่งนะครับอีกกันหนึ่งนะครับขอที่จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับสภานายคุณนาทีโคตรนามพรคุณนางสาว
พระมันศรีวงศ์ครับติดตามไปนั่นเกินครับที่ภาพครับครับคนที่3เนอะคนที่3 ผิดอะไรบ้างถึง เกิ จะ น ต้ ค อ รั ง บ ดีถูกฆ่าเราการที่ ที่แม่เอา มีได้มา ครับ ที นายพลนาทีครับโคตรนาพรคุณได้นางสาวพัชรานันท์ศิริวงศ์อยู่ไหมครับ นี้ต้อง เพ ฆ่า ราะว่าอยู่ฟังเทศน์ตั้งแต่ตะเข้าชื้นนะครับ อำนาจรักษาภูเขาลูกนี้นานแล้ว ไม่ยอมให้ใคร คนเรื่อยๆคนเรื่อยๆก็มาท่านเลยนะครับ เราต้องปราบปรามและกำจัดทันที ก็อาตมาไม่ได้มาครองอำนาจ นายคุณนาที อยาก ผู้ มา นา ปฏิ พ บั ร ติบำ คุณ เพ็ญศีล ค ธร รั ร บ มอันดีงาม ยังมาเป็นข้างนอก เมื่อกิเลสและบาปกรรมบนหัวใจของตนเท่านั้นจึงไม่สมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะมาเบียดเบียนและทำร้ายคนเช่นอาตมาซึ่งเป็นนักบวชทรงศีลและเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า พร้อมกันแล้ว สุด ถวา และมีอำนาจ ยพร้อม ใน กั ทาน ง ข เม อ ต เจ้า ตา ข้าสาธุพร้อมกัน ไร้โลกธาตุนี้โดยไม่มีผู้ใดกำหนดถ้าท่านมีอำนาจเก่งจริงแล้วท่านมีอำนาจเหนือกรรมเหนือธรรมหรือเปล่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ล่าสามารถปราบกิเลสตัวที่คอยถืออำนาจวันตัวนี้ตัวเองอยู่ภายในที่คิดอยากตีอยากฆ่าคนอื่นสัตว์อื่นให้หมดสิ้นไปจากใจส่วนท่านที่ว่าเก่งนั้นได้คิดปราบกิเลสตัวดังกล่าวให้หมดสิ้นไปบ้างหรือยังยังเลยท่าน ถ้าเช่นนั้นท่านก็มีอำนาจไปในทางทำตนให้เป็นคนมืดหนาป่าเถื่อนต่างหากแต่ไม่มีอำนาจปราบความชั่วโฉดของตัวเองที่กำลังแผลงฤทธิ์แก่ผู้อื่นโดยไม่รู้สึกตัวเพราะท่านกำลังหลงอำนาจอันใดบ้างที่ท่านว่ามีอยู่ในตัวท่านอำนาจนั้นจะสามารถต้านทานบาปกรรมอันหนักที่ท่านกำลังจะก่อขึ้นเผาผลาญตัวเองอยู่เวลานี้ได้หรือไม่ถ้าท่านมีอำนาจและมีฤทธิ์เหนือกรรมเหนือธรรมแล้วท่านก็ทุบตีหรือฆ่าอาตมาได้เลยสำหรับอาตมาเองไม่กลัวความตายแม้ท่านไม่ฆ่าอาตมาก็จะต้องตายอยู่โดยดีเพราะโลกนี้เป็นที่อยู่ของมวลสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องตายทั่วหน้ากันแม้ตัวท่านเองที่กำลังอวดตัวว่าเก่งในความมีอำนาจจนกลายเป็นผู้มืดบอดอยู่ในขณะนี้แต่ท่านก็มิได้เก่งไปกว่าความตายและกฎแห่งกรรมที่ครอบงำสัตว์โลกไปได้เลยขณะฟังธรรมจากพระอาจารย์มันบุรุษผู้นั้นยืนตัวแข็งเหมือนแรงไม่มียืนนิ่งงานปานว่าประหนึ่งตุ๊กตาที่ไร้ชีวีพอท่านแสดงธรรมจบพลันไว้วันหรือดีตะบองแบกวังราวีทิ้งทันทีโดยไวร่างสูงใหญ่ที่ได้เห็นเนรมิตเป็นสุภาพบุรุษท่านใดเป็นพุทธมามกะเรวายเปลี่ยนภาพไปได้อย่างแยบยลเคยดุร้ายกลายเป็นนิ่มนวลอ่อนโยนดังเช่นผู้คนสำนึกในบาปกลับใจหวนทบทวนเห็นโทษท่านนั่งลงกราบกรานพระอาจารย์มั่นทันใดแสดงอาการเคารพอาจารย์ด้วยจริงใจพร้อมขอโทษโปรดอภัยที่พลั้งผิดไปไม่ทันตรอง เขาเปิดใจถวายกราบเรียนท่านว่าทั่วทั้งถิ่นไพรพนาเขาเองเป็นผู้ปกครองเขามีอำนาจใหญ่กว่าใครทั้งพ้องใครมาไม่ดีทำไม่
ดีมัวมองเขาจำเป็นต้องไล่ล่าไม่ปราณีแต่แสงสว่างที่ฉายมาจากท่านให้รู้สึกอัศจรรย์ทั้งกายไหวหวั่นเต็มทีแต่เท่าที่ทำแสดงท่าราวีเพราะความเคยชินในอำนาจที่เคยมีทั้งที่รู้ตัวดีกลัวท่านหนักหนาไม่กล้าจะทำเขากราบเรียนพระอาจารย์มั่นว่ากระผมรู้สึกแปลกใจและสะดุ้งกลัวท่านตั้งแต่เริ่มแรกที่มองเห็นแสงสว่างที่แปลกและอัศจรรย์มากที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนพุ่งจากองค์ท่านมากระทบตัวผมทำให้อ่อนไปหมดแทบไม่อาจแสดงอาการอย่างใดออกมาได้อวัยวะทุกส่วนตลอดจนจิตใจอ่อนเพลียไปตามๆกันไม่อาจทำอะไรได้ด้วยพละการเพราะมันอ่อนและนิ่มไปด้วยความซาบซึ้งจับใจในความสว่างนั้นทั้งที่ไม่ทราบว่านั่นคืออะไรเพราะไม่เคยพบเห็นเท่าที่แสดงกิริยาคำรามว่าจะทุบตีและฆ่านั้นมิได้ออกมาจากใจจริงแม้แต่น้อยแต่แสดงออกมาตามความรู้สึกที่เคยฝังใจมานานว่าตัวเองเป็นผู้มีอำนาจในหมู่อมนุษย์ด้วยกันและมีอำนาจในหมู่มนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมชอบรักบาปหาความชั่วประจำนิสัยอำนาจนี้จะทำอะไรให้ใครเมื่อใดก็ได้ตามต้องการโดยปราศจากการต้านทานและขัดขวางแต่เท่าที่แสดงอาการดุร้ายต่อท่านนั้นแสดงออกพอไม่ให้เสียลวดลายของผู้ที่เคยมีอำนาจทั้งที่กลัวและใจอ่อนทำไม่ลงและมิได้ปรงใจว่าจะทำหากกรรมอันไม่งามใดๆอันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดในวงนักปราชญ์ที่แสดงต่อท่านในวันนี้ขอได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมแก่กรรมนั้นๆให้กระผมด้วยอย่าต้องให้รับบาปหาบทุกข์ต่อไปเลยเพราะเท่าที่เป็นอยู่เวลานี้ก็มีทุกข์อย่างพอตัวอยู่แล้วยิ่งจะเพิ่มทุกข์ให้มากกว่านี้ก็คงเหลือกำลังที่จะทนต่อไปไหวที่ก่อไว้ด้วยกายวาจาใจที่ถลำขอท่านเมตตาอาโหสิกรรมที่ได้ล่วงล้ำกล้ำกลาแม้การเป็นอยู่เดียวนี้ก็ทุกข์เต็มที่อยู่แล้วมากมายให้อาบาปทุกข์เพิ่มต่อไปคงทนไม่ไหวเกินจะทนพระอาจารย์มั่นท่านเอ่ยวาจาว่าท่านมีฤทธิ์วาสนาในตนอยู่โลกทิพย์กายทิพย์ใหญ่บนว่ามีทุกทนนั้นชะนายถ้าโลกทิพย์มีความทุกข์แล้วความสุขจะไปอยู่โลกไหนทั้งการเป็นอยู่หลับนอนผ่อนคลายก็แสนสบายมิใช่หรือ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะบอกพวกเราว่า เมื่อรัฐบาลประกาศนโยบายนี้มาก็ขอให้พวกเราไปคิดไต่ตองกันให้ดีนะครับแล้วก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์ใครที่เป็นหนี้นอกระบบประเภทนี้นะครับให้มาลงทะเบียนกับทางอำเภอเพื่อจะได้อาศัยมือที่3เนี่ยแหละครับมาช่วยกันเจรจาให้มันบรรเทาเบาบางไว้ได้ตามที่ทางการเขากำหนดก็ส่วนย้อนกลับมาเรื่องงานวันนี้ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ดำเนินการกิจกรรมนี้มาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากโอกาสที่คนเราจะนั่งฟังพระเวสสันดรชาดกยาวนานติดต่อกันอย่างเต็มที่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายผมนี่อาศัยฟังเป็นท่อนนะฮะอย่างวันนี้มาฟังเอาท่อนหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าอาจจะได้ฟังอีกสักท่อนหนึ่งแล้วทุกปีสะสมไปก็เดี๋ยวก็ไปเจอทุกท่อนทุกกันเดี๋ยวก็น่าจะครบนะครับแต่เราก็ศึกษาได้อะไรได้เพียงแต่ว่าการที่ได้มาฟังจากพระคุณเจ้าท่านเทศท่านสอนเองและท่านสอดแทรกเข้าไปเองเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายกว่าขึ้นดีกว่าขึ้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลในชาติหนึ่งในชีวิตหนึ่งที่ได้มาเจอกับบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านกับไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าท่านสภาวัฒนธรรมและพี่น้องญาติโยมที่มานั่งกันอยู่ที่นี่ก็ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือบุญกุศลต่างๆที่ได้สะสมมาจนเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ปกป้องคุ้มครองให้พวกเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีหยิบจับอะไรก็เจริญก้าวหน้ามีปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขบรรเทาเบาบางไปได้เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลก็ปลอดภัยวันนี้เนี่ยรถมากเหลือเกินครับพี่น้องรถทัวร์2 ชั้น 2 แถวเนี่ยเวลาเจอบนท้องถนนบ้านเราซึ่งกำลังสร้างกันอยู่เนี่ยทำให้การสัญจรลำบากเหลือเกินก็ขอให้พวกเราระมัดระวังเรื่องการเดินทางกันนะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับท่านบรรจงขุนเพชรนายอำเภอเวียงป่าเป้านะครับลำดับต่อไปจะได้ฟังเทศขออนุญาตได้แจ้งก่อนว่าหลายท่านได้แจ้งความจำนงเพื่อที่จะจับจองเป็นเจ้าภาพกันเทศแต่ละกันหลายท่านได้แจ้งเป็น1 กันหลายท่านนี่อนุโมทนาสาธุคือรวมกันมาหลายๆท่านหลังจากเทศกันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ถวายเจ้าภาพทั้งหมดนะครับจะได้ถวายพร้อมกันที่ได้แจ้งมาแล้วนะครับอันมีท่านปจ.สมศักดิ์เป็นต้นนะครับท่านดร.ประพันธ์นันทิยาเป็นต้นนะครับท่านผอ.ทรงฤทธิ์วรรณรัตน์นะครับที่ได้แจ้งไว้แล้วจะได้ถวายต่อประธานสงฆ์และท่านอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรารอฟังธรรมพื้นเมือง1 ท่านขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านปจ.สมศักดิ์คณาคำได้จุดเทียนบูชาธรรมนะครับเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตได้เรียนเชิญครับทางด้านบนนะครับท่านปลัดจังหวัดสมศักดิ์ซึ่งเฮาฮู้จักท่านในนามท่านนายอำเภอสมศักดิ์นะครับซึ่งคุ้นและก็หมู่เฮาชาวอำเภอเวียงป่าเป้าเฮาจะฮู้จักท่านโดยดีมากนะครับและท่านก็น่ารักตรงที่ว่าท่านไปอยู่ที่ไหนนี้ในพื้นที่นั้นๆนะครับท่านได้ทำหลายประการหลายอย่างเช่นอำเภอแม่จันทร์ท่านได้ทำวิหารน้อยงามสวยงามนะครับที่อำเภอแม่จันทร์หลายพื้นที่ท่านได้ฟื้นฟูนะครับเรื่องราวศิลปะและวัฒนธรรมนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทิยานะครับประธานสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาจุดเทียนบูชาธรรมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไหว้พระสมทานศีลนะครับ
และก็ฟังเทศนะครับใส่กันเทศนะกันเทศท่านอาจารย์นะครับครับลำดับต่อไปตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันเด้อครับลำดับต่อไปนะครับเชิญสาธุชนทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็สมาทานศีลโดยพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูญชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูญชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูญชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปสมาทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตเวสุงเวสุงรักขณัฏฐายาติสารเนนะสังหาปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตเวสุงเวสุงรักขณัฏฐายาติสารเนนะสังหาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตเวสุงเวสุงรักขณัฏฐายาติสารเนนะสังหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่านน่าจะมุดเปลี่ยนท่านอยู่ข้างนั้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉ
ฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะขมนังนิทธิตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ ตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อาทินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ สุราเมรยะมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ โสลาเมรยะมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาติยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภกะสัมปตาสิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุครับในลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะได้ฟังธรรมเทศนาแบบปืนเมืองกันสักกตินะครับธรรมเทศนานามัสการโยมสารขาบไว้มหาราชกันใหญ่ก็แล้วเสียงขอ
บาดนี้นาก็มาหอดสักกติกันบ่เศร้าปางเมื่อหกเต้าเจ้ามาประสบพบกันในหิมวานดานดาวเลยสยบเต้าตายโมกันยามนั้นฝนโบกกละปัดตกลงสู่สวยล่างหกเจ้าพระเจ้าจ้างลวดฟื้นขึ้นมาพระคานตานี้นานับอ่านได้16บอกเป็นหมายผู้ข้าขอนิมนต์โลกศิษย์พระโมนินาตนสวางสวัสดิ์คืนนั่งธรรมาสแก้วเตสนาตามอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกะโลมาฟังลาจุงฟังลาโมลาสัทธาตังลาตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยก้อยแป่งใจนิ่มเรียบมาร้อยก้อยดาฟังยังพระธรรมเทศนามหาเวสันตรากันใหญ่กว้างเพื่อส่งเสริมปาฏมีใหญ่กว้างเพื่อ
เป็นหนทางไปสู่สุขติสวรรค์มีนิพพานเป็นที่แล้วบัดนี้มูลศรัทธาตังหลายตั้งมิใจหมดใสผ่องแผ้วตั้งใจฟังธรรมเทศนาแล้วจงเป็นเสบียงธรรมอันยิ่งใหญ่ไปตั้งหน้าขอมูลศรัทธาเจ้าข้าตังหลายจุงทอมท่านอดาฟังบัดนี้แด่เตอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาริกุมหโรเปมุจารินตัสสาราติเรขันธาวรังนิวาสาเป็นตัวจุนทาสาราธาสังหันสานีอังคาตามคาปุมุขาเนวาทาเปตวตันสามิงทาเทสิสิลัมพยังคาทิปิทังคาทิสุรังคาสุสังเวทาหิลำดำธรรมาเตสานามาส่วนว่าเจ้าจาลีสลีหนุ่มนาวอันเป็นเจ้านำพลเข้าสู่ภัยสนป่ากว้างจริงฮือตั้งนานเตขังมุนจารินตาสระสัมพันธาเครื่องพร้อมนานอุ้มน้อมดูงามนามนานโลนยังฟังไว้นาลูกเจ้าฟ้าหากแต่งมากวนลูทั้งมวลมี44,000 เล่มก็ฮือใบหน้าเฉพาะซึ่งมังกาฮือคนหักษาอยู่บ่ขาดเพื่อปองเนื้อไรราดรันจะสิสิงตั้งฝุ่งกาติงและแรดจางเสือคงอ่างกินคนบ่ฮือกาตำร้ายแกรีปนมวนหมู่ฮือเขาได้ไปอยู่สุขสบายอันว่าเสียงแห่งเรปนตั้งหลายอันเกิดกองนั้นตัวต้องหิมมาปานปานดังแผ่นดินดันจักแอนเป็นต้นว่าจังรองส
แสนสาเขียนตัวแรงเวียนสอนยากมานีกากอาจคำมาอ่านคำสองมือกำหินแนนจ้างแก้วแก่นสงครามหุนไหลลำจูจอดปางบังพองกอกอดกำมาแคมกบละแอมคอมมาย้อยบาล้องสวาสวาจุคนเจิงมาสอนกันไปคาครื่นเสียงรถนังอื้นตัวดงรีฝงพงทุรีมืดกุมอาการกุ้มไปบนจ้อตุงสนลายซ้ำมีพร้อมพรำลายสีก็มีหันแลนะเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าได้ยินเสียงกดโอนเอาหมู่ลีปนฟุ้งหมู่คนโห่ร้องเสียงสนั่นกองเต็มภายเจ้าตกใจเลื่อยหลากหากคิดว่าซึกมากเหลือหลายได้ฆ่าคนตายเสียแล้วยังตนแก้วสาลีสนใจแล้วพร้อมใจกันตั้งหมู่ป้ากันเข้ามาสู่ศาลาเพื่อจังคาสองราปีน้องในแห่งห้องดงรีพระเลือสีเวสันตราราจิงจวนอังกราดนาดนงลาวคืนนาสู่จอมเขาสูงใหญ่สองเจ้าก้อยไตอยู่บนดอยแล้วจวนนางมาทีเลงพอลีปนพระเจ้าป่อแห่งตนส่วนว่าพาเวสันตราชราชได้ยินเสียงโยธาสืบแถบร้องให้แหบกังวลมีตัวตนอันสานร้องให้ปันกลัวตายเหตุว่าตัวเดียวได้ไรหมู่ให้สะสู่เจียนจากับต่างนางพญาจ่าเจ้าว่าดูลานางแก้วราชมาทีผู้ชงผู้ทรงชมดีลำเลิศอันว่าเสียงกองเกิดโกลามีลิปนโยธานาเนิดปุ่นดีเงืดดีกลัวฝุ่นฟงพงมัวมืดฟ้าตั้งคนจังมาลังไหลกันมาบ่อาจจังขนานานับได้เหมือนดังป่าไม้จางเกลื่อนจังปังจ้อตุงยังใหญ่หยาดยืนซองเต็มตัวห้องหิมมาปานนิคาสังคานีรุนทากาดูลานางนงคานเฮยเจ้าพี่เฮาทั้งสองนี้ห่างเหมือนดังเนื้อในดงอันพรานป่าจงใจจอดหือมวยมอดมรณาล้อมกันมาตวงจ้องเปื่อจังตกป่องหูคุมแล้วก็รุมกันฟันแตงด้วยหอเถือนนากลาฟันโดยพระเทียนคมฮือชีวิตจมมวยมอดบ่อฮือได้ล่อตั้งตายเจ้าสองตั้งลายปองกะตำโตดเข่าคิวโคดว่าเฮาบ่ดีเฮาบ่ดีเขาตั้งลายสองขับสองเฮานี่มาอยู่ป่านางก็แอวลาสะเวงหายังพาลาลูกมายากันแม่ใดก็รีปามาเลี้ยงสองราตั้งกูปีนี้ก็ว่าอยู่สบายกูนี้นาหากำลังบอดได้แถมมาหมดนาไรอยู่โยธาบ้านีนาสองราปีน้องจางถูกต้องอนทลายจะขาดใจตายอยู่ในป่าบ่อลางว่าจังได้ขึ้นเมืองเจเลส
ส่วนว่านางราชมัททีได้ยินพระราศีกล่าวดังอันนั้นก็เล็งที่สันหมูเสนารีปนโยธามีบ่อน้อยย้ายเป็นถอยดูงามนางก็หูว่าเป็นเสนาตนแต่ก่อนจักเล่ารมพระหม่อมมาเจ้าจอมหัวบ่ฮือได้ตกใจกลัวสะดุ้งบ่ฮือจีแตกฟุ้งเวตานานังจริงกล่าวว่าข้าแดเนื้อหัวเฮยจอมตายเจ้าอย่าได้สลังในปาลามีตนเจ้าธารัตนาซอยสรีสัมปัญญูตัญญาณบ่พรากจากน้ำสาดคำพ้นจากโอคาวันตาสงสารเสียแล้วเข้าสู่เวียงแก้วมหาเนรปานข้าเสกหานใดมาเป็นมารหายก็จังอาการป้ายป่าละมีพี่เจ้าแต่แลพระมหาสันตาราศีฟังนางมัทธิเก่าแก่เจ้าก็มาก็เก่าว่ากรรมนี้มีแต่บ่ผิดพวนจริงจวนนางขึ้นสู่ยังที่อยู่บรรณศาลาเฮือหาทายาฮือมันมันเตี้ยงบ่อคอนนาเงียงเกรงคำก็มีหันแลนะเมื่อนั้นพาผู้บานสลีสนใจต้นพันแพ้วก็จากกับนางนอแก้วราชพุษดีว่ากูปีจังพันภายเข้าไปก่อนฮือเจ้าผ่อนตัวไปส่วนลานหังตั้งสองนงไว้ตั้งกู้ก้อยเข้าสู่ไปล่างจริงรีบให้พันเข้าสู่ยังที่อยู่เวสันตระราศีแล้วฮือโยนนามีดังเก่าเป็นตาวาเล่าปอสองมหาสันโตส่วนว่าพระมหาสันเจ้ากำตั้งนอดนาวราชมัททีลำเปิงดีเกินหอดว่าป่อเจ้ายอดสนใจจะกระไกรมาสู่ในแก้วกูสาลาหันพระปิตาธิราชยุรยาเตียวมาเจ้าก็ย่อมือซะแต่พระบาทจริงเจ้ากล่าวต่อเสียงนาเสียงหวานว่าข้าแด่พระบูบาลเจ้าคอยข้าน้อยชื่อมัทธิธารงเกษีหมวดนาเก่าขอไว้ตินโปเจ้าชอบตามกองพระตั้งสองน้ำตานองไหลตอบลักลูกหน่อยป่อสีเนหาตนแก้วป่อพญาจังผาสลายซึ่งลูกเต้าก็ว่าดูลาเจ้าตั้งสองปีน้องเจ้าอยู่ยังบ่โศกเศร้าอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยานอันใดอันจะรืมข้าแด่พ่อเป็นเจ้าเพื่อข้าลูกเต้ามีกรรมพาธนาใครฮือได้ไม่ได้แก่โลกาเป็นไม่ไตสองมังกามีพยาอันหูยิ่งหูจุสิ่งในธรรมข้ากะตำเจ้าจาลีแลกันหาเฮือเป็นปาละมีบ่อแผกแลกเอาพญาสัพพัญญูลูกข้านั้นเป็นสายเชื้อสืบเชื้อเป็นตีเอื้อเฟื้อเติงใจเติงบ่ได้เถิงพุทธาพิเศษอติเลกลาจาพระปลานำกว่าตีแล้วจำมาดาจำไปตีลังใส่จำแล่นเหมือนดังใจน้อยแกวนตังตีงัวนั้นแลนะข้าแด่ป่อพญาเป็นเจ้ายังหูลู
ลูกหลอดเมืองใดส่องใสยาใจตั้งกู้ปีว่าป่อหูข่าวส่องสลีจุงเอาข่าวสารดีมาเล่าฮือใดหูว่าลูกเต่าสับปันนั้นนาเตอเมื่อนั้นเต่าบารมสรีสนใจตนอาข้าวจังไข่ข่าวสันฮือหูแจ้งพาจิงแสงกล่าวว่าดูราลูกหากแก่ป่ออันว่าลูกน้อยนอซองเขือกพรำนำเมื่อรถแล้วลานแก้วปูถึงเมืองป่อบ่หูว่าฮือเครื่องใจเจ้าลวดให้ลูกเต้าออกงาเป็นไตของอันใหญ่บ่น้อยและอันละร้อยไทยกุมารตามดังเจ้าหากสั่งเอาไว้บัดนี้ป่อก็ได้ลานตั้งสองยังมาจอมหลังกูป่ออันจังเขาว่าล่อสู่ศาลาบัดนี้แลตั้งสุนตัวมหาสันโตพระมหาสันเจ้าได้หูข่าวสารนิทานลูกตนนาปันเป็นข้าวายนาเป็นไตมีจิตใจจมชื่นแล้วตนนาจังเจียนจ่าโดยป่อพยาว่าข้าแด่ป่อพยาเป็นเจ้าโยศตัวเดา4 ปีป่อแม่ยังก้อยอยู่ดีบ่ใครบ่ได้โศกไม่ต้องกันได้ยังสุขใจพร่ำพร้อมมาพร้อมพร่ำบ่ลำบากกันได้ส่วนว่านางสลีนงไว้ตนแม่บ่เท่าแก่ปันได้ตายังใสไวยายิ่งงามไวยาสิ่งเสมอดีและเจริญพญาสารีสนใจเป็นนาเจ้าก็กล่าวซึ่งลูกเต้าสัมปันว่าดูลาเจ้าหากแก่ป่อเป็นเต้านอ4 ปีรถนายังมีหลายซ้ำบ่อลุนนาคร่ำสั่งอันนาจ้างไปสันตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังก้อยจำนำดีทวนทีฮือป่อขี่เตียวไปไพรดงไตก็สุกมาเข้าของหากเจือโจรฝนก็มาตกดีบ่จ้าพระยาฟ้าอยู่ดีมากนังเจเลส่วนว่านางแก้วราชาผู้สดีจริงมีใจเกินรอดถึงเต้ายอดตั้ง3บัดนี้กวนเขากวนกูเข้าไปสู่ลูกแก้วกู้แห่งตนนางก็แขวดโกดหมายหูดังนี้นางแก้วพุนสดีก็เข้าไปสู่สำนักลูกของตนแล้วพนมมือใส่เกาเอ็นดูลูกเต้าแม่เป็นตุกนี้เสียจากสุขลำบากไพร่ฟ้าหาครับนี้เจ้า4 ปีแหล่งลานางก็มีน้ำนาตาอาบน้หานลูกกำพามาถนอมตายส่วนลูกแก้วว่าใจจาลีแลกันหาอันเตียวมาหลังคาคอยมีเด็กน้อยเป็นปริวารเข้ามาสู่อารามตนแม่แต่ไกลตาแม่พญาก็ร้องรำให้เล่นไปหาส่วนกูมารตั้ง2 คนนางามแง่หันแม่มาแต่ไกลก็เล่นเข้าไปหาแม่ห้องให้แผ่ปูนพานี
นางมาทีก็มีน้ำตาไหลหลหลังลงคอนนางก็รีบฮ้อนหับลูกเต้าแล้วนำเข้าสู่ศาลานางพญาหากลูกฮ้อนไร้ถูกถึงใจเยี่ยห้องให้ก็เยี่ยลงไปหาหันแลมาตาปิตาโรอันว่าพ่อและแม่พญาเลิศแล้วหานลูกแก้วและสองลานใจหัวใจบ้านผ่องแผ้วสยบเต้ากองกันสองจอมขวัญบ่อ่านตั้งต้นอยู่ใดก็ร้องรำให้แล้วก็สยบมาตายตีนั้นแลตาโตในกาลนั้นเสนามาตั้งหลาย60,000 คนก็บ่อาจทะลงต้นอยู่ใดก็ฮีร้องรำให้ก็ฮีเต้าตายไปตั้งมูลพญาอินตาในติมปาเตเต้าดันนาเขตเบตันนากูอินตากวนหดหล่อหือฝนตกลงแล้วต่อเสนากับตังพญาหนอเต้าหือตัวดาวอันสลมเนละมิดฝนตกลงมาสะสอดหือเป็นโบคละปันต่อตกลงจูโหนจูดาวยังที่ผาสุมจุมนุมเต้าคันติยาราช6 พระองค์ในเมื่อฝนตกลงถูกต้องในแห่งห้องอันสลมอันว่าเต้าคันติยาราชตั้ง6 ตนคือพญาสารีสนใจตนป้อนางน้อยนอพุนสาดีเวสันตระราศีเจืองเจ้ากับนางหนุ่มเนาแม่มัทธีจารีสรีงามแง่นางแก้วแก่กันหามาจุ่มนุมกันในศาลากูแก้วมีอยู่แล้วยามใดก็อัญชุลีป่อพญาเจ้าสลีสนใจที่ราชพาบาลเต้าบุญเรืองนางแม่เมืองแม่เจ้ามาดเล่าแลเสนาตังโยธามวลหมู่อันเข้าสู่อาสโลมก็พนมมือใส่เก้าไว้ราศีเจ้าจูคนแล้วอาราธนาตนพระเจ้าเจิญป้องเต่าสู่แดนเมืองมีนั่นเนืองขาบไหวกาไว้ขาบกรมมานาราบอาราธนาว่าข้าแด่พระพุทธาตนวิเศษเจ้าจงทะลงเปตเป็นพญาสะเบยราเจ้าเป็นเจ้าจ้างงาเผือกอาจลือจ้าเป็นพญาตนใหญ่หือหมู่ไพร่ปลาจุ่มเจยบานเป็นเจ้าจังสารงามเลิศเป็นเจ้ามาแก้วว่าเกิดอ่านคำเป็นเจ้าทำแก่ไพร่ฟ้าเป็นเจ้าฟ้าหนอลือจ้าขออาราธนาเมืองแด่ควรนาแก่เจ้าแม่มาสิมจุงลาขอวารีวังอาไว้ตั้งกะเจ้าใส่ผลลูกไม้ปาลาละตั้งเสียงดำนาจอดนาปองขออาราธนาเจ้าพี่น้อง
ตาเมื่อบานก็มีหันและนาก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้แหละนะช่างกาคันติยาปะปังนิธิตังขิยาอันกล่าวอย่างช่างคันติอันผาดาผาดาไปโดยกาทาวาได้โห36 คาถาแก่นท้ายก็บังกรมสมเร็จเสด็จสาธุ ครับลำดับต่อไปก็ได้ขอไวยสานิมนต์พระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเพลเป็นลำดับต่อไปนะครับ และก็ในคณะเดียวกันนะครับ ก็จะได้ขออนุญาตได้เรียนเชิญไวยสานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ เพื่อให้เป็นการได้เรียนรู้ธรรมบาทธรรมคาถาในกันชักกติให้ได้ชัดเจนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ขอไวยสานิมนต์พระครูวรธรรมนาถนะครับวัดหนองเหียงนะครับวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อตำบลสันติสุขนะครับได้สรุปธรรมนิดหนึ่งนะครับเมื่อหมู่เฮาได้เข้าใจไวยสานิมนต์ครับพระคุณเจ้าได้เดินทางมาไกลนะครับจากอำเภอดอยหล่อข้ามน้ำหลายแม่ตามแค่มาหลายการไวยสานิมนต์ได้สรุปบาทธรรมเนื้อหาของกันชักกตินะครับไวยสานิมนต์ทางด้านบนครับเสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตัวเจ้าติดธรรมขอถวายความเคารพหลวงพ่อตุรงอุดอยตีนับถือตีเคารพและพระเทรานุเทระทุกรูปทุกตนขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่บรรดาศรัทธาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อออกแม่ออกพี่น้องคณะศรัทธาหมู่เฮาตั้นตั้งหลายหลวงพ่อก็เฮออัตมาภาพพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเฮียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มาเฮอข้อคิดและสรุปเนื้อธรรมที่ท่านพระครูเปิ้นได้เทศนาจบไปตะกี้นี่ตั้นทั้งหลายบึดอัตมาภาพจะสรุปยาวก็ไฟมันก็ไหม้หลังเข้าอดก็ไปสรุปอัตมาภาพก็จะไปได้ปัจจัยที่เพิ่นเนี่ยเหมาะเพราะฉะนั้นอัตมาภาพก็จะใช้เวลาอันน้อยนิดนี่คือสถาได้สดับรับฟังสักเล็กสักน้อยญาติโยมก็ได้ฟังการเทศไปแล้วเสียงก็เพาะพิงอาตมาภาพก็จะได้นำเรื่องนี้มาอู้มาจ่าเฮือกับอีพ่ออีแม่ในธรรมผูกนี้นั่นเปิ้นได้กล่าวถึงพระเจ้าพญาเจ้าสนใจพร้อมกับแม่นางพุทธดีซึ่งเป็นพ่อของพระเวสสันดรพร้อมชารีและกันหาท่านพญาเจ้าสนใจนั่นก็ได้ปาลูกปาหลานไปฮับเอาพระเวสสันดรท่านทั้งหลายปาได้ห้างจางห้างมาสปะสปันเพื่อจะไปรับเอาพระเวสสันดรที่ในป่าหิมพานต์ที่
ลูกหลานพ่อแม่ก็ได้ปากันไปอาตมาภาพก็จะอู้ไปยาวก็ไปยาวและศรัทธาญาติโยมก็ได้ไปปะกัน มีป้อพญาเวสสัญชัยและก็แม่นางพุทธดีพร้อมกับหลานน้อยเปิ้นชารีและกันหาไปพบกันตึงหกพระเจ้าอยู่หัวนั้นตั้นตั้งหลายปะกันตั้นตั้งหลายดีใจความที่โศกเศร้านั้นหายไปทันทีต่างคนก็เข้าวำเข้ากอดกันเหมือนกับอีป้ออีแม่ปะหมู่เดียวกันเนี่ยโจรข่าวตึงหกคนนั่นสลบสลายตายไปตั้นตั้งหลายตายไปหมู่โอ้ตายไปเรื่องนี้ก็ได้เดือดร้อนถึงเบื้องบนตั้นตั้งหลายอีป้ออีแม่เดือดร้อนถึงเบื้องบนละเบื้องบนนั้นก็ได้บันดาลเป็นฝนตกลงมาเพื่อจะจุบเอาชีวิตเขาถึงหกกษัตริย์นั้นคืนมาตั้นตั้งหลายในธรรมเรื่องนี้อานิสงส์เพิ่นบอกว่าพูดได้ที่ช่วยให้ธรรมพวกนี้จะให้ช่วยให้เรามีชีวิตและครอบครัวที่ร่มเย็นถ้าไผ่ได้ฟังธรรมผูกนี้ในอีป้ออีแม่พี่น้องคณะศรัทธาจะทำให้ชีวิตในครอบครัวเรานั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขโดยคุณธรรมตั้นตั้งหลายคนเฮานั้นอีป้ออีแม่พี่น้องคณะศรัทธาหมู่เฮาตั้นตั้งหลายจะให้ชีวิตเฮาร่มเย็นเป็นสุขนั้นเพิ่นบอกว่าหมู่เฮาตั้นตั้งหลายนั้นได้ปากันมาฟังธรรมมหาญาติฟังไหนก็มาฟังที่วัดม่อนจอมพ่อเฮาเนี่ยตั้นตั้งหลายแล้วชีวิตเฮาจะเกิดจะมีความสุขและความเจริญยิ่งขึ้นไปเมื่อเฮาตั้นตั้งหลายจะให้ชีวิตเฮานั้นและครอบครัวเฮานั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั้นเฮาก็ต้องมีคุณธรรมในจิตในใจเฮานั้นคืออะไรอย่างพรหมวิหารตั้งสี่ตั้นตั้งหลายก็มีทานก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารตั้งสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชีวิตในครอบครัวเฮาจะมีความสุขความเจริญกันในธรรมมหาญาติที่ท่านทั้งหลายได้ฟังมาตั้งแต่เจ้ามานะท่านทั้งหลายเปิ้นก็ฮือสอนฮือเฮานั่นได้มีทานมีศีลมีบวชมีปัญญาวิริยะขันติจนครบ10ประการท่านทั้งหลายถ้าอาตมาภาพจะยากมายาวนี่นะอีป้ออีแม่ม่วนกันแต่ทุกเจ้าเขาเนี่ยเขาจะด่าว่าอาตมาภาพตุนี่ก็มาอุ้มเมินแตะเหมือนว่ากับยอดได้กับเต้าเดียวกันไอ้มอนเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็เลยบอกเรื่องเหล่านั้นมาศรัทธาญาติโยมวันนี้มาแล้วอาตมาภาพตั้งใจมาแล้วตั้งใจขนาดนะรับพระฟานหานนะว่าจะได้มาที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าเรามามีบุญและมามีกุศลเราได้มาที่นี่ตั้งหลายอาตมาภาพโดยเฉพาะส่วนตัวแล้วอาตมาภาพหูจักตุลุงดอยเฮาครูบาดอยเฮาแต่เปิ้นหูจักเฮายืนให้เปิ้นยิ้มค่อยพอบก่อนแต่เฮามาด้วยใจนะศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นกรรมโบราณเปิ้นจึงบอกว่าที่เฮามาปะกันนี่เฮาต้องมีอาสะตั้งเปิ้งอาศัยจักไข่มันต้องเปิ้งประจอมแกงอ้อมมันต้องเปิ้งควรในขี้ให้มันต้องเปิ้งน้ำตามาม่ามันต้องเปิ้งหมูสับปากกับมันต้องปุ้งปุ้ยลูกกวยเปิ้งไปกลางเนี่ยหม้อข่างต้องเปิ้งหางโลอาโกต้องเปิ้งอาเฮียแม่เมียเนี่ยต้องเปิ้งลูกใจข่าวทรายต้องเปิ้งไข่กาเร็กซี่แบงใบร้อยเปิ้งการทำอาตมาภาพ2 ตนนี้แน่นอนนะศรัทธาญาติโยมเนาะเอาละอาตมาภาพกระจายเวลาน้อยนิดเนี่ยศรัทธาญาติโยมพบปะศรัทธาเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจอีป้ออีแม่พี่น้องคณะศรัทธาเฮาที่นั่งที่นี่เนอะถ้าอยากฟังก็ฟังมันพุกเมื่อเจ้าเนี่ยตีสี่เกิงถึง6 โมงตั้งหลายวันพรุ่งนี้อาตมาภาพจะได้มาอู้จ่าในรายการวิทยุพอจะเอาเนื้อเรื่องมันเนี้ยมาเล่าให้ศรัทธาว่ามาปะไผ่พ่องมาเจอไผ่พ่องแถมท้ายไผ่อัดซองข่าวตาลนะพ่อให้เล่าหมดนะอันมูที่บัตตาลฮอตตึ้งบัเล่าเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ
อาลาตันเปิดกาได้เตดขนาดท่านทั้งหลายเตดโหจัดม่วนนะอาตมาภาพกันนึกว่าจะมาขึ้นน้ำโมจะเปิ้นมากันมีเรื่องเล่าเห็นหน่อยเนาะไหนๆก็อู้ละเล่าให้ตุลุงเขาฟังเล่าท่านพระครูเขาฟังอาตมาภาพไปเตดธรรมนะท่านทั้งหลายโอ้กับมาปะป้ออาจารย์ปะหมู่ศรัทธาญาติโยมหันมาแล้วหันอันนี้ผ่อยมือเฮากันเนี่ยเฮากำลังขึ้นท่านพระป้ออาจารย์เปิ้นขึ้นเปิ้นวาดอารัตนาจบนะท่านทั้งหลายอาตมาภาพประเทศบรรศพนะเอาทำประเทศบรรศพโอ้อาตมาหันโคนเปิ้นหนังโอ้อาตมาหันม่วนใจม่วนที่เปิ้นมีผู้ฟังนักนาปะป้านป้ออาจารย์ราตนาจบอาตมาขึ้นเหมือนท่านพระครูแกนะโมตัสสะภะคะวะโตตึกภคะวะโตเดี๋ยวท่านทั้งหลายป้ออาจารย์ที่อาตมาภาพเทศลุกขึ้นยืนเลยหากับว่าลุกขึ้นยืนบ่อย่างลุกจกกระเป๋าอันยอดมาเพิ่มเพื่ออาตมาภาพวะป้ออาจารย์ม่อนจะพอดักปิ้งเนี่ยเอาละอาตมาภาพก็จะใช้เวลาน้อยนิดเนี่ยเนาะจบแล้วเนอะท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้อีพ่ออีแม่พี่น้องคณะสัตยาญาติโยมหมู่เฮาตั้นทั้งหลายได้ฟังธรรมมหาจัดในวันนี้แล้วคิดและปรารถนาสิ่งใดคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนอะปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ให้ได้สิ่งนั้นกันกุคูกุคนอายุวันโนสุขังปะลังกินบอมนะเนี่ยสาธุบอมแล้วเปิ่นแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาอันจำกัดตุลงกับธรรมพระครูทั้งสองรูปสามรูปนี้ก็เดี๋ยวจะได้ไปฉันเพลแล้วก็ศรัทธาญาติโยมหมอก็จะขอเชิญรับประทานอาหารที่โรงทานวันนี้โรงทานมาหลายที่ตั้งลำปางลำปูนมาตั้งเมืองฝางมาตั้งบ้านเวียงปะเป้าดูต่างกินทวิตก็เรียกให้แล้วเนอะที่จริงทางวัดก็พยายามที่จะจัดเตรียมสถานที่ไว้กว้างขวางเหลือเกินแต่เนื่องด้วยว่าบริเวณใกล้ๆของเฮานี้มีงานนักขนาดนักทีมงานภาพเผยแพร่เวียงปะเป้าบ่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเฮาสักตนสักองค์ต่างตนต่างองค์ก็มีการมีงานเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหลังจากที่ปั่นปอนแล้วทุกเจ้าก็จะไปฉันเพลเมื่อฉันเพลแล้วสถาก็ไปกินข้าวแล้วก็ขอเชิญปิ๊กเข้ามาที่เก่าช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงที่ทุกเจ้าเพิ่งจะมาเทศเป็นนักเทศใครที่เคยได้ไปฟังวัดลังกาชุดนั้นใครที่เคยได้ไปฟังวัดโป่งเหนือก็คือชุดนั้นที่จะได้มาเทศหลังจากเขาฉันเพลแล้วจบจากนั้นจะมีท่านพระคุณเจ้าโดยเฉพาะยิ่งก็พระเดชพระคุณท่านพระท่านมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือจะมาขมวดจะมาย่อแล้วก็จะมาอธิบายว่าที่เขาฟังเทศมหาชาติเวสสันดรเนี่ยจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องฟังแล้วจะได้พระอานิสงส์อย่างใดได้ปัจจุบันนี้อย่างใดถึงมื้อถึงวันนี้ที่เขามีชีวิตขาดเกินตกบกพร่องบางครั้งก็ร่ำบางครั้งก็สบายบางครั้งก็ไม่สบายเพราะอะไรหลังจากตัวเจ้าสามตนนั่งเป็นเตจบแล้วธรรมหานพดลเป็นจะได้มาปิดท้ายรายการตอนนี้ก็ไผที่ได้นำเป็นเจ้าภาพเกี่ยวกับกันเทศ14กันละ3,000 บาทขอเจนเนอะเอาขึ้นมาให้ตุลุงกำเดี๋ยวเอาปอนพร้อมกันนะแต่เอาปอนแล้วห้ามหนีนะไม่ต้องหนีเลยนะปั่นปอนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ไปสานเพลครับขออนุญาตได้เรียนเชิญเจ้าภาพผู้มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับเอาท่านที่ได้จับจองมาก่อนนะครับก็ถวายที่ตุลุงประธานสงฆ์เนี่ยนะครับหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่ของเขานะครับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินซึ่งนำโดยท่านปลัดสมศักดิ์คณาคำนะครับได้แจ้งความจำนงไว้นะครับอธิษฐานขอได้ถวายที่หลวงพ่อนะครับ
ติดตามด้วยศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทยานะครับคุณเสมาเมืองเมงลายนะครับได้ถวายไปแล้วนะครับติดตามเลยนะครับบริษัทชวีเฉวียนฟู้ดนะครับเฮียทวีสินน้ำพุร้อนทวีสินโป่งน้ำร้อนนะครับตัวแทนของสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาและก็เครือข่ายพุทธสมาคมอำเภอแม่สวยนะครับโดยท่านพระอาจารย์มหาสุบรรณมหาคัมภีโลตัวแทนมาในวันนี้นะครับขอได้เรียนเชิญติดตามเลยนะครับคุณและก็คุณแม่ศรีวัยไทยกรร่วมกับทางสภาวัฒนธรรมตำบลป่างิ้วนะครับโดยท่านชัยนรินทร์เลือนล่านะครับประธานนะครับมอบหมายให้คุณแม่บัวลาและคณะมาถวายเรียนเชิญนะครับคุณแม่บัวลาและก็คุณนายเนรนุชนะครับและก็สาธุคุณนิพาคุณประกรณ์ผู้ประเสริฐนะครับเรียนเชิญนะครับติดตามมาเลยนะครับประชาคมเครือข่ายองค์กรประชาคมองค์กรงดเหล้าจังหวัดเชียงรายนะครับหรือปชค.ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมที่ทางจังหวัดและก็ท่านนายอำเภอได้ร่วมกันในการรณรงค์เชิญชวนให้งดเหล้าเข้าพรรษานะครับในต้นฤดูที่ผ่านมาคุณแม่เชิญเลยครับทางน้ำพุร้อนทวีสินตัวแทนมานะครับเชิญข้างบนถวายที่ปประธานนะครับพร้อมกับคุณนายนะครับครับเชิญนะครับเนอปรบครับลำดับต่อไปขออนุญาตได้เรียนเชิญกันเทศนะครับเชิญครอบครัวของนายบุญนางนวลนะครับพร้อมครอบครัวนะครับอันประกอบไปด้วยนายเหลานางหน่อคำแก้วนายเบิ่มนางคำน้องคำแก้วนายจายนางคำล่าพร้อมครอบครัวนางแดงนางขิ้นนางอ่องนางปีนายต่อนายกุลนานายวี่นะครับโอ้มาตัวแทนมาคนครับคนสองคนได้เลยครับนายตัวแทนนายเหลาครับนายเหลานางหน่อคำแก้วครับนะครับเนอมาเลยครับมาเลยครับมาได้ถวายโมทนาสาธุโอ้เยี่ยมเลยครับและก่อนเรียนเชิญขออนุญาตท่านต่อไปนะครับศรัทธานายณัฐพลสายแก้วนางสมพานขานถมนายกิติชัยสายแก้วเด็กหญิงเพชรพิมพ์พรสายแก้วอันนี้ตาลไปปลายหน้าและก่อเจ้ากำนายเวรคุณแม่เชิญเลยครับประเคนต้นกันทำที่พระคุณเจ้าได้เลยนะครับและก็คุณแม่อย่างก็เอากันมากเล็กตะกี้คุณแม่อย่างก็ครับคุณแม่พองศรีมณีรัตน์พร้อมครอบครัวเอามาประเคนกันนะครับมีแม่กำกันเมื่อกี้ครับแม่มาแม่มาเข้าใจดูและเข้าใจอีกนะเนาะไว้สาธารณอาจารย์ได้โมทนาสาธุปั่นปอนและก็ย่อทำในวันนี้ไว้สาท่านพระครูวรธรรมนาถได้บทขยายในสถานีวิทยุได้ต่อเติมเด้อนะครับฟังกันลังม่วนและก็กันนี้เป็นกันที่มีความสุขตามที่อาจารย์ว่านะครับตั้งใจรับพรเด้อย ะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากะรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาปิติโยเววาจันโตสัพพะโรโคสัตตุมาเตภวัตวันตรายโยเทกายุโกภวะอภิวันสิริสเนจังวุฒตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังจบอันนี้ก็อาจารย์ทรงฤทธิ์
นางอรไทยวรรณรัตน์แล้วก็นายสุนัทนางฤทัยนายอย่างก็นายนัทนางฤทัยนิมนต์ครับนิมนต์ขยมเก็บนายสิรินนายพิชยะแล้วก็เด็กชายพชระนาศิรินแล้วก็นายวรวิทย์นางสาวผลทิพย์ปัญจนะได้ร่วมถวายเป็นเจ้าภาพกันเทศขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านทุกเจ้าภาพเนอตุลงได้เฮคณะกรรมการได้จัดเตรียมกันเทศใส่ปัจจัยใส่ไว้เตรียมไว้รอท่าแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าภาพเพิ่นก็จะเอาเป็นซองมาเฮอย่างนี้เอามาแทนอันนั้นนะก็เป็นอย่างเนอนิมนต์พระมหาเนอสถานเขาก็รับประทานอาหารเดี๋ยวปีเข้ามาดีเก่าทดสอบสาธุสบายดีเนาะโอ้อยู่ห่างลงสาธุสารปีเอาเป็นนายอำเภออยู่ห่างลงสาธุเนอท่านตอนนี้ก็ขอเจริญพรญาติญาติโยมนะครูบาอาจารย์ไปฉันเข้าอยู่ศรัทธาญาติโยมอยากจะพบปะกับท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็พบปะกันที่ท่านฉันได้เนาะตอนนี้นะก็ขอให้มอบหมายให้ปนานทั้งหลายได้ดำเนินรายการตอนนี้มีการถ่ายทอดสดจนกว่าจะจบรายการห้ามเฮอันเสียงดับเนอะถ้าปจารย์เปิ้นอู้ถึงมายั่งศรัทธาเข้าใจเปิ้นจิมว่าเพราะเป็นการถ่ายทอดจำเป็นต้องสื่อสารตลอดเวลาเนาะเดี๋ยวฉันเข้าแล้วจะมาช่วยเนอปนานไวสาครับเรื่องราวอันเป็นสิ่งที่มหามงคลอย่างยวดยิ่งที่ปรากฏอยู่ในธรรมลัยโพธิว่าบุคละยิงใจผู้ใดได้ฟังมหาเวทสันตละชาดกจบตึง13กันได้ภายในวันเดียวจักเป็นมงคลสูงสุดปิดประตูอบายทั้งหมดทุกประการพี่น้องท่านเจ้าข้าทั้งหลายโมเฮาได้มาที่ฐานกันแล้ววันนี้โดยท่านนายอำเภอผู้เป็นประธานของอำเภอเวียงป่าเป้าคือท่านนายอำเภอบรรจงขุนเพชรและก็ท่านปลัดสมศักดิ์คณาคำหรือเฮามักจะเรียกท่านว่าท่านนายอำเภอนะครับซึ่งมักคุ้นและท่านก็มีความสุขมากนะครับและหมู่เฮาฮู้จักท่านในฐานะที่เป็นคนลุ่มน้ำลาวในสายงานปกครองที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีความตระหนักในเรื่องงานบุญกุศลและก็งานศิลปะวัฒนธรรมซึ่งท่านอาจารย์ท่านสมศักดิ์คณาคำพร้อมครอบครัวมีจิตใจน้อมมาทางงานส่งเสริมนะครับด้านกิจกรรมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมมาด้วยดีโดยตลอดนะครับวันนี้ต้องขอโมทนาสาธุหลายท่านที่ได้จับจองเป็นเจ้าภาพเป็นกันมาถือ13-14กันนะครับเนาะพร้อมกับทำอานิสงส์ผ่านสภาวัฒนธรรมพุทธสมาคมก็ดีนะครับหรือผ่านมาทางวัดพระธาตุม่อนจอมพอเฮานี่ก็ดีนะครับวันนี้เราได้ประธานฝ่ายงานศาสนาโดยตรงนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์นันทยาประธานสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาอำเภอเวียงป่าเป้าและท่านก็ยังได้ดำรงตำแหน่งในนามรองประธานสมาพันธ์ส่งเสริมพิทักษ์พุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายเช่นกันนะครับนี่ท่านก็ได้ช่วย
งานภาระธุระในการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างดีทีเดียวเลยพี่น้องท่านทั้งหลายที่ได้ฟังอยู่ในบ้านยังเครือข่ายสถานีวิทยุอยู่ในขณะนี้นับเป็นบุญกุศลบรรยากาศภายในวัดพระธาตุม่อนจอมพอคลาคล่ำไปโดยนักศิลป์นักบุญตั้งแต่เจ้ามืดรวมจนกระทั่งถึงค่ำตั้งแต่ตะวาในการแห่จ้างปัจจัยนาเคนขึ้นสู่ม่อนจอมพอจ้างตัวนี้ท่านทั้งหลายหลวงพ่อหลวงปู่ท่านเอาลงในภาพเป็นจ้างกันสุดท้ายตั้งแต่กันแรกเนาะคือกันแรกที่ได้กล่าวถึงจ้างปัจจัยนาเคนจนกระทั่งถึงนครกันสุดท้ายนะครับแต่กี้เราได้ฟังชักกติแล้วเป็นกันที่มีความสุขเป็นกันที่มีความรื่นรมเป็นกันที่มีพละกำลังเนื่องจากว่า3 4 5 กษัตริย์นั้นได้คล้อยเข้ามาหากันโดยเฉพาะก็คือกันที่พระเจ้าสนชัยเนาะได้ฟังพระองค์นะครับได้ฟังแล้วก็จึงฮือ2 กุมารนำทางฮือเข้าไปหาเขาวงกฏเพื่อที่จะได้นิมนต์นะครับพระเวสสันดรนางมัตสีกับขึ้นไปสู่เมืองสู่วังตันทั้งหลายครับและก็เป็นกันที่หลวงท่านอาจารย์ท่านพระครูวรธรรมนาถได้กล่าวถึงนะครับโดยละเอียดแล้ววันพวกฟังต่อเนื่อที่สถานีวิทยุกระจายเสียงเขานี่นะครับช่วงนี้ไปโรงทานช่วงนี้เติมพลังบุญและขอโมทนาสาธุการพร้อมๆกันและในคณะช่วงที่มีเวลานี้จักได้มอบให้ป่ออาจารย์ผู้นำกลิ่นนำตาลได้โอกาสเว้นตาลบอกกล่าวเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตามฮีตจารีตประเพณีเด้อพี่น้องตันทั้งหลายนะครับโดยป่ออาจารย์บุญธรรมสุวรรณดีนะครับเป็นผู้จานำกลิ่นนำตาลเฮาที่นี่ได้นำกลิ่นน้ำตาลต่อไปพี่น้องเขาอยู่ยังบ้านยังจองกับโมทนาสาธุการตัวเนื้อฟังไปตัวนะครับเจิญพ่ออาจารย์ครับครับต่อไปก็จะได้โอกาสคือเทวบุตรเทวดาได้รับรู้ในการกินการทานของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสุมาควตานอัญเชิญเทวบุตรวดาและพร้อมกับน้อมเวรเกณฑ์ทานเป็นลำดับการต่อไปเวลามีน้อยเนาะก็จำเป็นที่จะเอาน้อยๆเนี่ยครับนะมามิมาทูบุภาราชตาเนโอตานาธรรมกาติกาเตสนาตาเนโอตานาภิกหาราตาเนสปาวัตถุนานาคิลานาปัจจัยตาเนวราตากินายเยกายะตัวเรวาจิตัวเรมโนตัวเรสันจิจาปมาเตนะวาอาสันจิจาปมาเตนะวากายะกัมเมนะวาวาจิกัมเมนะวามโนกัมเมนะวาติตาโตสังปัจจุปนาโตสังสปังโตสังขมันตุโนจะได้กล่าวอัญเชิญเทวบุตรเทวดาได้มาหาผู้เนาะครับสุนันตุพลโตเทวานาคาราชาอินโทยามาราชาคปาระราชาธรณีสิริคูตาพิธานาอาวาสาราคาปิตามาตาปุภการาเตวโมตันตุตัสสมาตุมเหหิอนุโมตมานาโพนโตเทวาสังขายโยฟังราหมู่เทพดาวพรหมพฤกษ์ดาวเขตคงไข่ธรณีไก่อากาศกว้างไพรพนม
แผ่นดินกลมตัวทุกดาวด่านดงรีอันอยู่ในนาทีน่านน้ำทุกเถื่อนทำสุรสาลีตั้งเส้นยามากมวลมีตังคีรีปะพาเตอสุเรอยู่ตัวดาวตังกุมพันหาเท้าคันทปะยักขายาเขียรอดอเวจีไตลาตังเต้าเทราชอาจกล้ายมมาบานจตุโลกสี่องค์คารจอมเชื่องเงาเจิญตังเต้าเทราชองค์อินอมารินอันอยู่จันฟ้าสอกามาอันเจิญมาตัวต่างโคงโสราสาแผ่ถึงพรหมเจ้งเจ้าตลาบต่อเต้าเนวสัญญาขอเจิญมาน้อมนุโมตนาตานมาเป็นพยานแห่งการตานทำมหาชาติมหาเวสสันดรพร้อมกับธรรมบริวารนี่พร้อมบุญอันนำไปยื่นน้อมยอดทาวายแก่พญาอินตาไปเทศนาไขอ่านฮือพระบุญอันนี้ส่วนเสงสาในโรงธรรมศาลาเป็นเก้าตลาดต่อเต้าเข้าสู่เวียงแก้วและเนลปานนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลี โยสันนิสินโนวาระโพธิมูเรมาลังสะเสนังมาหันติงวิจัยโยสัมโพธิมาคัจฉิอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังอทังคิโกอริยปโถชะนานังโมคัปปเวสายาอุชุกมะโคอายังสันติกโรปานิยานิโกตังปนามามิธรรมังสังโฆวิสุทโธวรทากินายโยสันตินตริโยสัพพมลปะหิโนคุเนหิเนเกหิสมิธิปาโตอนาสะโวตั้งปนามามิสังฆังโยโสสมเด็จเลยพระเป็นเจ้าเลิศองค์ใดสันนิสินโนตนประเสริฐกว่าโลกโลกาทุกแห่งห้องตัวตะไหลพรหมผู้ขาตั้งหลายยอพนมก่อนนบนิ้วไหวตัววิธีตะวันตั้งปนามามิพุทธังตนพระจนแพ้มันตั้งหาที่ว่าสั่งผู้ขาไว้จุวันวาอิติปิโสภควาเป็นเก้าเงา56บ่อเศร้าคือกุลพระสีสัพปัญญูเจ้าหนอพุทโธสวาคาโตกุลพระสัทธรรมเจ้าได้38มาโกดแขวดพระสัทธรรมอันว่ากุลพระสังฆะก็มีว่าดูงามแต่มีตั้งแต่สุปฏิปันโนนัตตาจตุราสา14จัดแจงที่รวมกุลแห่งพระแก้วเจ้ามี108สั่งมาดูงามโกดแขวดวิไรเรืองผู้คาต่างหลายหูว่าวิเศษแต่นักหนาสาธุโอกาสาคาแต่พาติตะไหลรัตนาผ่านแผ่วคือพระแก้วเจ้า3ประการในกาลบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายตั้งยิ่งตั้งใจตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอพร้อมกับลูกศิษย์โยมเจ้าจุตนหนไปนอกหมายมีคณะศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่ต่างหลายก็ได้มาหือตานยังธรรมกติกเทศนาตานัง
และกับปิยพันธ์โภชนะพิกาหารกับตั้งปาริวานตานตั้งหลายและวัตถุไตยตานตั้งหลายมาถวายเป็นตานที่นี่จะขอกิตนาเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาอันใหม่มีแม่เกี่ยงคำสุภามูลพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็มีกันเทศนึ่งกันตานเอาไว้เสมยไปนาอันใหม่มีธรรมทำและมีต้นเงินอีกหนึ่งต้นเป็นต้นกฐินถวายตานไปหายังพ่ออุ้ยน้อยตันและแม่อุ้ยเงินแก้วแป้งจันและพ่อจันหรือพ่อทองสุภามูลท่านนั้นมาหมายมีในนัทพลสายเกี้ยวนางสมพันธ์ขานถมนายกิตติชัยสายเกี้ยวเด็กหญิงเพชรพิมพรสายเกี้ยวก็หามายังวัตถุไตยตานเพื่อว่าจักตานไปไหวเสวยไปนาและจักอุทิศาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ตานไปหายังเจ้ากรรมนายเวรแม่ธรณีสะท่านมาหมายมีนายนัทพลสายเกี้ยวพร้อมกับครอบครัวก็หามายังวัตถุไตยตานคมไฟ10 ดวงเพื่อว่าจักเสวยตานไปนาตานไว้เสวยไปนาถ้าจากนั้นมาหมายมีนายสุพรรณนางวาสนานางสาวลาลิสาโพสิริวัฒนาคมไฟอันจากตานเอาไว้เสวยไปหน้าถ้าจากนั้นมาหมายมีปอกิตติพงษ์แม่จันสมเอกวิริยาพรคมไฟ5 ดวงพร้อมกันนั่นพร้อมกันเทศอีก1 กันเพื่อว่าจักตานเอาไว้เสวยไปหน้าถ้าจากนั้นมาหมายมีนายสมบูรณ์นางอารีวงศาพร้อมโดยลูกหลานครอบครัวนายพลวิวัฒน์วงศานางสาวกมลศรีนางสาวกมลวันวงศาจักตานเอาไว้เสวยไปนาในธรรม1 กันเพื่อว่าจักตานไปหายังเจ้ากรรมนายเวรแม่ธรณีพร้อมกันนี่ก็ได้ปูจากุมไฟแห่ม5 ดวงเพื่อว่าจักตานเอาไว้เสวยไปหน้าถ้าจากนั้นมาหมายมีนายสมเพชรนางสุมาลีนายเนียรัตยาวุฒิคมไฟอีก5 ดวงเพื่อว่าจักตานเอาไว้เสวยไปหน้าถ้าจากนั้นมาหมายมีกันเทศมหาชาติ1 กันถวายตานวัดดอยจอมพออันหมายมีครอบครัวของนางพัฒสิทธิการครอบครัวนางอัมไพสุริยะชัยยาครอบครัวนายนันทชัยนางสุธีรากาวิตะครอบครัวนายบุญธรรมนางจันเพ็งสุวรรณดีครอบครัวของนายจรุนนางเพ็ญศรีหาเงินครอบครัวของนายบุญมีนางพรเพ็ญคิดอ่านก็ตกใจกันก็ตกลงปงใจกันตานทำ1 กันก็เพื่อว่าจักตานเอาไว้เสวยไปนาขอพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการจุงมีธรรมะเมตตาปฏิฆาหะไหวหน้ารับเอายังสปะของตานตั้งหลายผู้ค้าตั้งหลายได้ตานแล้วขอเป็นปัจจัยกำจูแก่ผู้ค้าตั้งหลายเพื่อได้อยู่กำจูศาสนาไปใจอย่าได้คราดอย่าได้คราแม้นว่าผู้ค้าตั้งหลายได้มรณาพรากนาสุวรรณโสปานจุ้งบางเกิดเป็นเกินเงินเกินคำกายขึ้นเมืองฟ้าอาจจะในยังจุงเป็นดังม้าแก้วอาจจะในสุวรรณนาวาจุ้งฮือเป็นดังเหือสะเป้าคำลำประเสริฐอัจจลาอันบ่หวั่นไหวภาวะสาคเรในน้ำมหาสมุทรสากรเตียราสาเพื่อจะขี่ข้ามไปสู่ชาติพรังยังที่อยู่ฝั่งกั้มหน้ายาวะนีปานังตลาบต่อเต้ารอดจอดถึงเวียงแก้วยอดเนรปานนั้นจุงจักมีบ่อเต้าแต่นั้นบุญญาราศีอันนี้มีมาผู้ค้าต่างหลายขออุทิศฝากไปหา
ยังหมู่วงศาพี่น้องอันตายจากห้องเมืองคนหล่อนเขาเจ้าได้เอาตนไปบ่อช่างไปตกห้องหวังจตุระอาบายก็ขอนาบุญตั้งหลายมวลฝูงนี้ไปโคดขายย้ายพรากคือได้ออกจากที่ยากพรากจากที่พานคือได้สุขเจยบานนั่นจุงจักมีแมนว่าบุญยราศีอันเขาได้สร้างไว้มีมากแล้วได้ไปเกิดตีผ่องแผ้วได้เป็นเทวาบุเทวดาเสวยสวรรค์ขอพระบุญตันอันนี้เล่าไปเติมสมพานหือจิมพินโยยิ่งกว่าเก่าได้100 เท่าพันปูนนั้นจุงจักมีบ่เท่าแต่นั้นผู้ข้าตั้งหลายจะขออุทิศบุญอันนี้ภายไปหายังบุญบุตรเทวบุตรเทวดาอันรักษาวัดวาอารามที่นี้เป็นเก้าตลาบต่อเต้าถึงพรหมยมราชคุดนาคน้ำต่ำไตปรมัยไอสวนนางทรณีสลีคูตาอามาตตนจำบุญจำบาทปุญจำน้ำหยาดไม้ตานจุงมาจักจุงมาจดเอาลายหมายเอาเจือแห่งผู้ฆ่าตั้งหลายกันโยยจุงมาพระตานุโมทนาตานแล้วมาขีดเอาใส่ในไว้สุวรรณพัตตาลาบคำสนำจำจือไว้ต่อหน้ากองตาบ่เท่าแต่นะเป็นดังฉายาร่มเงาที่ตนตัวไปทุกภาวะชาตินั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลี สาธุโอกาสะมายังพันเถทุปาบุภาราชตานังธรรมตานังสปาวัตถุนานาตานังสปาริวารังสังคาสาโอโนชยามาตุติยัมปิตาติยัมปิมายังพันเถทุปาบุภาราชตานังธรรมตานังสปาวัตถุนานาตานังสปาริวาระตานังอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะยาวานิปานายะสังวตันตุโนครับการโอกาสเวนตาลเพียงย่อมๆเนาะครับฮือกับเทวบุตรเทวดาได้ส่องหูเล็งหันว่าหมู่เฮาตั้งหลายได้กินได้ตาในวันนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหญิงทั้งชายทั้งวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือมาจากที่ใกล้และมาจากที่ไกลตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินร่วมทานในการวันนี้ก็ขอเป็นพระกุศลผลบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้ประสบผลสำเร็จในการตั้งใจในการตั้งจิตตั้งใจในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็ดีในการที่จักได้ทำบุญเพื่อเอาไว้เสวยไปหน้าก็ขอให้ได้สมมโนไมไฟอ้างเหมือนกันกูคู่กูคนครับโดยวันนี้วัดดอยจอมพอได้ตั้งธรรมเนาะท่านพระคุณเจ้าตลอดถึงแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมการร่วมงานครับต่อไปได้ปะกับท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยครับได้อูจากับพ่อแม่พี่น้องในโอกาสต่อไปกราบนิมนต์ครับตรวจสอบบอกให้เปิดเหียจะไปกินข้าวอีกอะ ปหลวงนานอาจารย์ล่นไปล่นมาศรัทธาวันนี้ได้หลายซองแล้วตอนเจ้าไปอันคืนเจ้าตีอีหลอดตั้งอย่างหัวเปิ่นอะแต่คืนก่อสองอาชีพนะแต่คืนนี่เป็นปู่อาจารย์กับเป็นคนเผาข้าวหลาม หนาวแกมาล่นไปเผาข้าวหลามฮะโอ้อีป่อเหลือกว่าข้าวหลามโต้ข้าวหลามจอมพอล้ำไม่แม่ตะคืนโอ้นั่นหลวงปู่เพิ่นถามหาข้าวหลามข้าวหลามถ้าจะมีอยู่นะโอ้อันกล้วยทอดจอมพอก่อนล้ำเนอะข้าวหลามก่อนล้ำข้าวหลามโอ้ใจไหมโยมแม่สีนวลนะโยมแม่สีนวลสุรินทร์มงคลมาจากลำปางอันนี้ใจถึงซะท่าบอกให้ลูกหลานครับรถไปส่งอีแม่รถมี2-3 คันมีไผครับจังเงี้ยจะได้ไปเหมาแท็กซี่ขนส่งบุญว่าอันนี้นะเหมาแท็กซี่ขนส่งมาใจถึงอ่ะเอาแท็กซี่กินข้าวได้ยังเดี๋ยวนี้แท็กซี่กินข้าวเต็มที่เนอะวันนี้แม่เลี้ยงเปิดเต็มที่อยู่แล้วปลาไปแอวเตยกระเดียวนะเนาะ
งานใหญ่งานเต็ดตั้งทำหลวงบ่ใจว่าตั้งได้ง่ายๆทำได้ง่ายๆศรัทธาลองพอเตอะกันสำหรับที่อยู่เนี่ยกันละ3 ปัน13 กันนะอย่างอื่นแฮมเนาะสปะสเปดถ้าบารมีบ่ถึงก่อนเนี่ยบ่ได้ดูเขามวนกัน ปีนี้ก็มีนะท่านอาจารย์มหานพดลประกาศว่าวันใดก็วันที่23ก็อย่าง23 เดือนธันวาก็อย่างนี้23 เดือนธันวาเนาะเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็มาอีกไหมเดี๋ยวกำลังเดินทางมาหันละใจเนี่ยลำปางเกาะของมจร้อนนะกันไหมสาธุอีแม่อุ้ยมอนโอ้ยแล้วก็อันลูกบ่าวบนกับยังอุ้ยมนพงท่าก็เนาะถึงอาจารย์สมชาติเขียนจดหมายกะมันลังเขียนจดหมายก็ว่าสตัง โยมแม่พงอายุ90ต่อใดก็ปี92ดู92อุ้ยมอนพงนี่มีประวัติคือเราเขาถามมาเขาป้ากันได้ก็อย่างก็เป็นว่าแฮม5 ค่ำก็อย่างบอกว่านะบอกเดือนบอกอย่างถูกมัดนะอุ้ยพงเนี่ยเป็นคนที่ว่าเขาตัวลำอีหรอตอนนั้นเดินทุดงยังลำอยู่ดอกอุ้ยพงอายุ91ก็เป็นแฟนรายการตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ฉันพระตาหารเพลเรียบร้อยแล้วกำรำสักกรรมเนาะหลวงปู่ก็คงจะเข้ากับปิกมาที่นี่ได้อุจาสนทนากับศรัทธาญาติโยมตั้งในนี่ตัวแล้วก็ตั้งที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเปิ่นฟังได้สถาบันเดียวนี้10 สถานีที่ออกอากาศไปอยู่ก็โดยมีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะได้เชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณไปสู่สถานีในเครือข่าย100.25 เมกะเฮิรตซ์อำเภอฝางวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะแล้วก็ของ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจผอ.สถานีก็ออกอากาศเชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณไปอยู่แล้วก็ตั้งเชียงใหม่ก็หลายสถานีเนาะตั้งห้วยตองซักก็มีตั้งสายไตก็มีตั้งห้วยตองซักมนต์เสียงธรรมจากเมฆแจ่มนอกจากนั้นก็มีสถานีของคุณโยมดารุณีซึ่งเพิ่นก็ได้มอบเวลาให้กับทางครูบาอาจารย์หลายชั่วโมงต่อวันแต่ก็สลับซับเปลี่ยนกับเป็นรายการของทางสถานีเปิ่นโดยอนุโมทนาอนุโมทนาบุญกับเจ้าของสถานีปอเลี้ยงเอียงคำทั้งหลายตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่มีสถานีวิทยุอยู่กับวัดกับวาออกอากาศบริการประชาชนเนาะเป็นวิทยุธรรมะรายการธรรมะเป็นส่วนใหญ่วิทยุของพระก็วิทยุธรรมะนะศรัทธาฝากบอกเจ้าภาพที่ลำปางนี่เหรอเจ้าภาพเป็นอยู่นี่เนี่ยคุณน้องโยมบุญที่ลาเนี่ยเปิ่นบอกว่าจิ้นหนึ่งจิ้นทอดเปิ่นอร่อยอร่อยนะแล้วก็ห่อไปตัวนั่นนะบากินมดบาใจว่าบ่ล้ำนะจะห่อไปปั่นคนที่บ้านนี่ว่าเอากันไปก็เดี๋ยวเต้นนะขออันใบมาก็หิวเห็นมะมดเสร็จกันแล้วกันเนอะปนานก็ห่อไว้เนอะปนานก็เดี๋ยวก็จะต้องมาเปลี่ยนให้ป้อบ่เปลี่ยนเอาบ่ กำลังจำเลย3 กรรมตีวัดอันบ่อนจอมพ่อนี่ศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นพระเถรเนนน้อยศึกษาลาเพศไปเป็นปน้อยปนานก็ปีกมาดูแลวัดวาอารามเป็นปู่อาจารย์หลายวัดหลายวานะที่เป็นปู่อาจารย์แต่ว่าเวลามีงานมีการที่ม่อนจอมพอเขาก็ได้มาช่วยกันแต่ปหลวงหนานบุญธรรมจะเป็นลักในพระธาตุจอมพอเนาะก็มีหลายปนานเนอะปนานห้าวปนานรัชวินปนานอย่างแหมบอกว่า7-8 นานเพื่อนกองกันอยู่นี่ศรัทธาญาติโยมกองกันอยู่นี่คือเวลามาก่อนนอนเนี่ยนะว่างก็มาจัดรายการแล้วก่อนนอนนี่นะถ้าปนานไปไหนหายไปวัดก็มาอยู่กับหลวงปู่เพชรเนาะ
นี่ก็คือผู้หมักบารมีเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระลูกพระหลานตลอดถึงชมรมปน้อยปนานนี่หมู่ปน้อยปนานเปิดเอามาอบรมมดหลวงปู่เนี่ยไผ่อู้บัดถูกบัดทิมอย่างจับมาเขกหน้าแข่งมดก็เลยกลายเป็นมีหลักการในแบบเดียวกันซะท่าต่างเพศนี่บอกค่อยพิษค่อยพลาดต่อใดเจริญปอนหา กำลังเดินทางมารถมันนักวันหนึ่งนั้นนะ3-4 ตนเป็นนะนักรถลูกเน้นลูกเน้นไอ้แล้วก็เปิ้นมีแล้วเปิ้นฉันแล้วก็มาเดี๋ยวเขาก็เอาใส่อันนี้ไว้เอาไว้เปิ้นไปใส่ตู้เย็นมันผูกเอาจ้ะเนาะ ลูกเน้นไอ้แล้วก็ท่านเสน่ห์การลงแล้วก็ตุปีดดานุพลมุนิวังโสเสน่ห์การหลงเดี๋ยวก็ช่วงบ่ายนี้ก็มีตึงร้องไห้และน้ำตามีน้ำตาและเสียงหัวเราะนะเสน่ห์การหลงครับอันตุปีต้อมตุปีเกนี่ต้นตำรับเตดมหาจาตุแบบประยุกต์นะสถากระเดียวสถาก็จะได้รับฟังเพิ่นตอนบ่ายนี่ไผ่มันถ้าไข่รับเนอะกระเดียวไข่หัวกันเศร้านะมูติรับก็โอ้เขาไข้หัวอย่างกันตื่นมาก็ไข้หัวต่อกันไปท่านเสน่ห์การหลงนะหรือว่าท่านอาจารย์เสวตปัญญาวชิโรแล้วก็ท่านอาจารย์ดานุพลมุนิวังโสหรือว่าตุปิเกที่อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องตังเวียงป่าเป่าได้พบปะก็คือท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะสถาเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเขตติดต่อกับเวียงป่าเป่าเฮาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตวันนี้ท่านอาจารย์มีงานนักเนอะท่านอาจารย์มหานพดลเนี่ยโอ้อาตมาหันเปิดแล้วถึงมาเกิดเปิดได้หรอตีหนึ่งตีสองกับวัดกับวาอีปอยแม่เดินทางมาวังเหนือไปเตะที่ไหนกลัวจะได้กลับถึงวัดนี่แล้วบางเตือ3-4 งานบักไข่หันหน้ากันนะอย่างกับคนถามกันเอาตะกี้ก็ตักกันตั้งเฟซบุ๊กนะเปิดว่าเดินทางแล้วเนอะอีหรอเขาก็ว่าอาจารย์ตันเพนก็โอ้บัตัน ก็เดี๋ยวก็มาถึงละภารกิจเป็นนักศรัทธาเป็นพระสงฆ์นี่ถ้ายิ่งมีความรู้ความสามารถแล้วก็ยิ่งมีเป็นผู้ที่มีจิตอาสาหับภาระธุระนักนี่นะเขาตึงหมอบเฮือติ๊กท่านอาจารย์ปูเป็นเจ้าคณะอำเภอกดตุกแล้วปอละอีหล่ะเอาไปเอามาเปิดขอเฮือไปเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บาฮับก็จะเป็นฮับพระสงฆ์พระผู้ใหญ่ตั้งบนหลวงปอดภาคสั่งการลงมาว่าโอ้ต้องไปช่วยการช่วยงานแล้วจำเป็นต้องใช้คนแบบท่านก็จำเป็นต้องลงไปทำงานสถาวันนี้ก็ละงานสวะงานตังลำปางหลายงานนะหันว่า2 งานเนื้อสถามีงานกฐินงานหนึ่งแล้วก็งานบรรยายเนาะอีกงานหนึ่งท่านอาจารย์ก็เลยสวะมาเพื่อจะมาร่วมบุญกับหลวงปู่เพราะหลวงปู่เนี่ยนิมนต์โดยต่างขยันขยอโดยท่านอาจารย์ต้องไปฮื้อใดนะวะผมมาวัดบรรพตสถิต3 เตือนแล้วท่านอาจารย์มหายังไปวัดผมกำเตือวันนี้ก็มาละ ก็เดี๋ยวก็จะได้ปะแต่ท่านอาจารย์จะเทศเป็นองค์สุดท้ายเป็นการสรุปนะศรัทธาวันนี้จะสรุปในเรื่องราวทั้งหมดเรื่องของอานิสงส์เรื่องของเหตุของผลในการตั้งธรรมหลวงต่างๆท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีถ้าศรัทธาทั้งหลายติดตามฟังรายการทางวิทยุก็จะพบปะเปิด22 นาฬิกาถึง20 นาฬิกาถึง22 นาฬิกาทุกวันพุธปลายเดือนวันพุธปลายเดือนก็ก่อนจะสิ้นเดือนนะเดือนหนึ่งมันจะมีอยู่3 พุธด้วยกัน4 พุธด้วยกันศรัทธาท่านอาจารย์จะเข้ารายการ20 ถึง 22 นาฬิกาวันพุธสิ้นเดือนเนาะพุธที่4ของเดือนส่วนวันอื่นๆเนาะต้นเดือนพุธที่2ของเดือนพุธที่3ของเดือนท่านอาจารย์เปิดจัดรายการเวลา18 ถึง 20 นาฬิกาเป็นถ้าศรัทธาญาติโยมเคยได้ฟังเปิดก็จะได้จะประทับใจ
จะชอบใจว่าเปิดสอนธรรมะเข้าใจง่าย มีอุปมาประไมยชัดเจนฟังแล้วบ่ต้องแปะเนี่ยบางเตือฟังแล้วต้องไปกึดคนเดียวแหมว่าอย่างไรนะท่านอาจารย์พระมหานพดลนี่เหมือนกับว่าจี้ป่าเป็นป่าจี้ปูเป็นปูสามารถบรรยายให้เราหันภาพได้ชัดเจนเรื่องของต่างๆเรื่องของสังคมท่านถอดรหัสเรื่องนั้นเรื่องนี้คนก็เข้าใจตัวเปิ้นอันนี้วันนี้ก็จะมาถอดรหัสนะเรื่องของตั้งธรรมหลวงวัดเตศมหาจารย์เนี่ยศรัทธาตะกี้ศรัทธาญาติโยมเนาะเอาสตังค์มาฝากเนอะถวายปัจจัยไปสนับสนุนช่วยเหลือการสร้างห้องน้ำที่วัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์บัได้ทำซองผ้าป่าเนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายถ้าอีปล่อยอีแม่จะหอมก็ใส่ซองมาก็เขียนว่าหอมห้องน้ำวัดปากตังเจริญห้องน้ำตอนนี้สร้างพร้อมกัน2ที่วัดบรรพตสถิตที่หนึ่งแล้วก็วัดปากตังเจริญที่หนึ่งศรัทธาจะหอมที่ไหนหรือว่าจะหอมถึง2ที่ก็จดจื่อของท่านฮือดีเขียนรายการฮือดีเนอะฮัลโหลจากตังใดเอ่ยตังปุ้นกะตอนนี้สัญญาณของเขาก็ยังออกอากาศอยู่เนอะศรัทธาออกอากาศโอ้ได้ไม้มาแหบตัวก็อาจารย์โอ้แต่เจ้าเสาะหาไม้ ลู่ไม้กันอาจารย์3คนลู่ไม้กันเป็นประเวิร์ดนะบางครั้งใครอู้ไม่อยู่ไกลอันนี้ร้องไม่ไม่ไรหลวงปู่บอกอาจารย์บ่ายโมงดูเอาทดสอบ2-3ไม่ดีกว่าเก่าฮะเสียงม่วนนี่กันอูไม่นี่ตั้งเจ้าบ่ม่วนอย่างอี้เนี่ย ละของเก่าเมาของใหม่แหมแล้วเอาประนานประกาศมาเพิ่มเติมประกาศให้เพื่อนได้รับทราบครับก็หมายมีนายรัฐนะครับปรัตวงศาครับร่วมทำบุญมานี่แถม100 บาทครับพร้อมกันนั้นแม่เฮือนแก้วตะฟันร่วมทำบุญเกิดปีมะเสงเนี่ยครับแล้วก็ปอเติงตะฟันร่วมทำบุญเกิดปีชวดปีหนูเนาะครับก็สาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านที่ได้บริจาคถึงแม้ว่าบัดได้มาได้ยินเสียงก็ได้บริจาคมานะครับใส่ซองข่าวมาก็โดยบุญกุศลที่ทางสถานีวิทยุดังไปถึงบ้านเนี่ยครับก็เลยได้บริจาคร่วมบริจาคมาก็ขอเป็นบุญเป็นกุศลให้กับท่านที่ได้อ่านชื่ออ่านนามไปนะครับก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันคู่คนครับในวันนี้หมู่เฮาตั้งหลายก็บาละบณีกันเนาะครับในการตั้งธรรมหลวงของวัดดอยจอมพอพี่น้องตั้งหลายก็มาออกบุญกินบุญตานด้วยกันครับขอขอบคุณครับพี่น้องที่ฮือหงตาลนะครับบุญทำบุญต่อก่อบุญใหม่โดยความเมตตาดังคำพระคำเจ้าเปิ่นบอกว่าโลโกปถัมภิกาเมตตาสุภาวิตังนะครับเปิ่นบอกว่าความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเนาะค้ำจุนโลกเฮาบ่ฮือได้เดือดร้อนฮ้อนไหมก็เหมือนดังพ่อแม่พี่น้องได้กินได้ไหวเนี่ยเนาะทุกผู้ทุกคนเปิ้นมีความเมตตาให้กับหมู่เฮาก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีจิตใจใฝ่เอื้อต่างบุญร่วมเกื้อหนุนในพระศาสนาก็ยังว่าครับเปิ้นบอกว่าทุกอย่างเมื่อเฮามาเฮาก็บ่เอาอย่างมาเฮาจะไปก็บ่หันว่าจะเอาอันอย่างไปครับเปิ้นถึงบอกว่าอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวเพียงชั่วการจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายครับส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้
ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญปอนครับได้สร้างคุณงามความดีไว้เหมือนกับครูบาเจ้าศรีวิจัยเนาะไปตังใดไปหันขี้มือโอ้อันนี้เป็นผลงานของครูบาศรีวิจัยลูอีนี่ครับตรงกันข้ามผู้ที่สร้างความบดีไว้พอเอ่ยชื่อออกมาเขาถึงบอกว่าบ่ต้องไปอู้ถึงมันนะ มันถึงให้เกินนี่แหละครับไปดีกับไผ่ก็อย่าครับอันนี้ก็ถือว่าเฮาสร้างไว้เพื่อเป็นเสบียงให้กับหมู่เฮาในโอกาสข้างหน้าเงินทองจะพาเฮาไปก็อยู่ที่ตึกหงยานะครับลูกหลานนั่นกาก็จะพาเฮาไปตึกป่าจ้าป่าเหี้ยวจวนเขาไปตัวแหมไปส่งแม่อุ้ยไปส่งป่อยแม่ไปก็บ่ไปก้มหน้ารับตาไปคนเดียวเตอะอีนี่ครับและก็เฮาไปด้วยไผ่อะครับก็ไปด้วยบาปด้วยบุญกุศลด้วยบาปด้วยบุญเนาะสร้างบุญนักไว้ก็จะไปในทางที่ดีทางสร้างบุญบานักก็ไปในทางที่บาดีเนาะก็เพราะฉะนั้นครับการสร้างสมซึ่งบุญนำความสุขมาฮือปุญญังโจเรหิทุหารังบุญอันโจรนำไปบ่ได้ครับใครจะมาป้นเอาจากตัวเฮาไปนั่นยากเนาะครับบ่ได้ในการบุญการกุศลก็ด้วยการที่เฮาทำมันของมันอยู่ในจิตในใจนะครับสุโขปุญญสะอุจโยการสร้างสมซึ่งบุญนำความสุขมาฮือความสุขกายความสุขใจความสุขบุญนั่นเป็นนามธรรมบาหันเป็นตัวบาหันเป็นตนนะครับบุญบาหันมาบาปบาหันมามงครับพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจเฮาเต้าอันครับวันนี้หันพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานสำราญใจในการทำบุญวันนี้ครับสร้างบุญไปเตอะจักบ่อสูญลายจักสุขสบายต่อเท่ากุ้มเท่านะครับอันนี้ก็เป็นความจริงนะครับสร้างบุญไว้นักเฮาถึงบ่เดือดร้อนเนาะครับบุญนั่นที่จะเป็นเครื่องที่ปกปักรักษาเฮาในโอกาสข้างหน้านะครับระวังพูดถึงเรื่องบุญเนี่ยครับเนาะแม่อุ้ยนั่นตายไปครับแม่อุ้ยตายไปปะใส่ยมพบาลถามว่าแม่อุ้ยอยู่ยังบ้านยังจองเมื่อเป็นคนนั่นแหละแม่อุ้ยได้ทำบุญอย่างไหว้พ้องครับแม่อุ้ยก็เกิดไปเกิดมาได้ทำบุญกับครูบาตนหนึ่งนะครับในการยกจ่อฟ้าหรอครับยมพบาลได้หู้ได้หันต่อสอบหู้เล็งหันเซตซัดแม่อุ้ยแม่อุ้ยอธิษฐานนะครับแม่อุ้ยอธิษฐานเนอว่าแม่อุ้ยได้ทำบุญตรงนั้นตรงนี้แม่อุ้ยก็อธิษฐานหาครูบาที่ได้ทำบุญด้วยกันครับความอธิษฐานนั่นพดไปหาครูบาว่ะครับครูบาก็ตายไปเหมือนกันครูบาขึ้นมาว่าแม่อุ้ยเฮ้ยไปเดือดอย่างนักหนาครูบายังอยู่ปื้นแม่อุ้ยเพอยู่ว่าครูบากระตกมรหกรู้นี่ครูบาตกมรหกว่ะครับแม่อุ้ยได้ขึ้นสวรรค์ก็เพราะว่าแม่อุ้ยได้ทำคุณงามความดีมานักเนาะวันนี้เฮาทั้งหลายได้มาปะกันอย่างกับคนเฒ่าเพิ่นว่านะครับสลิดสลักถ้าบุญมานักเขาตึงบ่ได้หันกันครับด้วยบุญกุศลต่ออันเนาะที่จักได้หันกันครับก็โดยวันนี้มีวันนี้ได้นะครับสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะที่เพิ่นว่ากันนะครับ possible ภาษาสมัยบัดเดียว possible เนี่ยครับสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้ครับก็เป็นไปได้แล้วเนาะเพราะหนึ่งก็การสร้างแปลงจ้างปัจจัยนาเคนจ้างเผือกแก้วงางอนกว่าจะสำเร็จลงได้นะครับก็ใช้ความอุตสาหะชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องผู้มีส่วนร่วมได้ปากันแปลงได้ปากันเอาขึ้นมาวัดดอยจอมพ่อนี่ครับใครจะปักต้นเราจะได้ตาลจ้างนะครับ
ในธรรมนครกันเนาะเปรียบเสมือนว่าพระเวสสันดรได้ลงจากเขาวงกฏมาได้มาสู่บ้านสู่เมืองยังเมืองสีพีนะครับเมืองเจตุตละนากรอันเป็นเมืองเก่าเมืองเดิมที่เพิ่นเคยอยู่นะครับสาเหตุที่ไปก็เพราะเอาจ้างเผือกแก้วงางอนเนี่ยไปฮื้อกับเจ้าเมืองกาลิงกาลาดเมืองกาลิงกาลาดนั่นมันเป็นเมืองที่แห้งแล้งครับจ้างปัจจัยนาเคนไปอยู่ที่ไหนทำความชุ่มชื้นความจุ่มเย็นอยู่หั่นพระเจ้าเมืองกาลิงกาลาดใจพราหมณ์8 คนมาขอพราหมณ์8 คนมาทูลขอแล้วพระเจ้าเวสสันดรก็ฮื้อไปในเมื่อฮื้อไปแล้วเนี่ยเจ้าเมืองสีพีนะครับเจ้าเมืองสีพีเดือดร้อนไปบอกเฮ้ยพญาสนใจป่อของพญาเวสสันดรเนี่ยพญาเวสสันดรถูกป่อเนรเทศนะครับในสาเหตุที่เอาจ้างฮื้อตาลก็เพราะฉะนั้นจ้างนี่เป็นส่วนหนึ่งในธรรมมหาเวสสันดรครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องไผจะร่วมปัจจัยเนาะเราจะได้ตานจ้างปัจจัยนาเคนแน่บันแน่ครับพ่อแม่พี่น้องครับวันที่จะเอาออกจากที่บ้านป่าซ่านเนาะครับฝนก็ตกลงมานี่แน่จ้างปัจจัยนาเคนไปอยู่ตรงนั้นเสร็จสัตว์ตำถนนหนทางฝนตกปรากฏว่าละอ่อนที่ปนานบุญนาคเอามาห่วมกินห่วมตาลห่วมบุญก็เปาะเปียน้ำเปียฝนไปหมดเนี่ยครับก็เสมือนว่าหมู่คนตั้งหลายที่ได้ห่วมกินห่วมตาลได้ห่วมเอาจ้างมานะครับก็เหมือนกับว่าสมัยก่อนก็อาจจะได้ทำบุญห่วมกันมาถ้าเป็นตั้งหนังก็เปิ่นบอกว่าบุพเพสันนิวาสนะครับได้ทำความดีไว้ในปังก่อนห่วมกันถ้าเป็นต่างธรรมเนาะถ้าเป็นต่างธรรมนี่เขาก็ได้เป็นบริวารกันสมัยนั่นนะครับ2,000 กว่าปีเนาะมาถึงบัดเดียวนี่หมู่เฮาทั้งหลายตะกอนถ้าจะเกิดที่เมืองสีพีบ่ฮู้นะครับได้เป็นบริวารของพญาเวสสันดร จึงได้มาปะกันมาในหนนี้เนาะจะเป็นกี่ชาติกี่ภพบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้เนาะครับนี่คือบุญเก่าบุญหลังที่หนุนให้เฮามาได้ปะกันครับถึงแม้ว่าบ่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนาะเฮาก็อยู่ในเป็นสัมมาทิฏฐิมีความคิดชอบหันชอบเนี่ยนะครับบ่ผิดแผกแตกจากขนบธรรมเนียมไปนะครับอันนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เข้ามาสู่ยังเรื่องของตั้งน้ำตั้งธรรมครับถ้าหากว่าหมู่เฮาถ้าบ่เดินด้วยกันอย่างอีจ้างถึงจะได้ปะกันนะเนาะคนหนึ่งไปตั้งเหหนึ่งคนหนึ่งไปตั้งเหย่างนะครับอันนี้คือมาด้วยกันมีแหมเรื่องหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องมี2 สหายนะครับ2 สหายคนหนึ่งนี่เป็นคนตุกหาเจ้ากินค่ำเนาะแฮมสหายคนหนึ่งนั่นเป็นคนมั่งมีสีสุขอยู่พ้องพอวันพระวันศีลสหายคนหนึ่งได้ไปฟังธรรมที่วัดเข้าพรรษาสหายแฮมคนหนึ่งนั่นเอาเบ็ดไปกล่องเบ็ดไปใส่เบ็ดที่น้ำเหมืองเนาะสหายคนที่มั่งมีสีสุขจวนไปสหายคนที่ตุกบอกว่าข้าไปข้ากระตึงบะหมี่เข้ากินนะเมื่อแรงนี่นะข้าจะไปจมเบ็ดเถียกรรมก่อนเนี่ยครับพอดีแยกทางกันตรงนั้นเพราะทางมันทางส่วนทางกันเนาะต่างคนก็ต่างไปคนละสาขาอาชีพป้อคนสหายคนที่มานั่งฟังธรรมที่วัดพอเปิ้นทำเปิ้นจบเนาะเปิ้นตีก้องอย่างเฮาเขาตีกันเนี่ยกะครับอุ้ยเนาะสหายคนที่จมเบ็ดปุ่นบอกกองได้ยินเสียงก้องยกมือไหว้สาโอ้ทำจบดูนี่สาธุข้าพระเจ้าก็บ่ได้ไปขออนุโมทนาตัวเน้อครับส่วนสหายคนที่นั่งในวิหารก็มานั่งกืดเสี่ยวข้าเนี่ยไปจมเบ็ดถ้าจะได้ปลาตัวใหญ่ตัวหลวงเนาะ
จะได้แกง จะได้เอาเป็นอาหารนี่หรอเฮามานั่งอยู่นี่บัดได้อย่างสักอย่างนี่หรอเอาไปเอามาผลสุดท้ายสรุปออกมาสหายที่มานั่งฟังธรรมไปได้อย่างสักอย่างจิตใจว่าจิตใจมกมุ่นไปกับการที่สหายไปเอาป๋าครับครับนั่นก็ที่ปนานเล่ามาก็แสดงว่าตัวไก่ใจใกล้ครับเนาะสหายคนที่ไปตกเบ็ดนี่ใจใกล้ได้ยินเสียงก้องครับยกมือสาธุยกมือสาธุขณะที่จอมเบ็ดอยู่ซ้ำครับตรงกันข้ามกับคนที่นั่งฟังธรรม ใจก็ตัวใกล้แต่ใจไก่ครับ นี่ครับนะวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกับอนุโมทนาเนาะวันนั้นครับเจ้าภาพเจ้าของโฮงจานโต้กินกันเนาะครับกินกันอิ่มน้ำสำราญพ่อแม่พี่น้องได้ฮื้อกินฮื้อตานเนาะก็ถือว่าหมู่เฮานี่ตะกอนตึงหมู่ที่มาอยู่นี่ที่มาหันที่มาทับด้วยกันเนี่ยคงจะเป็นสหชาติครับรุ่นของพระเวสสันดรเนาะแม่นถ้าอันเฮาตึมได้ป้ากันนี่ครับได้ป้ากันนะคนตึงบ้านตึงเมืองเฮากับมีกับหมู่เฮาเนี่ยเนาะครับขนาดแม่เป็นลูกลำปางเหมารถมาแหมซ้ำครับมาบัดได้ย่ำเพราะเอาของกินมาสู่ครับสุดยอดล้ำแต่ใจถึงเล่มร้อยเกินร้อยก่อนเนาะครับเกินร้อยแหมตะกอนก็ถ้าจะเกิดอยู่เมืองสีพีด้วยกันนะครับครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านผมนี่จะอยู่ทั้งใดมั่วเนาะจะอยู่ด้วยทหารด้วยจ้างก็อย่างหัวมั่วเนาะครับหมู่ที่บัดได้มาที่บัดใจสหชาติเนาะอาจจะเป็นผู้ที่บัดได้เดินทางร่วมกันกับพระเวสสันดรเนาะอันนี้ถือว่าได้สร้างบารมีมาด้วยกันนะครับว่าสร้างไปเตี่ยวสร้างไปจนกระทั่งพบพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ถ้าหากยังบ่ป้นจากวัฏสงสารนี่เนาะแน่นอนครับแต่ใจจริงแล้วทุกคนนี่อยากจะป้นเนาะหวังพระนิพพานเหมือนกันหมดกุคนนะครับแต่เขาก็กันไว้เขาก็สร้างไว้กับของไผ่ของมันแข่งรถครับแข่งเหือปอแข่งกันได้ครับแข่งบุญแข่งวาสนาอันนี้ยากอยู่ครับแข่งกันบ่ได้เนาะทำไผ่ได้ไผ่บ่ประมาทเนาะครับไผ่ที่มีใจใส่ศรัทธาแน่วแน่เนาะครับก็จะมุ่งมั่นได้นะครับครับขอขอบคุณโฮงตาลของคุณพองแม่ที่อยู่ไร่บุญกาหลงนะครับแต่เจ้าได้ติดต่อครับผมเนาะเปิดได้มาออกโฮงตาลนะครับขอบคุณโฮงตาลของวัดดอยจอมพอที่ได้ทำขนมครกกล้วยทอดครับครับที่ได้เอามาเพื่อเหลือเชื้อจุนเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องโมร่วมเดินทางด้วยกันมาเนาะได้กินอิ่มน้ำสำราญครับเหมือนกับว่าตะกอนเนี่ยไวสาก็เวสสันดรบุญครับสร้างบารมีไปเขาเกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะครับเกิดมาเพื่อสร้างบารมีทำบุญต่อก่อบุญใหม่ครับนะครับไปด้วยกันอย่างกับโทรศัพท์หรอครับโทรศัพท์เนี่ยถ้าต่างมันเสี่ยงเนาะมันบอกว่าเติมเงินด้วยสิคะนี่ว่าครับก็เหมือนกันถ้ามันปากได้อย่างกับโทรศัพท์ไม่ว่าเติมบุญด้วยสิคะครับ ซึ่งการทำบุญเนาะการติดตามครูบาอาจารย์นะครับขึ้นสีขาวที่ฟังทั้งบ้านก็ดีที่เทวดาประจำตัวส่งเสริมอย่างไม่ที่จังหวัดลำปางเนาะครับลูกหลานมาได้อยู่เหมารถแท็กซี่มาคนเดียวเลยเนี่ยใจถึงนะครับใจสั่งมาเนาะถ้าใจบ่ถึงใจบ่สั่งมานี่ยากเนาะทางพุทธศาสนาเป็นว่าเป็นบุคคลที่ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้โดยยากครับเนาะบางคนก็จะว่านี่อยู่ไกลอย่างนี้นะขนาดอยู่ใกล้ยังว่านะ
ไปก่อนเตอะการข้ามีหลายเป็นวัดจามไอกวนใจตู้เจ้าอีโล มีที่ข้ออ้างหมดเหรอ ครับ เจ้าก็ดีไปใจนาควายมาก็ดีไปใจให้ ตาวันตกต่ำใต้ก็ดีไปไล่งัวไล่ควายเห็นปะ โด อ้าง มีกับพระอันนี้บนห้องว่ามีห่วง ครับ มีห่วงมัดไว้นะครับห่วงที่สำคัญที่สุดเนาะ ครับ 3 ห่วงเนี่ยซึ่งเป็นคาถามัดตาสังพวกนั้น โอ้เนาะครับ พุทธคีวัง อันอย่างนั้น อันนี้บ่วงมัดลูกเป็นห่วงมัดคอไว้ โอ้ ไปไหนก็บ่ได้เป็น เนาะ ห่วงลูก พุทธคีวังทะนังหัตเถ ทรัพ ทะ ย์ นัง นี่ ก็คือทรัพย์มัดมือไว้นะข้อที่3ภริยาปาเท งั้นเมียมือไปก็ เมียมัดแข่งไว้ อันเนี้ยเป็นคาถาที่สัปเหร่อเปิ่นมัดตราสังนะเป็นคาถาที่เป็นมัดตราสัง ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเนาะเป็นปริศนาธรรมเพราะฉะนั้นไผ่ที่บ่มีห่วงเป็นคนที่อิสระจะไปไหนก็ได้ไปตรงนั้นก็ดีทรัพย์สินสมบัติก็มีอยู่ แต่บ่ฮือมันมัดกับเขามันพ่อง ครับ จะไปกกว่าขโมยขึ้นบ้านเนาะกลัวเปิดมาลักเขาก็ลักของไปเตี่ยฟังธรรมวัดดอยจอมพอวะนี่กี่ยานักอันนี้เป็นห้องว่าผนังหัดเถมัดมือไหวทรัพย์สินมัดมือไหว ไปก็อันนั้นจะหาย ว ขาหน้าบะเต้าขาหลังหรอว่ากันนะครับ แต่ทุกท่านทุกคนที่ได้มีโอกาสมาวันนี้ม่วนเนาะก็ขอเป็นสื่อคือกับทุกท่านโร่กำเดียวหันซ้ำให้บนนั้นครับ เนาะองค์ธรรมกถึกองค์นักเตศ3ธรรมาสนะเนาะขึ้นกำ3เลยนะไม่ที่ไหนก็เดียวพระคุณเจ้าองค์ธรรมกถึกจากจังหวัดลำปางอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านมหาวาตะกี้ไข่หัวกันอ้วนๆนะครับเปิ่นมีมุกตลกมีสอดแทรกเนาะ ครับอย่างที่กับผมว่าตะกี้เนาะว่าจวนไปวัดเนี่ยเนาะไปก่อนเตอร์การค้ามีหลายนี่นะครับมีแถมคนหนึ่งในส่วนของความอ้างโลครับความอ้างไปเขาไปฟังธรรมด้วยกันบออีเนาะไปเตอะอีเนาะไปเตอะข้ามมีเวลาอีนะครับไปเตอะข้ามมีเวลาเปิ้นบอกว่าจวนไปวัดเหมือนจวนไปตายจวนปาดจิ้นควายมีดฆ่าไหนหั่นว่าครับผมก้องว่าจวนไปเรื่องปาดจิ้นควายเลยมีดฆ่ามีไหนนั่นทีละซ่อหามีดล่ะครับอันนี้เป็นห้องกับใครหาเนาะ ครับชีวิตของเขามีเวลาสั้นเนาะครับสั้นขนาดเพราะฉะนั้นจะต้องรีบขนขวายในการสร้างของไผ่ของมันเนาะครับมันจะเผื่อแผ่กันได้แต่ฝากกันมาได้อย่างเช่นฝากหอมตีนหอมตาลเนี่ยเนาะครับบางท่านบางคนอยู่ที่ตั้งบ้านโอ้ได้ยินเปิ่นดันนี่ได้โอนเข้าบัญชีได้บ่นั้นนั่นนะครับโอนเข้าบัญชีมาหอมคนที่อยู่ที่นี่นะมีเพื่อนมีฝูงมีคนนั้นคนนี้โทรหากันโอ้ฝากอันหอมปักก็เปิ่นเดิมมาเดี๋ยวนี้โอนแล้วมาเดี๋ยวมันสมัยเนาะครับสมัยใหม่อายุของคนเฮาเนี่ยพี่นานครับโดเปิ้นแบ่งเป็น4จั่นนะ4จั่นก่อน4ขยักเนาะ4ขยักครับขยักไหนมีขยักที่1อายุคนโดคนนี่มันเป็นเรื่องยุ่งอะครับกลไปกลมากลไปกลมามันยุ่งเนาะเปรียบเสมือนควายอะครับคนนี่เอาคอคนเข้าใส่กระเป๋าเอาคอควายมาผสมใส่ครับแล้วควายเนี่ยถ้ามันใส่น้ำมันกวนข้าวหรอครับ มันยุ่งหมอกใดเนาะอันนี้คือคนบนว่ายุ่งเนี่ยครับอายุคนพอมาอายุที่2ขั้นที่2อายุควายเสวยอายุควายครับเสวยอายุควายปูแทนญาติแทนเปิ้นแปลงอายุเฮอเนาะครับคนละแต่ใดก็กี่ปีก็หลายปีอยู่เนอะครับคน25ก็20 ปี20 ปีครับคน20 ปีควายก็ได้20 ปีเหมือนกันควายบอกเอาควายบอกว่า20 ปีมันนักลำไปเพราะว่า
คนมันใจเฮาไถนาเฮาบ่เอาเว้ยเอา จะไปเป็นขี้ข้ามันอากาศเนาะ บ่เอา ครับ บ่เอาถึง20 ปีอะ ครับ เอา เหีย 10 ปี 10 ปี แฮม10 ปี คนขอ เอาขออายุไว้เพราะฉะนั้นได้30ล่ะ30ช่วงคนที่ช่วงอายุ30เนี่ยยะการปรโรแหงเพราะนั่นเสวยแหงควายเสวยอายุควาย ครับ เนาะ ครับ เสร็จแล้วแฮมช่วงหนึ่งก็อายุวอกครับ วอกเปิ้นเฮืออายุมา15 ปีเนาะ15 ปีนะครับวอกก็ขี้ข้านอยู่ไปเมินขอเฮียสัก5 ปีขอคืนขอคืนเนี่ยปูแทนยาแทนเด้อครับคนนี่มันหลบไปขอเปิ้นมาตะกี้เอาอายุควายแล้วเอาตอนนี้อายุวอกครับวะอายุวอกแฮม10เป็น40ล่ะอายุหมาก่อนก่ะมันมีอายุหมาครับอายุหมาแฮมเนาะหมาก็เอาไปคืนครับโอ้บาทนั่นน่ะเฮ้ยไอ้ตามที่ผู้แทนยาแทนเฮ้ยมันนักลงไปเอาคืนคนก็ไปขอแฮมขอแม่แฮม10 ปีคนนี่มันหลบลงครับช่วงนี้มาเปาะถึงอายุควายอายุคนอายุหมาเนาะครับหมานี่ก็ประมาณสักสุมาเถอะเนาะครับ7-80มันก็รวมกันแล้วเนาะครับ7-80นี่มันใครไปไหนอะใครเผาบ้านแล้วอายุวอกแฮมไปขออายุวอกมาเปาะแถมมั้งครับวอกเอา5 ปีเหลือ10 ปีของวอกนั่นคนเอาแหมเอาแฮมเป็น90คนช่วงอายุ90นี่จะสาวหยาบๆมาเด้อเนาะได้กินสาวตีนสาวมือน่ะเก่าหันยอกๆแง่ๆนะครับเวลานั่งนี่ปะโจ้เนาะได้กินแล้วว่าบ่ได้กินครับแต่ว่ามาน้อยมาอีแม่กินจีนวันค่ำไม่รู้ครับกับเปิ้นมาวันเดียวอีแม่เนาะเพราะมาหันใจคนที่มันอยู่ด้วยตลอดครับนั่นอย่างกับเพลงที่มันว่าเนาะแกงผักกาดนี่อย่างล้ำแต่ล้ำว่าฮะอีหรอคนนั่นเอามาฮื้ออีหรอครับไปใจอย่างอีแม่เฮาน่ะฝากเขามาปุดโตปุดติเตอร์เมนหาบึ้งใจมาเป็นครับนั่นช่วงอายุของคนนะครับโอ้ถ้าบ่กิโลคนมันถึงกิโลเนาะเอาอายุถ้ากาหมอกอันนี่เปิ้นปั่นเฮือนี่บ่กิโลบ่เอาอายุควายมาบ่อายุนี่มาก็สบายไปแล้วเนาะครับเพราะฉะนั้นก็แต่มองแหมมุมหนึ่งที่ได้มาน่ะต่ออายุได้นักขึ้นก็มีโอกาสได้ทำความดีมีโอกาสได้สร้างบารมีได้นักขึ้นนั่นก็คือศรัทธาสาธุชนเฮาทั้งหลายเนาะเมื่ออายุยืนก็ได้ทำบุญได้สร้างบารมีนะครับเนี่ยอายุของคนเฮาไม่ใช่ว่าได้มานะเป็นเสียไปหรอครับเสียไปก็ยังว่าเฮาได้อายุ70อีเนาะหัวแข้งหัวเข่าก็บ่ใครดีล่ะมันเสี่ยงไปอะครับเสียสังขารไปนั่นเนาะครับเสี่ยงสังขารไปก็โอ้กันไปเพราะว่าถ่ายทอดทางวิทยุสัญญาณจะเงียบหายมาได้นะครับเพื่อจะรอองค์เตตตอนนี้ก็ทยอยมาละด้วยการทำบุญสุนทานเนาะเฮาปั้มเพ็งบุญญาปารมีปั้มเพ็งในการที่ฮื้อกินฮื้อตานปั้มเพ็งในการความเมตตาอารีต่อกันเนี่ยเนาะเป็นเรื่องของความปรารถนาของผู้ที่ฮักสงบผู้ที่ฮักบุญกุศลนะครับแม่อุ้ยกินข้าวกินปลาเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยเตรียมตัวคือพร้อมนะครับกำเดียวผ่านโอกาสมาได้แม่นแต่วินาทีเดียวนะมีสาระธรรมที่องค์ธรรมกถึกองค์เตศนะครับจะมอบเพื่อกับสถาสาธุชนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับฟังทางสถานีวิทยุและก็รับชมทางเฟซบุ๊กเนาะนะครับแต่คืนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านแต่ก็นอนฟังนะครับผู้กันต้องเปรียบกันนี่อันมีภารกิจโลเซตภารกิจฮะผมรับตังค์คืนนี้ครับปอนานซุกนิรันดร์บอกว่าลูกมานึกว่าเจอผู้จานวัดเนี่ยหยังกระเปิ้นขนตั้งแต่ตี 2โอ้ลูกมาหยัง
ปัดเจ้ายังอึงว่ะปัดปัดติดตั้งหงสีอะครับติดตั้งหงสีแล้วครับนึกว่าเปิ่นบัดได้ปะเปิ่นแล้วไอ้วะยังเปิ่นขนไว้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะเฮาอยู่มาวันนี้ก็นับว่าบุญเฮาละเนาะเฮาได้มาถึงอายุปาปุ่นนี่ก็นับว่าได้บุญละครับไผ่พ่องยังละออนนะครับจะอู้ถึงเรื่องความตายเนาะสุมาเตอะบางเตือกกระตายอยู่ในท้องบางเตือกับปอป้นตินสิ้นก็ตายครับบางพ่องก็มีเป็นหนุ่มเป็นสาวมาตายบางพ่องก็เป็นสมังเข้มก็ตายเนาะบางพ่องเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ไข้ตายเสี่ยงตีเหมือนกับบะม่วงที่มันอยู่บนเนาะเหลืองเฮาไข่ให้มันหล่นขนาดมันบะหล่นเนาะบางเตือดับดิบอยู่เขียวๆหล่นบึกเราอะครับเจอลมก็หล่นด้วยกับมีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกุศลผลบุญเนาะของภัยของมันครับชีวิตของคนเฮาเปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ยองอยู่บนปลายเข็มครับมันมินเมต่อการตกมาขนาดแน่นอนครับเช่นเดียวกันนะครับชีวิตและความตายมินเมต่อกันขนาดนะครับเพราะฉะนั้นทางพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตัดเป็นประชิมโอวาทว่าอย่าประมาทเนาะปัดฉิมโอวาทคือโอวาทครั้งสุดท้ายขนาดอย่าประมาทพระพุทธเจ้าพอกังแงบอีเนาะมีคนหนึ่งมาขอเฝ้าตู้เจ้าที่เฝ้าพระพุทธเจ้าหันบ่ฮื้อมาลบกวนเนาะเพื่อนจะปรินิพพานละอีนะพระพุทธเจ้าได้ยินว่าปล่อยเขาเข้ามาเถอะปล่อยเขามาครับปัดฉิมโอวาทก็คืออย่าประมาทอย่าประมาทพระองค์เน้นมากบ่ประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตบ่ประมาทในการรักษาศีลภาวนาบ่ประมาทในเรื่องของการฮื้อตานนะครับโอ้ไว้สาท่านพระคุณเจ้าครับได้เดินทางมาถึงเนาะสุมาเถอะได้ชื่อเสียงเรียงนามบ่ได้ฮู้เนาะครับขอสุมาครับจากฝ่ายคณะสงฆ์ป่อหันมันนั่งนี่ครับหันกันเตดมันนั่งแค่คำว่าเฮ้ดังโคโซกเลยครับคณะสงฆ์และคณะสถาวัดแม่กือแม่กืยครับอำเภอเมืองลำปางวิทยุคลื่น106.50 เมกะเฮิรตซ์มีสายบุญเน้นไอสามเณรธีรพลทาอาสาสาธุอนุโมทนาพระอุ้ยไม่อุ้ยรับฟังอยู่ทั้งบ้านสาธุโดยเจ้าภาพเจ้าสถานนะครับนำการทำมาร่วมเนาะครับทำบุญโดยถวายทำบุญห่วมจ้าครับตักบาตรห่วมขันเนาะไปที่ไหนมันตึงเหมือนกับเฮาได้จอดเรือไว้หลายตามาเข้าไว้หลายไหไปตั้งใดมันตึงบะจวดเนี่ยครับอาศัยนาบุญทั้งนั้นนาบุญกับว่านั่น16ที่ผ่านมานี่ทุกเลขเข็ม3ตัวฮั่นแน่ครับนาบุญกับเพลิดว่านั่นขามาฮักฮั่นนะครับนาบุญทั้งนั้นนะครับนาบุญถ้าบอกมีบุญนาหรอตึงนักแกเนอะมีอันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นบุญเซเว่นครับบ่มีขายบ่มีขายไหนเนาะโลตัสก็บ่มีขายครับถ้าใครได้เหรอต้องแสวงหาด้วยตัวเก่าอย่างครับแต่มีนะท่านมีท่านเป็นห่วงเฮากว่าปีกว่าน้องก่อนไปก็เซเว่นนะครับเป็นห่วงกันมันห่วงอย่างไรหิวเมื่อไหร่ก็มาได้หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานั่นนะครับโอ้ดีเหลือปีเหลือน้องกันนี่แหละปีน้องเขายังบอกยังมึงอยากกินข้าวมาวันปีเลยเซเว่นนี่มันดีครับเปิดเขียนไว้อันได้หิวเมื่อไหร่เป็นกุศโลบายบอกกุศโลบายการขายโอ้ว่าออกอากาศไปหมดละโอ้ครับอันนี้เขาว่าในส่วนของความห่วงความเป็นใยเนาะความเป็นห่วงเป็น
พ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยครับ ครับ สังคมบัดเดียวนี้พี่นานครับ ครับ สังคมส่วนมากจะเป็นสังคมแห่งการเสื่อมโทรมนะครับ อ๋อ ลูกบุ๊บป่อบุ๊บแม่ ครับ เนาะสมัยก่อนบะหมี่นะครับ แม่น โอ้แม่กระทั่งจะบุ๊บแมวตัวนี่เปิ้นว่าหมอกบุ๊บพะนอยเนี่ยครับ โด ว่า ค่า บัดเดียว แมว นี่ ตัวเต่าค่า ค่าพะนอย ข้าว ครับ พะนายโด ครับ อันนี้ก็มาสังคมในยุคนี้สังคมที่เสื่อมโทรมสังคมที่เหินหักจากวัดจากวา เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันจักเนาะ ครับ ช่วยกันจุง เปิ้นในทางทำเปิ้นก็บอกว่าเป็นบาปอันใหญ่หลวงเนอ ครับ ทำบาปกับปอกกับแม่เนาะเปิ้นว่าอนันตริยกรรม5ครับเป็นกรรมอันนักเป็นกรรมอันนักข้าอาจจะห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานหมดเนาะ ครับ อนันตริยกรรม5มีอย่างพ้อง1มาตุคาตฆ่ามารดาฆ่าป่อฆ่าแม่เนาะ 2ปิตุคาตฆ่าบิดา 3อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ อรหันต์ 4โลหิตตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนเลือดห่อขึ้นไป ครับแค่จ้ำเลือด สัง แค่ ฆ จ้ำ เพศ เลือดนี่ก็เป็นครับ เอาโอ้ครับประกาศนะครับไผ่คได้ซองกระถิน วัดดอยจอมพ่อจะตอดวันพุ่งบางทีลืมคิงถ้าบอกกับบอกโอ้บอกโอ้ก็บอกเข้าใจมาเอาคนเดียว โอ้นักกะว่ามากไหมนะครับ ตรงนี้เนอะครับเนอะครับบุญกฐินเป็นบุญใหญ่และเป็นบุญที่กำหนดเวลาตัวนะครับมาเอาคนเดียวบ่แจกไผ่เนาะครับนี่ เชิญใส่บุญด้วยสิครับอย่างกัน เติมบุญ บาง ด้วย ทีมันลืมไปถึงบ้านแต่ว่าบ่ได้หอมกฐินกิจกรรมต้นปุ่นปักปุ่นหน้าพระธาตุท่านงัวฟังปุณาน2 คนอากาศนี่นะอุดแต่โอวะนะครับมาเอาคนเดียวเนาะนะครับที่ทางหน้าเนี่ยนะครับอธิษฐานเอาการบุญการกุศลมันมีการบังคับครับ อันความกรุณาปราณีจะหามีไผ่บังคับก็หาไม่ย่อมหลั่งมาเองดั่งฝนอันชื่นช่ำใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดินครับทำไปเถอะบุญมันตึงบ่หายศูนย์ตกปางไปลุ้นผลบุญเตรียมแท่งนั่นนะครับครับมีเงินมีทองมีกาไปตึกไหนก็โอ้เงินทองเนี่ยส่งเอาไปตึกหงยาครับถ้ามีสตางค์นี่หมอเปิ่นพาทันก็ได้ครับค่ารักษาทบาลเต้าอี้เนาะครับความจริงสตางค์บ่มีบัจจัยของสำคัญนะครับสำคัญที่เขาบ่มีสตางค์กันโอ้มันสำคัญตรงนี้แล้วเพราะเขาจะซื้ออย่างเขามีเนาะครับบ่มีก็ดีไปยังเนาะครับก็มันมียังไงกันดีแล้วน้อยอู้ถึงเรื่องก็ดีนี่นะครับอู้ถึงเรื่องก็ดีนี่มีพระราชามีเจ้าพญาเนาะมีเจ้าพญาชอบเอียวป่านะครับชอบเอียวป่าฝนมีดของตัวเฮ้อมันคมเนาะเสียมีดนั่นไปหล่นถูกสุมาเตอร์หัวเมตินหัวเมตินปุ๊ดมาอู้กับคนใจคนที่สนองความคิดเนาะคนใจนั่นก็บอกว่าก็ดีเหรอก็ดีแล้วเนาะโอ้ก็หัวไม่ตินพุทธดีหือก็ดีก็แล้วอยู่ว่าครับเอามันไปขังเอาไอ้ตัวนั้นไปขังไว้เซตซัดหัวไม่ตินแกสบายแกหอมหายจากแผลเนาะไปเสียไปปะพญายักษ์กะยักษ์บอกว่าจะกินคนวันละคนเจ้าพญาเขาว่าอ๋อข้าจะทรงซวยฮือหมู่เจ้าบ้านนั้นไปเป็นคนแต่ยักษ์นั้นมีสัจจะมันจะกินคนที่มีคนครบ32ประการบ่มีพิการใดๆทั้งนั้นนิ้วตีนมีนิ้วนี่กินครบอีกเนาะนิ้วนิ้วม้วนครบครับเสร็จสันละกินหมูนั่นเสี่ยงหมดละเหลือกับพญาทรงตัวพญาเฮือกับพญายักษ์กินยักษ์กวดพอแล้วโอ้จะทรงไหวแล้วเนาะเหลือกับตัวเราเนาะครับ
ยกกวดยักกวดพอแล้วว่าอันนี้มันบอกครบถ้วน32นี่หัวไม่ตีนมันขาดนี่ว่ะทรงมันปิกกินยักบักกินทรงปิกบ้านเนี่ยครับนึกถึงหมอนั่นเนาะเพื่อมานึกถึงคนใจที่เอาขังนั่นแหละขังไว้นะหัวป้องออกสูนบุญว่ะก็ดีละร้อยเนาะก็ดีละร้อนก็ร้องมันว่ามันดีละร้อนเลยกันนั่นแหละครับที่หัวงอกสูนบุญนั่นก็มันอยู่เมินว่ะนาบุญครับก็อู้กันไปเพื่อมือเสียงมันเงียบมันเหงาเพราะว่าได้ทอดถ่ายทอดเนาะครับเนาะคนเฒ่าคนแก่อยู่ดังบ้านเนาะอยู่ที่นี่ตัวนะครับก็เตรียมตัวกันมาตอนนี้ก็เที่ยงปลายน้อยๆละบ่ายโมงอะกันฮะบ่ายโมงปลายแล้วเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยสมมุติบ่ได้บ่ายโมง9 นาทีครับอ๋อครับวันเวลาบอกคอยท่าเนาะวันเวลาไม่คอยใครรถเมล์รถไฟไปตามเวลานี่หรอครับชีวิตของเรามีอายุ20,000 กว่าวันเนาะโอ้ครับโดยเฉลี่ยแล้ว20,000 กว่าวันเสี่ยงไปแต่น้อยผมเองก็เสี่ยงไป60 ปีละนั่นครับอยู่ไปตั้งหน้าแฮมต่อได้มั่วอู้ถึงเรื่องอายุ60 ปีนี่เป็นผู้สูงอายุอีเนาะครับจงภูมิใจนะจ้ะบางคนอายุยังบ่ถึง60แบบมันตายไปเห็นล่ะโอ้ผมกะภูมิใจค่ะผมกะเมื่ออันหมอก45 ปีผมจะไปเดี๋ยวนี้เฮายังมาถึง60 ปีละเฮายังมีบุญวาสนายังมีบุญวาสนาได้กินเบี้ยยังชีพอยู่แม่นนั่นนะกะครับมูตีมันอายุบ่ถึง60มันได้กินเป็นหน้าบุญของไผของมันเนาะครับเอาบาดเจ็บบาดไข้บาดป่วยก็ดีละเนาะนะครับก็วกไปวนมาก็อยู่ที่บุญกุศลเอาได้สร้างสมมาสร้างสมไว้อธิษฐานนะครับทำคุณงามความดีไว้กับตนกับตัวกับครอบกับครัวสุดท้ายมาแล้วแก้วแหวนเงินทองเงินฝากในธนาคารตีให้ตีน้ำนี่ไปเอาไปได้สักคนเนาะคนทุกคนจนคนมั่งคนมีคนดีคนให้ก็ตายเหมือนอันกูคนเนาะครับอ๋อครับใส่ละครับอนุโมทนาเด้อกฐินเอาใส่ในเดี๋ยวเอาไปปักเดี๋ยวมันก็ได้เนาะครับอนุโมทนาครับก็หมายมีคุณเจริญสมพินบุญทาครับคุณเจริญคุณสมพินบุญทาอันนี้ทำบุญมานี่ยังเผื่อตังภรรยาอยู่นะครับตังเหลือหาครับได้บริจาคมานี่แถม200 บาทครับสาธุอนุโมทนาเนอร์ครับทำไปเถอะเนาะทรัพย์สินเงินทองอย่างที่ผมว่าตะกี้นะครับตายเหมือนกันหมดกูคนตัวเจ้าผ้านายนะครับคนมั่งคนมีไผ่บยุกำฟ้าครับบ่หินเนาะเจ้าก้อนเจ้าหัวจ้างก็ยังหูจักแตกบ้างเป็นหอยนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเฮานะครับนี่หาไปเถอะต้องไปขวายไผ่ถามกำลังของไผ่มันเนาะอย่างครับทำเตวตูดว่าไว้อะครับเมื่อวันยังหนุ่มนี่โอ้ครับทุอนุโมทนาร่วมทำบุญเทศนาธรรมหลวงบุญกฐินโดยเนาะพ่อสมแม่บุญปันตาเหียงคณะศรัทธาบ้านห้วยงูในบ้านห้วยงูกลางบ้านห้วยงูนอกโอ้ครับที่ไหนหู้นี่ครับนี่อำเภอฝางฟาดโตมาปัจจัยของใกล้เนาะครับแม่เอาไปจมตู้ในหันกำอ๋อนี่แม่อันนี้กระถินกระเดียวเอาไปปักไปปุ่นไปด้วยกันเข้าทีเดียวอย่าเขากินน้ำพริกครับอันนี้กันทำอันนี้กระถินอันนี้2 กระถินนะครับอ๋อไม่ฮะยิบแล้วก็จำเป็นต้องใส่เป็นยิบบันไดกับได้หน้ากันทำใส่หันเลยครับอย่างกับคนเฮาที่ฮักกันจังกันเนี่ยครับจังกันเนี่ยชายคาพอจะติดกันก็เหมือนอยู่กับกันคนละฟากฟ้าถ้าหากว่าฮักกันอยู่ไกลกันลายโยดลายไม้ก็เหมือนชายคาติดกันนะครับ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่ใจใกล้ ใกล้ เนาะพี่น้อง ใจใกล้ เมืองฝางนะครับได้มาห้อมกินห้อมตาลปลูกกองบุญไว้ผูกไว้เพื่อเป็นบริวาร เป็น นะ บริวาร กันในโอกาสข้างหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องลองคิดหรอกครับ คนที่บางเตื้อมั่งมีสีสุขทำอันหยังบ่ใครมีบริวาร ครับ เพราะว่าการกินการทานบ่ได้ง้อไผ บ่ได้บอกใคร ไปคนเดียวดีกว่า ครับ ครับ บางคนที่เปิ่นทุกข์ยากแล้วก็เป็นอันหยังเนี่ยอันหยังมีบริวารช่วย ก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าทำอันหยังก็ได้ร่วมเปิ่นทำเนาะร่วมกันทำร่วมกันเนี่ยครับ ให้หอมเตยเปิ้น ครับ อย่างกับกฐินอย่างวันฮูกเนี่ยกันเนาะ ครับ เฮามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพเก้าก็ให้หอมไปเตยเปิ้นจะได้เป็นบริวารไปเตยเปิ้น นางไมทาสี นั่น หรือคนใช่เนาะ ครับ บ่มีสตางค์ท่านตุกยากกันอยากพ่อเศรษฐีเอาเข้าให้กินตึงวันเนาะ ครับ เอาเข้าให้กินใจกึดเป็นบุญเป็นกุศลวะจะเอาแบ่งไปใส่บาตร ครับ ตัวเก้าบ่อิ่มอย่างมันเถอะไปใส่บาตรหันตุเจ้ามาบิณฑบาตแล้วก็ผ้าครัวของตัวเนี่ยมีผ้าผืน2 ผืน ครับ ผืนมั่งผืนที่มันเก่าเนาะ ครับ ก็คิดว่าป่อเศรษฐีนี่เพื่อนจะทำบุญทอดกฐิน แล้วก็จะได้เฮาก็บ่มีสตางค์ มีสตางค์จะไปซื้อผ้าใหม่ไปหอมเปิ้น ครับ มี ก็เอาเสื้อของตัวนั่นน่ะ ที่นุ่งนะครับ ไปซักแล้วเอามาตากแล้วเอาไปขายว่ะครับ โอ้ มีคนซื้อต่ออยู่ เอาสตางค์นั่น เอาสตางค์นั่นมาถามป่อเศรษฐีว่าบัดเดี๋ยวนี้ข้างมาหยัง บริวารกฐิน ครับ อาจจะมีหยังเปิ้นบอกว่าข้างได้อีวะ ข้างได้ ครับ นางไมทาสีหรือคนใช่น่ะไปซื้อได้มาหอม ดก หอมแล้วตั้งจิตอธิษฐาน เทวบุตรเทวดาส่องหู้เล็งหัน เกิดอัศจรรย์นะครับ พื้นธรณีเปิ้นว่าได้แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ครับ อาศัยว่านางไมทาสีนั่นบุญใหญ่บุญหลวงได้ทำบุญ ครับ ด้วยความตั้งจิตมาแต่ไกล ด้วย ตั้งใจมาแต่บ้าน ด้วยใจบริสุทธิ์ ครับ ด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ ครับ ครับ เลยอยู่มาได้ไปเป็นเมียเจ้าพญาวะครับ โอ้น่ะ นั่น นี่พระอานิสงส์นี่เนาะ ครับ ด้วยจิตใจ อ่า เพราะฉะนั้นหอมหนักหอมน้อยขอเป็นจิตที่เป็นกุศลเนาะ ครับ เป็นจิตเป็นกุศล ก็พระพุทธเจ้าจึงบอกไว้แล้วครับ ครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าเจตนาหังพิกเวกัมมังวทามิ อืม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั้นเป็นตัวกรรม ครับ ครับ อยู่ที่เจตนาเฮาลูก เจตนาเฮา ครับเฮาจะห้อมต่ออันก็เฮามีความพอใจต่ออันเนี่ยเนาะ ครับ บัจใจว่าทำตามวักมาหาได้ ครับ เฮาวักมา50 บาทเฮาไปฮื้อ50 บาทเฮาเอาอย่ามากินเนาะ ครับ ครับ บัดเดี๋ยวนี้บวันน่ะเนาะคนอู้ก็อู้ไปเลยเนาะ ครับ คนฟังก็ฟังไปเลยเนาะ ครับ คนทอดกล้วยทอดก็ทอดไปเลย ครับ ครับเวลาเหลวพอทางคนยังพร้อมจะเนาะ ครับ โอกาส ก่อน ไปมี ตราบ อย่าง ใด ก็อู้ ถ้า กันไป ท่าน ค พ รั ระ บ คุณเจ้ามานี่หมูนี่ก็จะดักปากอะอย่างกะครับ ครับ เปิดกระดึงมาง่ายๆได้ ครับ ครับ เรื่องอย่างอีเรื่องตั้งธรรมเรื่องเป็นอย่างอีที่เฮาคบคิดกันเนี่ยครับ ครับ มันบ่ใจว่าจะทำได้ง่ายๆ จะสำเร็จได้ง่ายๆเนาะ ครับ โอ้มันต้องอาศัยหลายคนครับ หลายความคิดดีกว่าความคิดเดียวนะครับ มันจะมีเปลี่ยนปัจจัยปรุงแต่งกัน ครับ มีคนเตดบ่มีคนฟัง ครับ ก็บ่ได้ มีคนฟังบ่มีองค์เตดก็บ่ได้อันที่ว่าจะได้มีเตดทุกเจ้าบ่เลิกบ่เจอกับเปิ้นบ่ว่าง ครับ นี่ คำตอบ ครับ ที่ทำให้เฮาอ่อนใจ ครับ เป็นกรรมอู้กรรมเดียวเฮาอ่อนใจได้เลย อ๋อเป็นได้ จะเนี่ยอันนั้นนี่เนาะโอ้ไปเนี่ยก็ไปเป็นเรื่องก่อนเนาะโอ้ อันนี้ล่มอันนี้ล่มเหลวไปเกิงนึงอ่ะ มันมีไผตัวอ่ะครับ มันต้องอย่างนี้มันต้องได้กะ นี่มีไผฟังธรรมก็มันต้องมีกะนี่ เนี่ยตึงมดตึงหมูไผมันได้เกณฑ์ไผมาลูก อัน ครั นี้ บ สำเร็จเนาะ ครับ กันน้อยกันใหญ่จะต้องสำเร็จ นี่อยู่ที่
อยู่ที่การสนับสนุนกันนะครับ แฮมกัมปนั้นฟัง ครับ แล้วสบายใจกันแล้วมันเป็นธรรมดา ครับ มันเป็นธรรมดากับลูกไอ้นั่นน่ะมันลึกขนาดเนาะ ครับ มันเป็นธรรมดา ก็นั่นนะครับ ก็ยังตะกี้นะกะก็ดี ก็ว่าเนี่ย ครับ มันเป็นธรรมดาไอ้นะ มันเป็นมันถึงเป็นอย่างนั้นนะเอาไหวอ่ะก็จบนะครับ ไม่อุ้ยนั่นน่ะปะโธ่ไปฟังทำเปิดดึงฟังโอ้ก็เปิดดีๆมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ ทำบุญโดย ส บะเสี่ย บาง ยใจ ทำบุญโดยบะเสี่ยงตังก็มีนะครับ ครับ บุญที่เฮาทำเนาะเฮามีความยิ้มแย้มแจ่มใสต่อเขาเฮาหันเปิ้นเฮายิ้มต่อเปิ้นก็ดีใจลูก ดีใจแม่น ถ้าหน้าจังกังใส่นี่ตึมดีใจอะครับ ครับสร้างบรรยากาศเนาะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมหมู่เฮาเนี่ยสบายป่นหมดอะนะครับ เพราะว่าหยังคือไผอะนอกจากเขาจะอู้เล่นอู้หัวคลายเครียดกันด้านนะครับ ก็เป็นสารธรรมที่สอดแทรกนอก ครับ ปืนธรรมาทก็ฮะเนาะ ธรรมะนอกธรรมะ อันนี้เป็นปืนนะครับ ครับ ธรรมะลุ่มธรรมาทนี่นะครับ พระคุณเจ้ากำลังเดินทางหรือว่าเดินมาถึงแล้วโหเนาะ ครับ ช่วงพักผ่อนหนทางยาวเข้าไก่นะครับ ท่านมาแล้วได้นิมนต์ท่านพักผ่อนกันเดี๋ยวจะได้มีแหงนะครับ มาเฮือสถาญาติโยมที่ตั้งตารอคอยบัจจัยเฉพาะกันนี้ที่บ้านแหมเนาะ ครับ เจียงไฮ้แม่สวยเจียงใหม่ลำปางเมืองฝางพดไปแถวแม่แจ่มมุนเนาะ ครับ ที่สถานีวิทยุเปิ้นทายทอดก็เกี่ยวสัญญาณไปนะครับ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะค กั รั บบ สถานีวิทยุ ในนามของคณะกรรมการครับ เนาะ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุทุกสถานีนะครับที่เวียงปะเป้าเขาก็สถานีวิทยุของทีมงานของคุณดารุณีนะครับเปิ่นได้ถวายเวลาให้กับพระคุณเจ้านักเดชยังพอเนี่ยให้กับปน้อยปนานแหมนะครับตอนนี้ก็สถานีที่ก็เกี่ยวในเวลาช่วงของปน้อยปนานนั้นมีสถานีได้ผ่องครับเนี่ย มีสถานีเดียวครับ ครับ คือสถานีวิทยุคลื่น90เวียงปะเป้าเรดิโอของ ครับ ทีมงานคุณดารุณี ครับ วันจันทร์และวันพุธ ครับ ครับรายการของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้า บ่าย3 ถึง 5 โมงแรงทุก ครับ วันจันทร์ ทุกวันจันทร์และวันพุธ วัน ครับ พุธ อันนี้ ฟังเพล ก็ งบะเกาเนาะ ครับขอบคุณทางทีมงานของคุณดารุณีเนาะ ครับ มีจิตใจเอื้อเฟื้ออุทิศเวลาอุทิศสถานนี้เพื่อกับชมรมน้อยหนานกับท่านพระคุณเจ้า เหลื ครั อบ เหลือบเห็นนะครับพระคุณเจ้าถ้าจำบ่ผิดเนาะองค์นักเทศน์ห่างแอวแค้วได้ปะกันแล้วเตี้ย โอ้ นะครับ ที่วัด เป็นเวที ลังกา ที่สอง ก็ ครับแม่น โอ้ครับ ห่างก็แค้วแอวก็กลมเนาะพอจะได้เป็นนั้นอันนั้นเนาะ โอ้ เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ ครับ ก็ ก็ เริ่ม ตัว มาถึงแล้วฮะ ใหญ่มดใหญ่ตึงความคิดใหญ่ตึงธรรมะ ครับ โลกครับเพิ่นจะเอามาปั่นเนาะ ห่างก็แค้วแอวก็กลม พออย่างกลมลมเจ๊ก็แซวก็นาครับ อย่างเขานี่พ่อห้างก่อแค่พอเอี้ยวก่อกวงเหมือนหูสตรองที่ส่งเสื้อบ้านนะกะ นิมนต์ เอาละกำนี้มาน้อยประดานเวียงปะเป้าแซว อันพระคุณเจ้าละในฐานะที่เป็นองค์ธรรมกถึกเพื่อจะปรับอารมณ์เนาะ โอ้ บัลลังก์ แต่เจ้านี่มันทุกพี่ครับแต่เจ้านี่มันหนาวเนาะก็ว่าเอาท่านพระคุณเจ้าหิงแดดเถอะเนี่ยครับเมื่อเดียวนี่มัน มันร้อนเนาะ ดีนะเปิดตกลงกันได้ ถ้าตกลงกันไม่ได้จะต้องเป่ายิงชุบอะครับ ก็เดี๋ยวพอได้ประดานเอาผ้ามาบังทั้งนี้เนาะขอผ้านะครับ ขอหมู่ปใจเฮาสักคนสองคนแล้วครับได้เอาผ้ามาเกึ่งท่านพระคุณเจ้านะครับแต่เจ้านี่เฮาก็คิดว่ามันหนาวอีเนาะ ครับ บัดเดี๋ยวนี้มันไข้ห้อนนะครับ ผ้าอยู่ตะปุ้นนะครับ บาง ผ้า ทางด้านใต้เนาะบาง ด้า ทาน งด้าน ที่ ใต้ ศาลาพุ่นนะครับ ครับ
ตอนนี้พี่น้องศรัทธาสาธุชนมาได้แล้วนะครับที่พักผ่อนอยู่ที่ไหนตั้งใดก็ดีนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าพักผ่อนก็น้อมเจิญที่ศาลาประลัมพิธีนะครับองค์เตศได้ขึ้นไปนั่งธรรมาสน์นะครับธรรมาสน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้โอนไม้ไปให้ปนานนะครับได้อังกาศราชนาใจเนอร์ถ้าหากว่าเฮาบ่แปลงให้เปิ้นดีเปิ้นออกวิทยุเปิ้นไปเล่าขวัญเฮาเขานะครับอ๋อข้างไม้แหมตัวกะโอ้ตะกี้ไม้มีไหนเหียมันมีอ๋อครับแต่ว่าวันซืนได้ไปฟังที่วัดลังกาเนาะท่านพระคุณเจ้าได้มาเทศธรรมสัญจรนาที่วัดลังกาครับก็คณะศรัทธาก็มีความพึงพอใจเนาะได้ว่าโอ้ได้กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าเหรอเดี๋ยวครับบอกขอพาแล้วนี่ครับบอกแล้วครับโมโหนะครับครับตะกี้บอกว่าได้แล้วอาติดังไฟอยู่นะครับจะได้ดีโปรดสลาลองพิจารณาเนาะมันครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับภัยที่อยู่ตั้งนอกเนาะอยากมานั่งแบบสบายนะครับนั่งเก้าอี้ไปนั่งสะดวกไปมาสบายได้ฟังธรรมะจากท่านพระคุณเจ้านะครับทำให้จิตใจเบิกบานถ้าหากว่าเฮาอยู่ใกล้เนาะครับก็จะได้หันหน้าหันตากับท่านพระคุณเจ้าครับไปที่ไหนตั้งใดได้ปะก็จะได้ทักทายปะใสกันอยู่เนาะตุเจ้ากับคนบ้านนี่นะครับเปิ่นถึงบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านจุยบ้านจะสวยก็เพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดพลัดกันจุยก็ยิ่งอวยชัยถ้าคัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะครับง่ามก้ำกวยก้ำง่ามต่างสาขาคณะศรัทธาก็เพิ่งตั้งอาวาสตั้งสมณจารย์ก็เพิ่งศรัทธาก้ำกันไปมาจูจุยจึงจะสำเร็จด้วยประโยชน์หลายถูกต้องหมายที่พระพุทธเจ้าว่าไว้ครับจะต้องเพิ่งปะอาศัยกันไปถ้าหากว่าทางบ้านเขาขาดพระสงฆ์จะทำพิธีจะเนี่ยอย่างก็รู้สึกว่าลำบากพระสงฆ์ถ้าบ่มีคณะศรัทธาก้ำจูอุดหนุนก็ลำบากแถมเหมาะอยู่บ่ใครได้ครับในช่วงนี้ก็กำลังติดตั้งแอร์อยู่ครับที่จะได้ปกปักรักษากับท่านพระคุณเจ้าครับแต่ถ้าเป็นเมื่อเจ้านี่โอ้สบายเนอะได้หิงแดดหมู่ที่ได้อยู่โฮมนี่ก็จะคอยครับท่านคนที่ได้หิงแดดนะครับไวๆเนอะครับพี่น้องทั้งหลายตั้งหน้านี่ยังขาดเก้าอี้บ่มีคนนั่งให้มันจัดหลายอยู่นะครับเนอะศรัทธาไปใครถูกหวยมานั่งนานเนอะวันเดียวนี้อันตุปีลำปางว่า
ถ้ามีศรัทธาหนังหน้านี่จำเต็ดอ่ะพี่น้องแม่แตงมานี่อีละโยมน้องมาทางเพมาทางเพเดี๋ยวจะได้ชัดมาทางเพลูกมาเพมาทางนาเพลามาเพลูกมาทางนาเพลูกมาทางเพทางเพมาเนอะคุณโยมลูกหลานเนอะเข้ามาทางนาเพลูกอยู่นาเพเดี๋ยวถ่ายรูปมันจะได้ติดดีนะเจริญปอนเนอะตะคืนก่อนลูกหลานมาฟ้อนอีปล่อยแม่บ่ได้หันสกรรมพรฝางผัดติดถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปเพื่อครับถ่ายรูปขยับมาเนอะคุณโยมคุณโยมกับนกพิษชัยนามาตังนาเพอ้าวนะขยับมาเนอะตังเพกก็ว่างอยู่ตังนอกก็มีเจริญพรเนอะคุณโยมมาตังนาเพเนอะภาคบ่ายนี้ไผ่ใครรับก็รับทาไปเลย มีพระอาจารย์มาปลุกคือตื่นเนอะท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงโอ้พระแก้งตนนั้นแต่ตนว่างนะท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงห้อนมัดดีๆเนอะกระเดียวมีแหงเตะเห็นมะนะวันนี้ได้หลายงานแล้วเนาะมาเกือบตันเปิ่นไปงานเข้าสลักพอดีไปเจอครูบาอาจารย์เปิ่นสัมโมทนียกถาสั้นไปหน่อย มาหิมตันเนาะทุกปีท่านอาจารย์เสน่ห์กะหลงวัดก่อนมาที่ไหนก็ปงเทวีเนาะไผ่เคยได้ฟังปงเทวีมันก็วันลังกากะแถวนี้เปิ่นจะมาบ่อยเนอะวันนี้จะเป็นเวสสันดรชาดกแบบทรงเครื่องเนาะแบบประยุกต์เนาะแบบประยุกต์เนาะมี3 ตนด้วยกันนะท่านตีตัวน้อยๆนี่นะตั้งขวามือเฮานี่นะอันนี้ปุ่นปีหน้าจะได้เป็นทุเจ้าเนอะเดือนกุมภาปุ่นนะอายุครบแล้วเปิ่นรอเวลาบ่ได้เป็นลูกเน้นแต่ว่าก็อยู่ในทีมแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเนาะวันนี้ก็จะได้สดับรับฟังตอนนี้พร้อมแล้วเนาะพร้อมก็บอกพร้อมนะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ถ้าเสียงดังก็รอบเดียว ครับต่อไปพ่อแม่พี่น้องก็คงตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอฟังท่านพระคุณเจ้าครับกับผมก็ขออนุญาตที่จะอังคาดราธนาครับปาตุมบุภามาลาดวงดอกไม้ผู้ข้าปนบน้อมไว้วันตาฝูงหมู่ศรัทธามาใหญ่น้อยและหมู่ใจยิ่งบัดนี้ขอลูกศิษย์พระภูมินทร์ตนจบทองแจงเจตขึ้นนั่งเหนือธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมสาธุอนุกรรมปิมาละโนอาราธนังกะโรมา
ฟังละฟังละมุลลาศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจถ้าลามแล้วแถวเท่าอาตมาจากใส่กาบเก้าเป็นการอุ่นเครื่องหนอสากรรมพ่อกว่ามารพิษพระอาจพรางเป็นวจีกรรมบ่ถูกต้องขอสาธาพี่น้องจงหนอภัยแถมยังเสียงบ่ปอสายบ่ปอมวนวอนยายหิ่งแก้วมาได้ยินเสียงพ่ออาจารย์เปิ้นอาราธนาทำแล้วเสียงเปิ้นอย่างมาใส่แล่หนอเย็นดีอาตมาได้ยินแล้วเสียงเปิ้นเหมือนด่างน้ำตกตาดใส่ลางดินคำได้ยินเสียงพ่ออาจารย์อาราธนาธรรมเสียงก็มาดังอริงติลิลิงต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 ะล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 ะเหมือนดังป่าอาจกองจากสวรรค์วิมานบนเสียงเปิ่นนั้นมากองและมาโค้งมาทวนถูกสามนวลดีอาตมาสามตนสามองค์ได้ยินแล้วพอจะลูกโลนนี้ก็กว่าได้เป็นว่าจีกรรมปากหากได้รับอาราธนาแล้วจำเป็นได้เตสานาทำให้ฟังไปลำดับลำดาธรรมาจาร์พระเวสสันดร13กันเอามารวมแล้วปันพระคาถาขานขายขอศรัทธายิ่งใจจงฟังต่อไปนากลัวได้ตกต่ำจ้ากลัวได้เสียส่วนต่างบุญได้มาฟังเทศน์มหาจารย์วัดพระธาตุม่อนจอมพอนี้แล้วบุญยิ่งแก้วบอกให้สูญขอได้บุญถึงพ่ออุ้ยแม่อุ้ยลุงป้าได้ไปเกิดบนจานฟ้ารอดพระนิปานังธรรมเทศนาได้ลำดับลำดาตั้งแต่เก้าอดีตชาติหนหลังขององค์ผู้ตั้งสัมมาติไว้ขอศรัทธา
พี่น้องนี่สายจุงได้เพิ่มป่ารามีแลเดนะโมตัสสะธุอันนี้จุบ่ได้ดูไปฟังไว้เถอะทำความหูจักกันให้สักหน่อยก่อนกันเนาะท่านอย่างผมมาจุเพิ่นเนาะโอ้เดี๋ยวก่อนกาผมขึ้นกับจัดหวานตัวเป็นมาจุเพิ่นอย่างโอ้เดี๋ยวก่อนเพิ่นยังบ่หูจักเฮากำเตี้ยโลโอ้แต่เนาะครับแต่ละคนแต่ละท่านลองคิดว่าเตอะมีเฮาหุ่นดีแล้วเพิ่นหมู่นั่นตุยๆดึงนั่นวันนี้ผมอยู่ธรรมาสตั้งกลางนะครับทุกปีอยู่ธรรมาสฝั่งซ้ายครับสามเณรเจ้าอยู่ธรรมาสฝั่งขวาครับนี่มาพอเนอะศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมันจะได้ไผจะงามเดี๋ยวไผเขามาพอไปมาวาดเตอะเรื่องความงามในตัวปีเปิ่นเอาเรื่องความสูงเปิ่นตุ้ยเปิ่นสูงเปิ่นยังสมส่วนตัวนี่ถ้าเจ็บต้องนี่หลวดตัวเฟนเอาอกปุ่นนี่โอ้มันบัดใจโลนี่หยังอันนี้ปุ่นห้องว่าเติบโตแบบพอเพียงเอาขามากาพอเดินเดี๋ยวมันยาวอย่างปุ่นครับวันนี้เฮามาติดตังทินนะนี่ปกติเฮาเตะ2ธรรมาสแม่นวันนี้ไปได้ที่ไหนมาแหมเอาสามเณรเจ้ามาจากอำเภอเมืองลำปางบุญบ้านเกิดเป็นแต่เสริมงามบุญนะนั่นนะออกบ้านมากี่โมงก่อนพาปี6 โมงครับ6 โมงโอ้โหไล่กวมได้เตะ6 โมงเจ้ามาแล้วกับมาทาอยู่แจ่โฮมนะสถาปัจจมาละแล้วนะไม่หยังอ่ะมาทาอยู่แจ่โฮม2 ชั่วโมงไปนะปติดงานวะก็จำเป็นนะกาเฮากำจะใครติดใช่ไหมมันหนีบ่ได้สถาทั้งหลายเฮ้ยณเวลานี้13:30ตรงเป๊ะเริ่มเตะกันแหลกแม่นในเวลานี้ทุกปีจะเพิ่งไปจบกี่โมงปน2 โมงครึ่งเอาเต่านี้2 โมงครึ่งเรา13กันนี่มา2 โมงครึ่งมันเกินไปก่ะโอ้เปาะไปป้อมอย่างถ้าว่าตัวอีเตอะแต่นะนี่หยังเขาพอกันเตียดเขียวหลิวนะพ่อตัวเป็นเดือดร้อนครับอีจะหือเตียดเมินไปได้เปิ่นบ้านปลาอุดมสมบูรณ์นะกระแทกกระตัวปีเปิ่นว่าดอยพระธาตุจอมพอเป็นดอยลูกไม่ยังกระเขียวทุกปีหนาวขอขึ้นมาตะกี้โอ้จับพอดีเฮ้ยพัดลมต้องเปิดแม่นตะกี้ผมก็ห้อนกัมมันแม่นอะตะกี้มันล่วงได้ยิงแดดหรอกผมก็พอแล้วยังมาหลอดไฟหลอดนี่เจ๊งว่าเจ๊งกับธรรมะทุกปีทีเดียวเอกะครับบอกเรื่องน้ำไหลจืดให้ก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระธรรมะทุกปีอยู่ตั้งกลางห้าวก่อนเลยครับอัตมาภาพพระดานุพลมุนิวังโสวัดห้วยแหนตำบลแม่ซุกอำเภอเจียงหมจังหวัดลำปางนี่บางคนดิบางท่านเพิ่งก็ได้ฟังวิทยุกระโทรไปหาเฮาหลายอยู่โลตั้งตำบลครับตั้งอำเภอยังเป่านี่เนาะพอสมควันเนาะวันนี้มาสมควันมาหูกูเตียบไปยังโทรหาอยู่นะมาได้กัน3 ตนวันนี้ดิมนดังตั้งปุ่นครับเก่าผม10 นิ้วขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเก่าผมอาตมาภาพพระอธิการสเวตปัญญาวชีโลเดินทางมาจากวัดดอนใจบันกิวได้มาเตดนั่งธรรมาสข้างอย่างไส้ในวันนี้อาจจะขอดังท่านอาจารย์เจ้านะครับแนะนำตรวจออเนอร์แบตจะหมดกะยกมือ10 นิ้วถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์เนาะทุกรูปทุกองค์โดยความเคารพอย่างสูงตัวเก่ากระผมธรรมภาพพระคุ้มได้เป็นพระมหาบ่ได้เป็นลูกเน้นเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ไปหน่อยเป็นห้องพ่อน้อยเนาะมีน้ำว่าสามเณรธีรพลทาอาสาวันนี้ม้าไก่เนาะได้ความเมตตาของท่านอาจารย์พระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าตุลุงด้อยของเขานะครับได้ไปอังกาศอาราธนานิมนต์ปุ่นสถาข้ามดอยมาบ่ฮู้กี่แก่นเนาะหนตางกะยาวขาวตางกะไก่จะได้เท่าใดเฮาก็ยังบ่ฮู้สามคนเด้อว่าไผหน้าเงินเดี๋ยวเปิ้นนะ2 ตัวนี้อู้กันคนเดียวแต่เลี้ยงเงินนี่นะสูนี่ถ้าอย่าหน้าเงินนี่โอ้ฮะไว้ว่าหน้าเงินหน้างมหยังโอ้ที่เปิ้นว่านี่มันจะได้มันหยังได้เท่าใดบ่ฮู้เท่าใดบ่ฮู้นี่อันกะตะกี้ทุกพี่ถามหามันหยังอ่ะถามหายัง
ดีว่าเปิ่นจึงเฮาเลี้ยวกี่โมงนั่น กระดาเวลาเนี่ยกะ ก็นั่นน่ะกะกับผมก็อู้เรื่องเวลาเนี่ยถ้าพอครูเปิ่นฮื้อนักไว้ฉาอาจารย์ครับครับผมอาจารย์ครับ จืมยานี่อาจารย์ของเขาเราเนี่ย เจออันยังอ่ะ หูจักเปิ่นจัดดีนี่ คนถามจือไปลาบเหนียวแต่มันหนึ่ง ไว้ ออกกัน ฉา เนาะ อาจารย์เนี่ยคนหนึงอันนี้เปิ่นก็เป็นอาจารย์เฮาเหมือนกันนะ จืมยังอ่ะจืมยังอ่ะอาจารย์ฮักการเตะมันเลย มันลืม อาจารย์พระมหาสมชาติอันใดกับออกนะ สักตัวมันดูนี่ ซะใจอ่ะอันผมเตะคนเดียวผมได้คนเดียวตัวปีหนังฟังเด้อ ไหนไม่ว่าไปเลยไปตัวไปว่าคนเดียวแป้หยังปันกระถาก่อนโล ปันคาถาวันนี้ผมเอามาให้เหีย300ครับ เนาะตัวปีเอาไปเหีย600เอาตามน้ำหนักเนอะมันนี่นะเสียเปรียบกันน้ำหนักกับหุ่นใส่กันนะ ผมก็เสียเปรียบ อาจารย์อันดำๆถ้าจะดีหน่อยเนี่ยวันนี้อีปอยแม่จะมาฟัง3ธรรมัดเนาะสรุปหรือว่าคือมันจบในเนื้อหา พระเวสสันดร13กันแต่เจ้าก็คงจะมีครูบาสังฆอาจารย์หลายๆรูปหลายๆตนได้เตดครับไปแล้วครับวันนี้เขาจะห้าวกันแต่ฟองเล่นฟอง ครับประสานกันไปแต่ละทั้งหลายเนาะ ครับ ม่วนเอางั้นเตดทำหลวงมันตึกตามมันนั่นหรอ ครับ มีสปะสับเป็ดบูเด็ดเผ็ดมันมีหันมุดสุกเศร้าเคล้าน้ำตา ดูวันนี้เขาจะได้มีละครแต่วันนั้นเขาไปเตดที่ไหนก็ตีว่าธรรมะสัญจร วันนั้นเตดที่ธรรมะสัญจรนี่วัดลังกา วันลังกาวันที่9ผ่านมาแล้วอันนั้นมีตัวละครด้วยมีกันหามีชาลีมีชูชกมีพระเวสสันดรไปเตดที่ไหนก็เวียงเป่าๆเนี่ย วันก่อนนั้นวัดลังกาที่ผ่านมานี่วัดปรุงเหนือ วันที่9เนี่ยเนาะ ครับ เอาวันที่9ผ่านมาวัดปงเหนืออันนั้นมีตัวละครมีจังซอสด้วย โอ้ขนหนักโน่ ฮะ โตเก้าอี้ป้อมปอวันนั้นนะที่ คนมานั่งเต็มกันเลย รถเก้าอี้ป้อมปอวันนั้นไปเตดวัดปรุงเหนือขนเก้าอี้มาเตรียมนะ โตคนฟังนักขนาด แม่นคนนักวันคนนักเหลียเก้าอี้มาเตดที่นี่เก้าอี้นักเหลียคน กระโดดไป เปิ้นว่าใบแดงมาละครับ มันหน้าหนาวถ้าว่าสัก4 โมง5 โมงคนเท่าอีปอยแม่ปออุ้ยไม่อุ้ยปันกระสีจะหนาวละ เพราะจะว่ายังก็ว่าผมว่า นั่นยัง หวังสักยัง นั่นยังว่ามาด้วยกันถึง3กันเตดมี2 อันก็เดี๋ยวผมจะฮักคือ300พระปีเน้นบันฮักคือ300ก็จับเอาลูก ตัวเจ้ามา3 ตนไม่ได้จะได้มี2 อัน พอกะเอาหยำหนักก็ ฮะแฮมแฮมครับเอาตัวยัดแหละ ครับเนาะนะครับมันกระตึงอยู่เดีย เริ่มเตดทำในการมหาจัดเดี๋ยวจะได้เริ่มเตดเข้าสู่ในสภาวะธรรมเนาะครับในขณะนั้นตุปีต้องคืนนโมตุปีเป็นโตนตั้งกลางเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะต้องได้ตรวจเตียวทำกากรรมคืนนโมเฮียก่อนจะโชคมวยเป็นยังมีการไวคูมันก็เนี่ยจะค้นน้ำปูเบิกยังปึ่งมอสาวเฮ้ยดันเป็นตั้งหันแกนเหรอน้ำเจน้ำปูยังมาเปิดพอดีน้ำแดงพลึงยังหมดคนว่าถวายเขาเนี่ยนี่ว่าจะนั่นจับใจแห้งมันแหงใจกาจับใจคูบาจับแผ่ใจพระน้อยจับใจหมหอจับแผ่ใจบัดตันจับใจปอกำนันตันอย่าปอกแกบ้านก้องว่าจับใจนานจับใจให้ปอน้อยก้อนว่าจับใจเบาน้อยมันก็ต้องจับใจสาวจีน้ำก็ยำจะต้องปึ่งเหือเสียก็ปึ่งเราตุกโตกับปึ่งผาจักากับปึ่งก็ไม่มันปึ่งกันหมดปึ่งกันหมดขึ้นเหนือลองไตปึ่งรถปึ่งล้างครับแกงจางปึ่งบุญเกลือครับขี้เหี้ยปึ่งบุญไม่ทอครับตักน้ำบ่อปึ่งบุญกันเหี้ยครับคนเฮาเปลี่ยนเปรี้ยวกับปึ่งบุญยาไทย นั่นมันเปิ่งจะตาหน้าบุญกันตุปีอย่างเริ่มรีล่ำใดเสียเวลาต่อไปจะเข้าสู่เนื้อหาธรรมะเล่าถึงพระเวสสันดรตอนสร้างทานบารมีณบัดนี้ตุปีขึ้นพระคาถาว่าเลยมันลังเป็นวิสือกับพุทธอุทัยพุทธอุเมียง มาเป็นยาเป็นยังแล้วเนี่ยเดี๋ยวลำดับดำดาต่อจากนี้ขอโอกาสขึ้นนโมเนอศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องใครจะไวก็ไวเตอะก็มีเอาเต็มทีนะบรรจุแล้วก็บรรจุเอาแต่ละก็มีนะว่าเลยพุทธังธรรมังสังฆังถ้าศรัทธาจะฟังเอาสตังใส่กันตี
โอ้ไปใดจะได้ พุทธังธรรมังสังฆัง ถ้าศรัทธาจะฟังให้เอาสตังค์ใส่กันเต การนี้เป็นการวิเศษ เพราะมันมีตึงเตดตึง2-3 ตน หัวไว้พอใดมา แต่งชดนะนี่นะ นะครับขออนุญาตขึ้นนะโมแล้วเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธติวรวันนาเพติอิตังสัทธากาปินราวัตุอุปัตนิสายานิโคทารามิวาทารันโตปะกาลาวาสังอัลลัมภากาเสติสันตะโวโดราสัมโพลิสันตั้งหลายตั้งยิงอาใจม้วนหมู่อันพร้อมนาโยฟังธรรมลำดับกันมาถึงทนสัมพรกันหนึ่งปางเมื่อนางพุทธดีจักหมดบุญจากสวรรค์แหล่งลาจักอวยนามาจุติเกิดในเมืองคนและนาลำดาบาลำดายังบนสวรรค์แห่งห้องนั้นเหล่ามีพระอินทร์เจ้าองค์งามนางโพธาดีติดตามอยู่เฝ้าอันเป็นเมียแห่งเจ้านั่นแหละนางณโอกาสนี้ลำดับลำดาเรามาถึงแล้วเหรอเกิดอะไรอย่างขึ้นในกันนี่ชื่อว่ากันตัดสปอนปอน10 ประการตัดสะแปลว่า10ปอนแปลว่าปอน10 ข้อปอน10 ข้อเกิดอะไรอย่างขึ้นมังพุทธดีมะเหสีมักขวานพุทธดีนี่เป็นไผเมียพญาอินโตอยู่จันยังสวรรค์มวงแมนแดนตาวัดติงสาคือจันที่ในขณะนั้นพระนางพุทธดีเกิดอาการวิปริตผิดแผกดอกไม้ที่เกยเน็บหูผิวพรรณที่เกยติ่งถึงและงดงามหายใจสะดวกสบายกุเตียกุตีแสงสัพพันนลังสีรอบร่างกายวันนี้จะได้มาหมองมุนเศร้าพนังเจ้าก็เลยไปหาพญาอินในขณะนั้นพญาอินนั่งตรวจไล่จืดอยู่ไผจะได้ลงไปเกิดในโลกมนุษย์พ่ออย่างไผจะเกิดโลกมนุษย์มาอยู่ในเมืองไหนมันเป็นไผมาอูกวนนี่ไหลเลี้ยวไปเลี้ยวมาตรวจพอเลี้ยวมันดีให้ยาอันนี้ไผมานั่งผังข้างกูนี่แล้วมันอย่างไรนอกกันดังนี้ถึงวันเราจะได้กูเตรียมหันแล้ววันนี้จะได้มาจะถามอย่างนี้กูเตรียมกันยังกูได้กันดีๆอยู่แล้ววันนี้จะได้มาถามมาไปไผยศก่อนอย่านี่เป็นไผมานั่งปกติเป็นนั่งมเหสีมานั่งผังข้างอันนี้เป็นไผมานั่งข้างกูนี่ฮะนอกเองนอกนี่คือไผพุทธดีขนาดนั้นพระเวทอย่างก็พระเวทสดรพระใจหยังพระอินพระอินกันเหลียวไปเขาพุทธดีมึงจะไปคูเงากูหลงหมดหันกันเลี้ยงอยู่ที่พญาอินกูซดไปหาเวทสันดรหมดเลยป้ามาเถอะพุทธดีอันนี้พ่อนางหรือแม่นแล้วแต่อันปุ่นใจอันนั้นเป็นไผ่โม่น้ำหนักเป็น100 ปลายปุ่นนะไปยืนก็เปิดเตี้ยปันกันคนเกิงพุทธดีเหยค่ะเสด็จปีปกครองในสวรรค์จันนีมาเหรอกันว่าเทวดาจังมดบุญตุปีหูใดไผจังมดบุญจากลูกมนุษย์มาเกิดในเมืองบนเมืองบนจะไปเกิดในโลกค่ะบัดเดียวนี่นางพุทธดีอย่างมาดูนาตาเตรียมงดงามเหมือนนางเนตรสวรรค์ปัจจุบันทำไมล่ะคะนานเหี่ยวอย่างเฮ็ดลมจีตายละก็อย่างนี้แหละค่ะฤดูกาลค่ะมันแบบใจละผิวพรรณตะกอนเคยเต่งตึงเหมือนทองคำจะได้มาเศร้ามาดำมาแลเหี่ยวมดฝนนิ้วมือลูกโอ้ยังงอขิงนั่งแพร่ขีมมือนั่งไปเก็บผูเทวดาไปเก็บหยกปูญาติน้ำผูแจกเป็นงานกระถินพุทธดีค่ะอันกูพี่นี้ได้ผู้หลักอักขเลกจ๋าอักษรละมดจ๋ามาต้องมาจ๋ามดสดีเหยว่าไงล่ะคะคุณพี่ค่ะข่าวอันนี้เมื่อกูปีได้บอกมึงไปมึงอย่าตกใจได้ร่ำให้เวทนาไม่เป็นไรค่ะคุณพี่บอกมาเลยค่ะน้องรับฟังตลอดเวลาค่ะบอกมาเลยค่ะบัดเดี๋ยวนี้
พระนางเธอหายใจห้อนหูดังก่อน หลงหลังเลย แล้วก็พระ แล้วก็คุณพี่รู้สึกฮ้อนหูดังไหม อันนี้มันเปลวไฟ รู้สึกว่าควันไฟจะไปทั้งนู้นบ่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวจะไปขวนเลี้ยงกูเถียไตสวนอยู่ ว่าไงคะ พระเสโทไหลออกพระกัจฉาก่อน ขนาดหนักเลย เฮียไหลออกขี้แห่นี่นะ แม่นแล้วจะไปว่าไก่ขี้แค่หน้าฝากกระเปียซึกซักมาเดี๋ยวนี้ มาก่อนโคตรมาไกลๆกูปีได้หน่อย มันไปมันได้ พุทธดี นี่ไง แต่เจ้านี่น้อมแปลงฟันก่อน บัดเปลงสกกรรมะก็แม่นเกียร์หมดน้องก็เล่มได้อมเกียร์สกกรรมะ แล้วไปอมอย่างมา อมกะปิ มันแทนกันได้พนักเลยเมื่อกูพี่ดูแล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยพุทธดีเจ้าอย่าโศกเศร้าลำพันธ์บัดเดียวเนี่ยปุ้นแห่งนางอันอยู่สวรรค์เป็นกูข้างแห่งข้า แม่นอันนี้มันถูกต้องมันยังไง บุญเจ้าจะหมดจากสวรรค์แล้วเธอจงลงไปเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างบุญสมปัน ไม่นะ จะไปเสียใจกูปีบอกตะกี้รู้ ทำไมต้องไม่ให้น้องลงไปที่โลกมนุษย์ ไปสร้างบุญสมปานพนังเอ๋ย น้องไม่ไปได้ไหมคะ ฮัน น้องจะอยู่ตรงนี้ อย่ามาให้แต่ให้ว่าโน่นพอขี้มูกออกนะหุบไว้พนังเอ๋ยอย่าโศกซ่องโศกเศร้าเสียใจอันใดเลย ให้น้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ บัดใดนางเอ๋ยเมื่อบุญเจ้าได้เป็นนางบุญแห่งเจ้าได้เป็นยศจะบีบคอนะเจ้าตายเดียวเนี่ย เขาปล่อยให้นี่บ่ แต่กะหัวลง เนาะเปิดป้าประเทศจีป้ามาให้เป็นดีไอเปิ่น นั่นพอเต้าอันเดวบุตรเพิ่นยังเข้าข้างน่ะหันก่อน กูจะตบปากมันถึงกูไปจังใดมาคัดจุกขันลาบกูอย่า พนางเอ๋ยอย่าเสียใจคือลงไปเกิดในโลกมนุษย์นะนางเอ๋ยเมื่อนางไปเกิดในโลกมนุษย์นางจะได้สร้างบุญเมื่อบุญถึงปนต้านกระถินไหนต้านปนต้านทำหลวงไหนฟังปนขินสลากไหนต้านก็ปนปนสร้างวัดสร้างวิหารญาติด้วยปนเด้อแล้วบุญนางจะเต้านางจะได้เข้ามาอยู่สวรรค์จันทร์เมืองแม้นเหมือนเดิมจำที่กูปีบอกเหรอ ได้กะ เมื่อนั่นนางพุทธดี ก็ลงไปลูกมนุษย์ก่อนจะลงไปฟังเดีย นั่นหยัง ขอป้อน10ประการด้วยกัน โลป้อน10ประการ ครับแม่เพื่อขอป้อน10ประการนะตุ๊ปี ครับ มีหยังพองอ่ะ ไผเป็นตุ๊ปี เนี่ยกอง ตุ๊ปีอยู่เพิกปุ๊บ สมณี เน้นยามนะ น้ำหวานขึ้นหรอกะ พุทธดีทำให้พระไทยโศกสองปลางศิลานางประวัติ จากสวรรค์แล้ว พระพุทธ ลงมาตายพระพุทธดีได้ขอป้อนโศกเศร้าอย่างผู้เป็นหัวได้แบ่งขึ้นแล้วโลกหนึ่งว่าเสด็จปีเฮย นี่ยัง บัดเดียวนี่น้องจะมดบุญได้กะ แน่นอน ถ้าน้องมดบุญจากในสวรรค์นี่น้องขอไปเกิดในโลกมนุษย์ น้องขอหนึ่งอย่างได้ก่อว่ามาหนึ่งอย่างน่ะคือขอป้อนมาในป้อนน่ะมี10 ข้อจะเอาอย่างข้อที่หนึ่ง ข้ออย่างไรนางขอเมื่อว่านางจุติไปเกิดในโลกเมืองคนมนุษย์เนี่ยเมื่อนางได้ลงไปเกิดแล้ว ขอเพื่อได้อยู่เมืองเก่าเมืองหลังอันนี้อนุมัติข้อที่สองว่ามาขอเพื่อเนื้อหนังนางเนี่ยเหมือนดังทองคำบ่มีหิวบ่มียนอันนี้ก็อนุมัติข้อที่สองนะอย่ามาคือง่ายขนาดนั้นเลยใครได้ก็คือหมดอ่ะกูไปหายาอินข้อที่สามขอเฮือนางเนี่ยตามนเหมือนเนื้อกวางทรายได้หมดอันนี้ก็ได้ข้อที่สี่ขอเฮือผมนางนะนี่ดกดำบ่มีงอกเหมือนย้ำเก่ย้ำเท่าอายุเข้า80-90หัวกันยังดำอยู่แม่นแล้วแต่ตามสบายจะเอาดำปันได้ก็ได้100 ปีดำก็ดึงได้ในเซเว่นก็ตึงมีขายน้ำยาย้อมนั่นดูไม่ไปเกี่ยวกับเซเว่นเพิ่มจะผมยาวใครคือผมดำข้อที่ห้าขอคือกิ้วนางเนี่ยโกงเหมือนกันธนูหรือกันสอนโตจะไปว่าโกงกันธนูกันสอนสมัยเดียวจะเอาอย่างได้ถ้วยนกของหวานขวบกับขีดขึ้นเสียงตีบุญนกหวานก็เลยตู้ด้วยโอ้กับมันแมนแต่ยังเกยยากครับเกยยากเกยยากเก่าเอาหันแต่นะมันแจ้งว่าอันว่าเอียมันจะได้กว่ามันเต่ากันก็เอาของหวานเข้าความเขามีโยมห้องก็รู้เปิดก็เป็นคนใจบุญฮือตัดเหมือนกันนะไปเกี่ยวกับกิ้วโยมก็คือโยมใจว่าอันที่แกหุ่มมาทำบุญกับเขาหรออายุประมาณต่างโบ้
70 ปลายพุ่นเนาะ โอ้เป็นข้าราชการล่ะ ครับปะโตกิ้วแต่นี่พุ่นออกแนบพุ่นลกออกหอแล้วพุ่นแปลงกิ้วใหม่ จะได้อ่ะ พุ่นขีดขึ้นเฮาพอแล้วพุ่นมากินของหวานเนาะเฮาก็พอ หัวงอก พอของหวานพอ งิ้วด พอขอบถ้วยพอกิ้วมันจับกันพอดี กูว่าที่มันโกงๆถ้าจะย้อนเนี่ยไอ้กะเขามาเกิดในใจแล้วว่านั่นปุ่มสบายเขาไปเอวหาเนาะ อ๋อ แล้วไปเสาะหาแต่เนื้ออันใดไม่ออกเขาอ่ะเลยเพชรขาว หัวนอนโรงพยาบาล ไปฟอเตียงกับไปเตียงเป็ดเขา ยำอ่านจื่อฮัน กับพอแม่นก็แม่นจื้อก็แม่นเตียงก็แม่นแล้วไปพอมั่นใจกูเตียงหานมันกิ้วเดียวอ่ะมันมีสีกิ้วคนกิ้วสีอันก่อน กิ้วเก่าอยู่ทั้งหลุมตีซักมาอยู่ทั้งบน กิ้วใหม่อยู่ทั้งบน มันจริงมันได้ถึงเบิ้ลนะค่ะโอ้ป้าปวดอ้วนอย่างนั่งพุทธดี ไอ้เรื่องกิ้วก็มันขอมาแล้วกันเนี่ยน้ำมาลบ พุทธดีขอป้อนข้อที่ 5ขอเฮือกิ้วโกงมันกันสอนข้อที่ 6เมื่อเท่าแล้วขอเฮือทันตะฟันนี่เขี้ยวนี่นะทันตะอย่าได้หลอนเหมือนย้ำเท่าไอ้หัวยังไปหันคนเขี้ยวงามกันแหละ ก็เรียกว่าเกียนบขามมากิ้ว มันมีไหนฟังเขี้ยวสีนี่มีไหนฟังเขี้ยวสีนี่ ไหน สีนี่นั่งนี่เป็นมุมไม่ไฟฟังเล็บตีนปุ้ยผมแตกเดี๋ยวก่อนอย่าควันหน้าเล่นหัวมันเป็นเตะเล็บตีน เล็บตีนปุ้ยอยู่กันสิมันนึกว่าไปเลยขอให้เขี้ยวบังเฮือหลอนเหมือนย้ำเท่าข้อที่ 7ขอให้นม2 เตาตั้งปทุมฐานเหมือนจุ่มดอกบัวอันนี้ก็ได้เท่า80กับหื้อหิวหื้อตั้งอยู่เหมือนเดิมพอคนบ้านเฮาหันก็คนเฮา6 70 80มันจะเอายกชงมาใส่นางนี่มันต้องได้ใส่เลยแม่นนมตั้งเตาเหมือนจุ่มดอกบัวนี่หยังอย่าผ่านหยังเก่าบ้าไม่หัวมันหยังเอาเกิดไปหันมาแล้วตาปอนโอ้มันจะมาปอนมันรักฝอนนมคนเท่าตัวเจ้าเนี่ยมันดิ้นไม่เงามันมาชงนะเหมือนก้มมาเกณฑ์ขวาเนาะอ๋อไม่อุ้ยกับมันใส่เสียอีรุดเสียเขากับเศร้ากับปกติแล้วคนเท่ามันสดชื่นดิอ่ะขอเสียควงเนี่ยเขาก็กับหยังจุ่มน้ำแกงมันฝืนการมันเนาะก่อยยู่กับคนเท่าโอ้เขากับปนดีเอ็นดูหยังหลักดิ้นโห่เป็นแม่อย่ามาอันน้ำแกงติดหน้าอกแม่อุ้ยเจ้าโอ้ยอย่ามาเสียเป็นข้าวบุ้งข้าวว่าพอลายยำกอคงแม่การมาตะกี้โอ้ยน้าฝากจำดินโอ้จะไปโดนอย่าน้ำแข็งผ้าใส่กะใจล็อกมันเพี้ยมันความใส่หัวเขาหนูใช่ปงหัวชับการมาหัวเขาหนูใส่นมมันหลักโอ้โหยิ้มออกปากฟ้อนอย่างเราจะว่าเราขวัญเท่าไหร่วะเอากันนะว่าเปิ้ลขอเงินนมตั้งๆมันจุ่มดอกบัวข้อที่7ข้อที่8เมื่อนังตังคันเนี่ยเฮือพนาผีหรือตองเนี่ยมาได้เม้นได้สวดออกมาเหมือนแม่หญิงต่อไปเปิดมัน7-8 เดือนโนต้องจะใหญ่โลกเมื่อพนังตังคันขอเฮือต้องในเบนหลับลูกมันตัวทมินพอดินเนี่ยก็เปิ้ลนอโพธิสัตว์เปิ้ลขอป้อนไว้ขอดับเตียนเนี่ยเตอตุปีให้ใจมันตันถึงขอแล้วได้แบบลงไปหูดังได้อย่างอีสักเช้างั้นเนี่ยจะได้เสียงกูตีดไปมั้งเมียตายเป็นลิงเนี่ยหูดังมอมอย่างเมียวฟงเปิดเพื่อขึ้นรถนะเดี๋ยวข้อที่9เมื่อได้ประสูติลูกออกมาขอให้เป็นปัจจัยคนนี่หุมกินหุมตันมีใจกั้มศาสนาครับเนี่ยพระเวสสันดรจะได้มาเกิดนะข้อที่10ขอให้ได้ปล่อยนักโทษอันบัดถึงขั้นฆ่าบัดถึงขั้นประหารขอให้ปล่อยนักโทษอันฉกันครับ10ข้อประการพระองค์พระนางได้ขอไว้เมื่อพระองค์นั้นใส่ได้ยิน
พระอินทร์กันอนุมัติขอปอนตึก10 ประกาศเลยนะสามเณรเอ๋ย อยากจะได้ หยาดน้ำตกตองมือนางพุทธดีนางพุทธดีเอามือตวงเอาโลจอกปุ๊บหายตัวจากสวรรค์ปิ้งมันบา นี่จะขี้ควาย ลงมาเกิดโลกมนุษย์มาลงสวรรค์ปุ๊บ มันบ้ามันจะแต่งมากันลงมากับว่าขอป้อนไว้คือเมืองเก่าเมืองหลังคือเมืองหยัง เมือง มัตตลาดเมืองมัตตลาด ครับ ในการนี่เรียกว่า หิมปานครับ ยังก็พระปี รัศปอนปอน10 ประการ เอาโทษสปอนอยู่เนาะ สปอน จะรู้ไหม หัวประมวลเรียกโอลาฟ หิมปาน เลี้ยวแล้วนะ ใช่ไหมอันนี้ก็ไปดังไกล เขายังเป็นอยู่น้ำบออู้กันเนาะ ดูดังอยู่ยังกับอูดยังกับจีอูดให้เฮานี่ไหม มันไปดังดอกพุ่นท่านเนี่ย ครับโอ้แหละครับ ตัว เมื่ ปู่ อ ดั พ Vâng. ระนางพุทธดีบารมีถึงพ่อมทน ล้นแห่งความจะได้มาจุติในโลกมนุษย์ ก็ได้ไปขอติเมืองเก่าเมืองหลังคือเมืองมัทราช ในขณะนั้นกันที่1 ผ่านไปมีกี่คาถาพระปี 19พระคาถาครับ 19พระคาถาจิวัตตัสปอน ครับ กันที่1 ผ่านไปโดยปริยาย แม่นชุดท้ายด่วนเตียวทำหรอก กันที่2ว่าจะได้พระปีขึ้นคาถาหรอ ครับขึ้นกำเนิดครับเนื้อเสียงผลดี คาถาอยู่ไกลนะลำโพงมันอยู่ อิติสาวะเรคะเหตัวตาโตจุตตามัทารัญโยขันธามาเหสิญากุจิมินิพันติลำดับลำดานธรรมะเดสันดามาลอดถึงกันยอดชื่อว่าการยา2ยอดชื่อว่าหิมปานสวนว่านางนงคันหน่อเนางามบ่อเศร้าพุทธดีการรับพรดีประเสริฐ10 ประการเลี้ยวเมียนนาก่อนลาตนอินแก้วลงมาเกิดเมืองคนแห่งห้องและนา เกิดณเมืองมัตตราชเป็นลูกเต่าของนางมัตตะเทวีในคณะนั้น พอข้อที่1สำฤทธิ์ผล ทุกประการเลยรู้กากเจาะโลกเกิดมาครั้งแรกก็ไปเกิดกับกูปรีมีบุญได้ไปเสกสมรสไปเกิดที่เมืองเก่าก็ไปเสกสมรสกับพญาสนใจ อีพ่ออีแม่จำไว้นะเมืองมัตตลาดคือนางพุทธดีที่เป็นเมียของพระอินทร์ลงมาเกิดแล้วก็ได้ไปแต่งงานกับเจ้าพญาชื่อว่า พญาสนใจ พญาสนใจพุทธดีกับสนใจแต่งงานกัน ครับ2 เมืองนี่เป็นเมืองดองกัน เป็นเมืองดอง ครับเป็นเมืองดองกันครับกับนี่เพียรแต่งงานกันแล้วปุ๊บพนางพุทธดีต้องนะมานผู้มีบุญมาเกิดในต้องของนางแต่ในขณะนั้นเมื่อพระนางพุทธดีได้แต่งงานก็ได้อภิเษกสมรสและมดขณะนั้นรับฝันว่ามีจ้างเผือกแก้วตัวใหญ่ตัวงามเอาดอกบัวมาเฮือถึง3 ดอกดอกบัวมาเฮือ3 ดอกครับฝันนี่เขาลองกึดพอเถอะถ้าลำดับลำดาในพุทธประวัติเหตุการณ์จะเหมือนของพระพุทธเจ้าตอนที่พระนางสิริมหามายาทรงสุวรรณในนิมิตครับหันเป็นจ้างเฟือกเหมือนกันแม่พุทธดีกับฝันหันเหมือนจ้างเผือกเอาดอกบัวมามอบถวายในขณะนั้นก็สะดุ้งตื่นตกใจลูกป้าโตใจสั่นตึกๆมันจะเป็นฝันดีก็จะเป็นฝันให้โหนหลวงมาเดียวนี่ข้ารับฝันหันนะถามกับคนเดียว2 คนสูตากูหย่างฟองฝันโหนหลวงจะคือเนี่ยอย่างใดลองทำนายฝันนะคะหรอฝันหันจ้างตัวหนึ่งเอาดอกบัวมาถวาย3 ดอกจ้างนี่เป็นหยังจ้างจ้างนี่เป็นหยังเสียกดีอย่าอามาหนังตั้งไกลฮันโหนหลวงมันปักพระองค์พระนางฝันว่ายังไงเหรอพระนางฝันว่ายังไงเพคะฝันเห็นสอเสือสอเสียสอเสียมันหน่อยเนาะยังแหมมันมี4 ตีนแต่มันไม่ใส่เกือบมันใส่เกียกสอเอียกอนะมึงน่ะเสียกูหยังนี่มาด่ากูมาเหสีเดี๋ยวก่อนเด้อถามดีๆพระองค์กระเปิดกระปึกษากันโลพญาสนใจกับห้องโหนหลวงมาแหละมโหนั้นมันไม่อยู่ถามพระนางฝันว่ามีจ้างโอ้ถ้ากาฝันจ้างก็ถึงเรื่องดีแหละพระนางแม่นพันหันยังแหม
หันจ้างและหันดอกบัว ดอกบัวก็เกิดกับพุทธศาสนาพอติดถงติดหยังเปิดถึงมีมดดอกบัวดิแม่นนี่แต่นแก้วมันยังแปลงดอกบัวแม่นแสดงว่าพระองค์เนี่ยพระนางเนี่ยนี่ยังจะโจกดีละแตกแน่นอนมันจะยังดีมันจะมียังไดจะถูกหวยนั่นกูถึงว่าแล้วงวด พ แล้ ระ วน าง สวด จะ ไป ได้มีตนบุญหน่อโพธิสัตว์ลงมาจุติในขันแต่พระนางรักษาขันไว้นะห้ามกินเพชรห้ามกินเกมห้ามกินของห้อนเฮ้อรักษาปฐุมฐานและขันนางมานี่ล้อไก่ให้ก่อนต่อกินห้อนแล้วมันเย็นนี่พระนางโหอย่างอีเลยพระนางแน่นอนได้มาเกิดแน่นอนแหละในเมื่ออ่านปั๊บพญาสนใจโหเราปั๊บหักษาเมียตัวเก่าพระนางเอ้ยจ้าวันนี้พระนางจะไปไหนมันเป็นในสักตีขี้ข้านแม่มานมันตึกอ่านขี้ข้านนอนวันค่ำแหละขี้ข้านยำนอนวันค่ำนอกจะยิบจักกันนั่งหน้าสนมเปลือพระองค์จะไปหยาหยางห้อยดอกห้อยดวงไว้หันก่อนน้องจะเป็นเสียหมอนหยังเสียหมอนน้องจะไปหอมบนงานกฐินที่ไหนโคของวัดพระธาตุจอมพอเปิดตอดไปแล้วรถเปิดฟังเตดยามาเป็นหยังน้องไปหอมไม่ลุ้นก็ได้ดีพนังสมัยตะกอนน้องเป็นหยาเสียหมอนเป็นปุ๊ดไว้กว่าเป็นบาปสมัยตะกอนยังว่าบ้านตุกพนังกระตุกของเขามีสินใจเป็นตุกอย่างน้ำจังเดียพนังเลยไปหลักเสียหมอนวัดมาเป็นสินดึงหยาบอติลายๆต้องตีนละกันหมาไล่หล่นกับประจันกองมันกีดมั่งหงประชะโอ้ยพนังคือรักษาคันไว้เด้อมาทาไปไหนเมื่อใกล้จะเกิดจะคลอดเนี่ยกูปีจะจัดหลาดฉลดมนเทียนไว้เหอะพนังเสด็จเด้อได้เหมือนนั้นสักหน่อยครบทวนโทษครบทศสมาธิทศสมาธิคือครับ10 เดือนขนาดนั้นก็เฮ้อได้กับสมัยก่อนในประเทศอินเดียลูกมันเป็นเหตุเป็นน้อยมันจะถามพอหน่อยพอนานแต่เปิ่นเฮียนมาตลอดในเหตุอินเดียเวลาแม่หญิงแต่งงานเนี่ยเป็นหญิงเป็นคนเลือกกู้นะแน่นมาใจปลดใจนะอีปอยแม่หญิงเป็นคนมาขอปลดใจเมื่อจะเกิดลูกปุ๊บปูนต้องเอาไปเกิดบ้านป่อบ้านแม่มุนบ้านเกิดเมืองนอนมุนครับนี่เนี่ยกับเขามาอยู่ยังเป่านี่ตัวปีจะเกิดนี่จำเป็นเอาไปเกิดเจ้าโฮมมุนอ่ะดูอย่าแค่เดี๋ยวมันมีรถไปกลัวยังแล้วสมัยตะกอนมันจะมีรถเหรอมียังอ่ะขี่ล้อล้องัวนี่ก็นางพุทธดีกับขี่ล้อแล้วล้อมันจะกวางยางเหรอมันจะมีโชคอย่างรถเหรอแล้วหนตาขลักตักติกขลักตักติกหัวเพี้ยนยึงยังอ่ะพนังใจเย็นเดี๋ยวก็ถึงบ้านละแหม30 โลมได้เตอร์ไป30 โลไปพดบ้านยังตึกกองกาดนะลองก็พอเตอร์เกิดอย่างขึ้นในขณะนั้นนี่ตรอกปอกก้าอีหรอครับเต้าไปดึงหันมีแล้วจะปีกบ้านได้ปีกสกรรมลูกสดลูกชาดดูเกิดลูกคำกลางตังนี่ถ้าเป็นสมัยเดียวลองเกิดบัตเตอร์นอโพธิสัตว์เกิดมาในขณะนั้นคือพญาสนใจเอาปอบไปเป็นลูกก็ว่าพระเวสสันดรได้เขยฟันน้อยนั่นไม่พุ่งมันหนัวใครเฮิร์ตนักไปนะนั่นนะกะพญาเวสพระเวสสันดรกะได้ประสูติในขณะนั้นพระวัดตรอกพ่อค้าแมนอย่างนากาดมัวเขาเนี่ยอย่างเรื่องปะเป้าเขานี่ตลาดกลางอำเภอนี่มาถึงฮันพอดีพระนางกันได้ประสูติเมื่อเกิดออกมาปุ๊บพระเวสสันดรหบตันล่ะขอเครื่องทรงของแม่เนี่ยมีมดเหรอซอยสั่งหวานตุ่มโหละกับละเกิบอันยังที่ประดับประดาชดาทรงเครื่องในตัวขอแม่เหรอกูได้เลยว่าขอบริจาคทานเฮือนนางน่ะสนมคนที่เฝ้าเอาประสูติตะกี้น่ะนี่ก็เลยนี่วัดเข้าสู่ในบ้านในเมืองในขณะนั้นเมื่อพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองดีใจกะได้ล่ะได้ลูกปลดใจพญาสนใจดีใจอีบ่อยแม่เมื่อดีใจอย่างอันปุ๊บในขณะนั้นปรากฏว่ามีป่าหนึ่งชื่อว่าป่าหิมพานต์ในป่าหิมพานต์มีจ้างตัวหนึ่งนี่ตัวใหญ่ยาที่เป็นแห่กันตะวาน่ะนะสูง7 ศอกกันจ้างนั้นเกิดลูกในป่าปกติจ้างนี่จะขางลูกเกิดปุ๊บจ้างนี่จำไปทางใดละวันอยู่กับลูกฮั่นซ้ำว่าจ้างตัวเนี้ยเกิดออกมาอีกปล่อยแม่เป็นสีเผือก
อ๋ออย่างตะกี้นะยังนอกนะ จ้างเกิดมาเป็นจ้างสีขาว โอ้นั่นเนี่ยขาว สีเผือกอันนั้นเผือกบ้านเฮาครับเผือกสีม่วง อันนั้นเผือกกันเผือกม่วง เผือกมันม่วงนั่น เขามาเกิด ครับ จ้างตอนนั้นเกิดออกมาป๊บโอ้ปกติจ้างเนี่ยมันจะขังลูกเนี่ยตัวพี่ แม่น ถ้าหัวเกิดเป็นจ้างเผือกมันจะเนี่ยจะได้กับลูกมันอ่ะ โอ้มันจะเอาใบไม้ลูก ไม่ไหม มาศูนย์กับขี้เปอะ ย่ำทาตัวลูกมัด กว่าคนหูกว่าคนหัน แม่นเอาปูนนี่ทามัด ปูน หน้าการเจ้าโฮมเขาเลยมีบริษัทปูนซีเมนต์กระจ้างนั่น ย้อนออกมาตาลูก มันต้องว่าไปเลยตุ๊คนละปูนกัน เอาขี้เต่าขี้ดังขี้ดำเนี่ยกับก้นจ้างมันจ้างเนี่ยลูกขนาดไหนพระพุทธเจ้าในปังเลไลดูปีหันก็อีปอยแม่หันก็ที่มีลิงเอาอย่างก็เอามีโต ได้หางเพิงเหรอหางเพิงมาถวาย กระหันเป็นเป้แว่นึกว่าหีดเนี้ย หลักจ้างเอาบอกไม้มาถวายบอกไม้นั่นจะมีบอกไม้เป่านะฮะมีของอยู่ไหนมีอย่างอ่ะจะกิมผมไปเปิดพอแล้วโอ้นั่นมันของปลอมคนว่าโอ้ถึงให้พูดตะกัดแต่เล่นอีปล่อยแม่จะงงจ้างตัวเนี้ยเปิ้นใครถวายน้ำเพื่อพระพุทธเจ้าสูงโลกโคตรมงไว้อยู่มาเตอเอาตีนอีนั่นเนาะถวายน้ำว่าท่าเนาะตีนเนี่ยคนเมียงเนาะตีนกันลิกหินสีไปสีมาคือมันเกิดความห้องเตะลงไปในน้ำเกิดความอุ่นแม่นไปหนีมนต์พระพุทธเจ้ามาสูงน้ำแล้วเป็นหีดเป็นห้อยปัจจุบันเนี่ยดีจ้างเตะบอลเนี่ยหันเนี่ยสถาทั้งหลายโอ้ได้จะโดนกันไหมนี่กับมาป้อนว่าถวายน้ำจ้างเป็นสัตว์ตีหูภาษาจ้างเป็นสัตว์ตีหูใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดแม่นเกิดมามีแม่ฮับแม่นเกิดมามันหักษาโขงแม่นนี่คือลักษณะของจ้างเมื่อจ้างตัวเนี้ยเกิดปุ๊บบัดท้ามินท้ามอมลูกสักอย่างจุงเอาพระเวสสันดรประสูติวันนั้นอีกไปเนี่ยจ้างพระไตรนาเคียนตัวนี้ก็เกิดวันนั้นจุงงวงมากับมาเนมาแม่มาจ้างเจโฮมนักแง่ฟังได้แม่เด้อมันจะเจโฮมตำบลมันไม่สุกนะจ้างวัดห้วยแหนเขาไปได้ยินมันนั่นจ้างวัดห้วยแหนโอ้กระแตกอะเขาไปได้ยินมันนั่นดูเสียงเทพกันไปเทพที่ไหนจ้างไงเอาเฮ้ยหยุดโต่งปุ่นมันห้องคนเท่าจ้างเฟียกหันก็จ้างเฟียกนี่หลานหุบไปเอวหันกับหันจ้างเฟียกไหนห้อยนี่เป็นแสนไปกับรู้มันเนี่ยแต่มันเนี่ยว่าบ่รู้เนี่ยจ้างห้อยมากับห้อยจ้างร้อยมาร้อยเพิ่นจะห้อยนี่เป็นห้อยเป็นทิศร้อยเราเป็นภาษาภาคกลางก็ว่าร้อยนี่นี่เอาเจียกเขาร้อยมันไว้แล้วก็มัดห้อยตึงเยอะอย่างนี้แหละเปิดเลยห้องว่าร้อยจะอุ้มอย่างตะกี้ตัดรถไปเงี้ยโอ้กะใจว่านั่นน่ะเขาก็ไปหันใส่นี่เนาะกูเตี๋ยวคนเท่าน้ำใจว่าอันเอียเขาเป็นตุ้เจ้าเขาก็น้อยใจเองก่อนนะไม่น้อยใจอย่ากินก็เปิดอยู่ก็เปิดอันไหนเปิดก็เออมดเขาเย็นผมจะมาตานลูกใจว่าอันว่าเอียมันเอาเขาไปจุละอ่อนนะคนเท่านี่นะโอ้กระสมคนที่จุฟองละอ่อนให้ละอ่อนห้องละอ่อนหบหยังเอากระเฮากับหีบเป้กับเฮากับกันจะเอาซองไปแจกไงว่านั่นไงเปิดกระจุหลานให้อยู่ในเฮียนบุญกองหันเฮาไก่หนตางจีลูกหลานพอผีบามานะหมอมดมงโกงไปช่วยตีไก่มันกินหำนะวะปะทมว่าไปสปะสเปดปูนี่ว่านั่นก็ยังกันอ่ะล่ำเขาตึ้งไปมันหันตั้งนั้นอ้อมไปแห่งบ้านมันเพิกตั้งแต่เป็นตูหัวสแตนเลนเขาตึ้งไปเขาก็อ้อมไปตั้งเพิกกำแพงกับสุดท้ายมีอย่างจุควายห้องตรงนู่นั่นพวกกันยังมาเพิงมาเหมียนเห็ดเลยจุหลานมันไปเดียดพังจ้างห้องนั่นน่ะได้มาว่านี่ได้ยินบันว่าอันตุปีกำปอเต็มแต่หือโอ้ไปได้จะได้คนชั่วหลานกระจำมาว่ากับคนเฒ่าคนแก่อูหยังถึงมีบันว่ามันแต่นะมันมีจะได้โอ้ก็ว่าคนเต็มว่าทำเนี่ยจริงยูมได้เผียวขนาดนี้นะโอ้กระเปิ้นหัวมาก่อนผู้รู้ราตรีลูกถามคนนั้นว่าทำเต็มว่าเก่งแต่อายุอยู่ปันนี่บันว่าเก่งกะเป็นโควิดเนี่ยยังก็เป็นกันรอดคนตายกันทึดๆตายนั่นมวยปุ่นเป็นกันมาค้มจะรอดไงก็นั่นโควิดปุ่นเป็นกันมาค้มจะรอดแต่ที่อยู่นี่รอดมาได้นี่แสดงว่าเก่งเสียงตีบุญมีบารมีกรรมแน่นเราคือเราเป็นคนที่มีบุญไปถึงจะได้เกิดมาอย่างอีนี่นะแน่นอนครบ32ถือว่ามีบุญแม่นเกินกับกรรมจะเอาขาดเป็นกรรมจะเอาต้มนับเป็นคนกันนับเป็นนับเป็นคนก็แต่เป็นนับเดี๋ยวก่อนถามถ้าว่าขาดในห้องว่าอย่างพิการ
ผมไปมาแล้ววันนั้นผมไปบรรยายผมซ้ำ ถ้าว่าขาดในพิการ พิการขาดนี่ แล้วผมหันปลุงนั่น ไม่ยัง ผมหันมือเหมือนมีแฮมนิ้วนี่ ไม่ยัง เปิดยังได้บัตรพิการ มันแง่งออกมานะ อันนั้นมันเกิน ก็ยังได้เป็นพิการ โอ้กับมันไม่ด้วยกันฮัลโหล ก็ยังเป็นที่เกิน ไปว่าเตอะกัดผมไปหันผมไปบรรยายวันนั้นอ๋อคนเฮาปัจจัยสดาทั้งหลายเขาก็เป็นนี่อินดูปุ่นอ่ะโอ้ตีนเพิกนั่นปกติตีนคนเฮาเพิกในมี10 นิ้ว การที่2อย่างนั้นอู้คนเท่ามันแล้วเราขวัญคนเท่ามันแล้วผมเถอะ คนเฮาปัจจัยนั่น20 นิ้วปากไหนมี10 นิ้วทุกปีแล้วไม่ตีนแหมอันหนึ่งชดออกมาลูกโอ้ใกล้ไหนเกือบกำได้ใส่เขาก็เกิดอย่างมาอินดูคนเท่าเนี่ย จำซื้อเพิ่นเนี่ยเกือบ มันใจของเก้าว่าจะตัดมาขายฮือเองจะซื้อ เดี๋ยวว่าเอาคือเปิด จะซื้อมาเพิ่มเนี่ยจะตัดมาขายก็ จะตัดมันเกือบ มันก็ได้ขายกูเดียวกันครับ กะไปอยู่ในฮันปุ๊บกับเป็นโครงการคนพิการเก่าแล้วก็ตั้งลุ่มแก้มได้มันเกินหรอตั้งบนอย่างว่าน่ะโอ้รับเนี่ยธรรมชาตินะมันถึงหุงแปลงอย่างอีหรอมันก็เนี่ยเฮ้ยเปิ้นโลมันก็ตั้งลุ่มเกินมันไปเอากับตั้งบนมันตั้งได้แฮมมาตั้งบนมือได้ใจข้างเดียวแหมข้างหนึ่งมีแต้มได้ใจอ๋ออย่างเป็นไตเพิกเป็นอย่างอีเอาพอเป็นยากกับแรกอะธรรมชาติเนี่ยเป็นทวงฮือลูกอันไหนมันเกินไปเอามาใส่ฮือแสดงว่าผมมีบุญแสดงจ้างตัวนี้ก็มีบุญคนเฮาแต่อยู่นี่กูคนกับมีบุญแล้วบุญอยู่ที่ไหนอ่ะบุญอยู่ที่ไหนแม่ทำมัตตะเมินโหบุญอยู่ที่ไหนแม่ย่ามัตตะเมินทำไมเป็นละอ่อนชงเขาวัดเปิ่นตักบาตรใส่บาตรแม่ย่ามาแล้วบุญอยู่ไหนตัวเอาแม่ไข่หันจะเอาไปห่อไว้อ่ะโอ้เนี่ยศรัทธาทั้งหลายหู้ก็บอกคำนี้แล้วนะบุญนี่คนเฮาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่หน้าอย่างมีกระนวดกับสิวโอ้เนี่ยกะหน้าเนี่ยบุญอยู่เนี่ยร้องกึดพอเตอะมันอยู่จะได้นาร้องพอแหละโอ้ขับรถเราล่ะแล้วกึดพอเตอะรถถ้าว่าขับรถดีมันดักรถไกลไปชิวเฮาหลอดไปโอ้นาบุญเนี่ยกูมาจ้าให้หรอถ้ากูมาเว้ยเลยนี่เห็นน้อยห้าวกูเห็ดต้มไว้กิ้งอ่อนหลอดพนเนาะเนี่ยคนเขาจะถามหานาบุญหรออ๋อนี่คือบุญจ้างพระใจนักเขียนก็ถือว่าจ้างที่มีบุญด้วยเมื่อแม่จ้างได้ประสูติปุ๊บมีโลงจ้างตนหลบเปิ่นมีจ้างเปิ่นมีโลงจ้างเป็นหลังจ้างตลอดเอาลูกมาใส่ปุ๊บฮับตัวขอกใส่แส่เฮือนเรียบร้อยหมูเสนาอามาตย์กับไปหันใส่ตอนที่พระเวสสันดรนิวัดคืนสู่พระนครพอดีจ้างกันมาอยู่ในโค้งจ้างโอ้นี่เป็นเจ้าตานาบุญของพระเวสสันดรเลยเป็นของจ้างที่มันเกิดมากูสมกูสร้างกูปรมีกันแสดงว่าจ้างพระใจนาเขียนเป็นจ้างกูพระเวสสันดรเมื่อพระเวสสันดรก็เจริญเติบโตขึ้นมาอู้ได้ปากได้แล้วลูกเป็นคนหุ่มกินหุ่มตานลูกเสด็จพ่อว่าได้ลูกขอเกิดมาจัดนี่ลูกขอพาธนาไว้ว่ายังไดลูกขอตานมดในอันยังกระจ่างที่ลูกไข่ตานหนึ่งเมื่อเปิดมาขอเลือดขอเนื้อของข้าพระองค์ลูกก็จะยกฮือตานถ้าเปิ้ลมาขอแกนตาลูกก็จะยกฮือตานเนื้อหนังมังสาลูกก็จะยกฮือตานมดแล้วว่าถ้ามีไผ่ขอถึงวันนี้ลูกขอตั้งปฏิฐานไว้พ่อว่าจะได้ลูกขอตั้งป้อมฟ้าการหรือว่าหงตานไว้4 หลังเอาตามสบายหน้าเมือง1 หลังหลังเมือง1 หลังซ้ายขวา1 หลังลูกขอตานอย่างละ100ต่อวันได้ก่อเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะได้เลยแปลงตามสบายสั่งเสนาอามาตย์ปุกเสาแปลงหลังคากูสิ่งกูยังเพียบพร้อมมีหันมดมีสำนักงานแจงจื่อเข้ามารับจื่อว่านี่จะหับของหยังจุนบ้านนั่นเมืองนั่นเมืองศิวิราชจุ่มเย็นมัดตุปีเฮ้ยตานอย่างฟ่องพระปีตานอย่างละ100อย่างละ100นี่ตานจ้าง100มา100ถาดใจ100ถาดหญิงหันมดนี่มา100 ห่อปลากระป๋อง100 ป๋องแคบหมู100 ห่อฮอนมันนิวลงไปคนเดียวก็เปลี่ยนกันนะครับแล้วโตโฟเจ้าบ้านจะจ้องไปหับปนอูดีมัดกูสิ่งกูยังพญาเป็นฮือตานในปัตเตอร์ตัวได้อย่างวันนี้ตัวหงตานวันนี้เปิดหงตานตัวได้อย่างพ่อไปได้แล้วได้แคบหมูมาถ้าจะเป็นจิ้นงัวกูกินสีกัดหลังกัดแรมเดี๋ยวนี้แล้วตัวเราได้อย่างฟังวันนี้เปิดหงตานวัดพระธาตุจอมพอปะนะ
ม้ามตันเปิ่น นั่น มันได้สักอย่าง โยมแม่เป็นลูกเมืองฝังตานข้าวต้มมัดล้ำตัวตะกี้ตัวไม่กินละกะ กินแล้ว โยมแม่อย่างก็ โม่ลืมจืดไปเนี้ยได้จับ อาจารย์มหาชาญเฮือตะกี้น่ะ แล้วอยู่นี่ถามบนนี่ นั่นโยมแม่กนกพิษนี่ กนกพิษ ล้ำข้าวต้มตะกี้กะจิ้มเสียงฮกแกนก็แม่ตะกี้น่ะได้กินแต่จิ้มนั่นเดี๋ยวไปกินแต่แหบตะเฮือมเปิ้นฮือตานดอกอย่างละร้อยค่ายิงจ่ายค่าใจร้อยหมดเป็นจ้างมากว่าควายคัดสจีนดิบร้อยจีนสุกร้อยลาบจีนก็ร้อย แม่นเนาะ ติ่มลาบให้มันก็เป็นร้อยพักไม่ใช่ยาพักปังพักแกบอย่างละร้อยมัดตอนละวันนี้ฮือตานเฟิงนี่วันนี้ฮือตานเฟิงนี่ฮือตานกันกลายเป็นเรื่องเป็นราวจนได้มาถึงกันที่3ตานน่ะกัน กันตานขันพระคาถาว่าอย่างไรพระปี พระคาถานะครับโพสติปิโขเตวิปุตตะสะเมกะกะสานังอาคาตังเกงโนโคตโรติลำดับลำดานธรรมมาถึงเติงอาตานหน้าขันกันหน้าเรื่องรอดในเมืองสองกษัตริย์เวสสันตราเอกอ้างตานจ้างมาเผื่อแก้วสันนั้นแล้วมีมาเกิดดาปัญหาจนใดจะเข้าป่าไม้ดงดำมาเข้าป่าดงตันป่าเสาละเมืองเก่าที่เตรียมองค์และนาร่ำดับลำดามาถึงกันที่209พระคาถาอีปอยแม่ชื่อว่าตานนาขันในขณะนั่งเมื่อพระเวสสันดรออกเฮือตานลูกเฮือตานเข้าตานน้ำครับตานเข้าป่าอาหารนะพระปีเนาะตานกูสิงกูยังครับเมื่อเฮือตานทางอันเฮือตานบ่ขาดจุวันจุยามครับคนตั้งหลายกับพระเข้าแถวขอทานกันลูกโอ้ม่วนกันเปิดเฮือตานเมื่อวันนี้พระเวสสันดรจะเฮือตานออกไปทางทิศเหนือคนกับพระเข้าแถวลูกล้อหับกินหับตานล้อของตานจตุปัจจัยในขณะนั้นครับเกิดมีเมืองหนึ่งเมืองกะลิงกะลาดครับชื่อว่าเมืองกะลิงกะลาดเกิดอะไรอย่างขึ้นพระปีมันแห้งแล้งครับมันแห้งแล้งตกครับ มีกระแดดออกอย่างเดียววันค่ำปัจจัยอุดมสมบูรณ์อย่างจอมหอเฮานี่นะครับนั่นเป็นบ้านเมืองที่แห้งครับอย่างบ้านห้วยแหนเลยแห้งจะน่ะพอทุเจ้าอยู่พอเบียร์พอหอมต่ำลงกันนะถึงถ้าจะแต้เขาพอผอมมาถึงวันนี้นะหุ่นดีขนาดนักเอี้ยวกิวปี้ขี้นี่ย่ำไปโกนนวดในฟ้องโอ้ไปได้จะได้อุดมสมบูรณ์กลัวเขาจำได้ยังกิ้วนะกะในขณะนั้นบ้านเมืองเกิดบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์คือเมืองเนี่ยของพระเวสสันดรเนี่ยเมืองศิวิลาศเนี่ยฝนตกต้องตามฤดูกาลพักไม่ใส่ยาปงมาคืนงามมัดเนี่ยเข้าปีนี่เนี่ยไหลได้100 ถังปีหน้าก็ได้100 ถังนั่นแหละบะมีลดบะมีเกินนี่กล่าวถึงเมืองกะลิงกะลาดเกิดความแห้งตุกไม่มาดอนาถาเหรอนั่นบ้านแรงเมืองแรงผลตกมาดึง7 ปีเหรอดูโตจะได้เจ้าบ้านจะจองปรึกษาหาหรือพระเจ้าอยู่หัวพญาผู้ปกปักรักษาดูแลเมืองกับพยายามเสี่ยงเตี่ยนะยอมให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองไหวทุกทั้งที่ตัวเก่าอยู่ดีมีสุขอยู่กับยอมนั่นนี่ยอมให้วิการโกนหัวหนุ่งขาวห่มขาวสมัยตะกอนการหนุ่งขาวห่มขาวการโกนหัวท้าว่าเจ้าเมืองบัสวรรค์ละโคตรจำทำพิธีนี้เด็ดขาดนั่นพญากับยอมอยู่ครับฝนกระตึงตกสุดท้ายปรึกษาเสนาอามาตย์ประจันราชมนถีครับเนี่ยจะได้มีมหาอามาตย์คนหนึ่งเป็นคนที่มาโตเป็นเสนาใหญ่ซ้ำนะเสนาใหญ่ครับเสนอเลยนี่จะได้อามาตย์มาเดียวนี้เป็นเรื่องมาทูลตีหรอขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพุทธเจ้าเห็นแล้วปรึกษามุขมนตรีทั้งหมดแล้วว่าจะได้อูมาคาจะหับฟังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองศิวิราชเมืองนี้เมืองเปิ่นอุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำข้าวกล้าพารหารตัญญาหารภักษาหารทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมบรมวลทุกอย่างมีหมดมีพระเจ้าค่ะแล้วกับบ้านเฮาเมืองเฮาเหรอเพราะบ้านเราตอนนี้ตกยากบ้านเมืองแห้งแล้งเราจะฮื้อเนี่ยจะได้เดี๋ยวบ้านแหล่งเมืองนี้มีช้างหยุดคนหนึ่งพระยาค่ะลักษณะถูกต้องตามคดชรักกับบ้านเล่ออย่างบ้านเฮาจะเอาจ้างสักกี่ตัว100 เจียก1,000 ตัวมันคนละแบบกันพระยาค่ะจ้างนั้นชื่อว่าจะได้ช้างตัวนั้นชื่อว่าช้างเผือกแก้วปัจจยนาเคนเราจะฮื้อจะได้ข้าเป็นกษัตริย์เวสสันดรก็เป็นกษัตริย์พ่อประกันยังอยู่
แต่งเสนาอามาตย์8 คนไปเลย ไปเอาหยังไปขอจ้างตัวนี้พญาเสือนเวทนั่นนะกินหุมตานหุมกินหุมตานไปเตอะเปิ่นฮึดเตะแล้วเปิ่นจะตานเฮาก็จ้างกูบ้านกูเมืองเปิ่นแน่นอนถ้าว่าไปเดียวเวสันดอนนี่แน่นอนเจียพญาพอเตอะแล้วตกลงใครจะไปเดี๋ยวนี้ปรึกษากันได้เสนาอามาตย์8 คนแต่ตกลงปูหยังจะไปฟ้องเช็คจื่อมาแนบจื่อแล้วมดได้คนแล้วมดเอาเนี่ยยังตายกูมึงจะไปขอจ้างกะแม่นแล้วจ้างที่พระเวสสันดรไปขอจ้างนี่กูบ่จิกึดนักยังซักอย่างอูกับพระเวสสันดรนี่เนี่ยยังกูกึดนักอย่างเดียวเนาะเปิ่มเฮ้อกูกลัวจ้างสวกไปสวกยังจ้างเฮ้จะบอกเฮ้เนี่ยยังได้โหทำมันมาหนักกำงวงมาอูแตกต้มเลยอย่าลูกโป่งนี่มึงก็ว่าล่ำว่าเหลียกูอูมาหลายตัวแล้วมาแตกสักตัวเนี่ยแต่นี่พาม8 คนกัดแต่งกันไปกะอีปล่อยอีแม่แต่งเนื้อแต่งตัวไปจัดเดียทีแรกเนาะจะไปขอตานเมืองพระเวสสันดรเปิ่นกวางโลเวสสันดรเปิ่นกวางกันนั่นเปิ่นออกฮือตานโลวันนี้พระเวสสันดรจะฮือถวายเป็นทานทางตะวันออกตู้ลืมขิงไปเกิดเผือกตั้งโต๊ะปุ่นนั่นได้ยังอันเนี่ยเรื่องว่าลังมันจำได้ละแหมวันพระเวสสันดรจะฮือตานนะเผือกตั้งไตตัวสดไปเกิดตั้งเหนียวปุ่นดู2 วันลำได้สุดท้ายสดไปเกิดตั้งไตเวสสันดรออกเหนียวให้มะสดปีกไปตั้งโต๊ะอย่าเก่าปุ่นมาออกต้องออกให้มะมันได้สักทีพัดมุนจนเวทเวียงอยู่หันเป็น7-8 วันสุดท้ายมาแล้วปุ๊บจนถึงวันที่7สถาบันดาพากับเอาไปถ่ายดำขมิขมอมตายแล้วเนี่ยกับเพนซีนะอามาแต่กะว่าจะมาวันเดียวใดเลยนั่นสุดท้ายปัตโต้ล้อกันขนาดนักจนไป7 วันพระเวสสันดร1จะปะกับพาม8 คนโลปัตโต้กำลังหันรับกันอยู่ไก่กับไก่จุ่มกับจุ่มรับกับเด็กกึดนักโดดจะยังได้เอาจ้างเวสสันดรไปบ้านเฮาเมียงเฮานี่ปัตโต้รับปฏิ1 ตี 2สุดท้ายมาแล้วปุ๊บบุ่มเจ้าลูกขวายแหละปัตโต้กำลังหาปุงกับงงหมอกมืนตาลูกเจ้าบ้านจะจ้องอึดๆปุ่นมาอย่างกันบ่โอ้มาแต่มาว่าว่ายังมาแต่มาว่านี่มากันทั้งหลายเด็กหนุ่มขาวห่มขาวกันถือทัดซูมไปกับเปิดฮือตานพระเวสสันดรฮือตานซูมออกไหมกะเวสสันดรจะออกทั้งนี้กะทั้งนี้วันนี้พระเวสสันดรหูแล้วโตลูกมาล่างนาล่างตาปึกฟ้าปึกขวาตุ้มทะลุงห่มเหมือนดังทะลุงเพจพามหรอในขณะนั้นเสียงก้องเสียงกองดังใจดังก่อนเลยตุ้มเป็นทีกองยังเป็นจะแจกทานนะครับกองมาแล้วขนาดนั้นเปิด1 ประตูไงเปิดล่ะสาวคนเจอกันอยู่เพิ่มในสาวคนโอ้เงาแต่เงาหว่ำโกนเต็งหัวมันตายประตูมันใหญ่เรียกว่าประตูใหญ่เลยขนาดนั้นเสียงแน่เสียงของระนาดปัดเจ้าเมืองเราไปไหนไปได้ยังอ่ะโลเฮกันออกมานั่นน่าเฮปัดแต่แต่ละแต่ตูเมืองไข่ออกมาในขณะนั้นพระเวสสันดรขี่เจ้าตัวใหญ่ออกมาลูกมาพอกันหยังนั่นวะเฮออกมาหานั่นไปพอแล้ววะพระเวสสันดรออกมานั่นหันกันขี่จ้างตัวสูง7 ศอกกันนั่นก็เฮจี้ถ้าจะปล่อยศพแน่นอนไปปีกไปรับอย่างเก่าเด้อบักวะเงามันได้สักอย่างก็จะนั่นนะขณะไปกับขอตานกันอันนี้จะเอาอย่างอันเจ้าขอมนะก็ขออย่างขอหลอดจ้องถุง1เอาไปเลยอันนี้จะเอาอย่างเอาขนมเส้นเอาขนมเส้นเอาไปเลยอันนี้จะเอาอย่างเอาเขามันแกงข้าวพ่องกาเอาเดี๋ยวไปเอาข้าวสวยมดเตรียมโมกว่ะลูกกันนะคนได้กระเจก็ได้มดละเจ้ามีละเจ้าพระเวสสันดรฮือตานมาแล้วจะปิดประตูเมืองแล้วเด้อตามสบายนี่ตามสบายอย่ามาดักคอไปสักหน่อยก็จะปิดไปคับไปขวางไปยังกับพระเวสสันดรจะปิดแล้วพระเวสสันดรจะปิดประตูเมืองแล้วเด้อยังตามปิดเขากำเปียสีนะอามาถึง8 คนลงมาคู่ข้าหัวเขาแล้วเวทตะยุ่มเลยเอาสูมายังมาถาม8 คนสูมาอย่างขอเดชะพระองค์ได้ข่าวว่าพระองค์นี่เป็นคนหุมกินหุมตาลแม่นเฮาเนี่ยชื่อเวสสันดรหุมกินหุมตาลใครจะเอาอย่างข้าฮือมดงั้นเราขอได้ไหมขออย่างขอที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยลำพูนั้นเราจะมาอย่าง8 คนปูนจะมาขออย่างมาเหมือนกันขอเหมือนกันขอช้างตัวนี้แหละช้างเผือกตัวนี้แหละให้ไหมจอดอยู่หน้าวัดนะแม่นแล้วจะเอาไปอย่างบ้านซุมมีจ้างคะตัวนั้นไม่เอาถ้าใครเอาหลากแล้วไม่ติดรถหลากไปเจโฮมแล้วไม่เอาดูแล้วหางเป็นไม่ยูกวดหลอก
ตังไปกับ จะเอาอย่างก้อมเดี๋ยวนี้ จะขอจ้างตัวเนี้ยพญาฮือกอมเดี๋ยวนี้ค่าตึงมดตึงม้วนบานค่าแห้งแรงเดี๋ยวนี้จ้างตัวนี้ไปอยู่ไหนฝนจะตกตรงตามฤดูกาลค่าขอเอาลูกนี้ปิกไปเมืองเจโฮมค่า ป้ ให้ อง เติม ระโอนหนักค่าเนี่ยเวสสันดร แม่นแล้วค่ากระหูจักอยู่คอหน้ากระหู เอาไปเลยจะขออย่างจะค่าคือมดเนื้อหนังมังสาจะคือ ขอกระจ้างเอาเนื้อเอาหนังเอามังเอาสาใส่ยังขอจ้าง ถ้าว่าจะเอาจ้างตัวนี้ค่ากระสามหมันยกคือใดเจ้าจะเอาไปยังหยัง ค่าจะเอาไปบ้านค่าเมืองค่าคือฝนตกต้องตามฤดูกาลได้ อ๋อถ้าไปบุ๊บไปค่าไปกินนิ่มหื้อนะ แม่น เพราะค่าได้รักษาศีลวัวควายที่คือเขาไปเลี้ยงถึงวันนี่ตกลูกมาคือปั่นกันห้ามบอกคือเอาไปค่าไก่เกยไก่ฟันนมค่ากับมือไปค่า แม่นแล้วค่าได้ยินเขาเดียดอยู่พญาเอาควายคือเขานั่น ยังหยัง อ๋อไผว่าสักเดีย2 ปอลูกเอาควายคือปดเท่ากับลูกใจเอาควายคือตัวเดียวเป็นถูกหยัง มันกัดเฮียนเดียวกันกันเรียกด้วยกันนะก็ มันไปได้หยังเขาแบ่งกันลงตัวนั่น แบ่งจะได้ลงตัววางค่าฟังลูก ไปวันก่อนปอเอาหัวลูกเอาตั้งหาง มันจะไร มันไปกินเขาบน ก็ห้าพี่สอบเรื่องกูนะก็ ไปห้าพี่ชอบเรื่องกูหยังลูกใจมันยอมครับมันว่าตั้งหัวบนกินหางจะกิน อากาปานกันเฮ้ยปอมเรื่องตั้งหน้าครับนี่ โอ้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว จะได้ ลูกมาเอาตั้งหน้าปอมเอาตั้งหลัง ไปกินทางเปิ้นไหนมั้งข้าไปตัวปั๊บมานี่เขาจะได้มอมเดี๋ยวไผเสียงลูกมันเสียงกระปอมันเสียง ปอดเท่าเสียง กระทั่งเรียกตีกินกระปอเท่าเสียงแล้วว่ะ โอ้กะหัวนี่กะปอดเท่าเสียงไงมั้ง เสียงอย่างมอได้ตั้งโกนแล้วมันจะเข้าลูก โอ้มันว่าตีเข้าน่ะย้อนตั้งหลังเอาหางบุ๊บตั้งหน้าเขาเอาหางเคียน ละกันเนาะอ๋อมาเดี๋ยวนี้จะเอาจ้างไปหยัง ข้าจะเอาไปขอไว้วันค่าเมืองค่าคือผลตกต้องตามฤดูกาล ถ้าค่ายกคือเอาไปเลย เครื่องทรงจ้างตัวเนี่ยตั้งหน้าจ้างม่านหน้าจ้างแพ้พันผ้าสบายแพ้พันตีมัดคอมัดตีนมัดงวงมัดงาปอบกำไลข้ามเอาสักอย่าง ขอบคุณครับ เอาไปเลยค่ายกคือไป ขอบคุณครับเด้อพญาวิษณุหยอดน้ำตกตองมือพามถึง8 คนขึ้นขี่หลังจ้างโป๊ะผมจะบันจะจ้องหันใส่เอาหมูนั่นจะได้มาขี่จ้างพญานั่นโอ้กันพ่นกันสูข้าเป็นว่าเวสสันดรโลนั่นโอ้กันพ่น มันสั่งมาอูตั้งเพ่ เห็นดูห้องปั๊มในอูนั่นพญาหันก็เขาเอาจ้างเขาเอาจนไปขวนไปมาขี่จ้างพญาโป๊ะผมนี่จะบอกเฮาเดี๋ยวนี้ดงได้แล้วนะพญาอันสีสันดอนจะกบดแล้วนะเดี่ยงนี่ต้องไปทูลพญาสนใจครับบันไดแล้วทูลข่าวนี่ไปถึงพญาสนใจโลนั่นพญาสนใจดึงข่าวปุ๊บก็จะเป็นห้องตั้งเสนาอามาตย์ห้องพระเวสสันดรมาอูกันสุดท้ายมาแล้วปุ๊บกำก่อนโดดนี่ถึงขั้นประหารเลยนะเพราะกบดดูเอาขนาดนั้นเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ตีประตูเมืองก็ต่ำยิงปืนขึ้นฟ้าอาพีเจอแม่นเนาะอากาอาเกิดโคมมาฮอกตีขึ้นบนต่ำสะโพกสุดท้ายเสนาอามาตย์บัดเดียวนี่เกินอย่างขึ้นกับบ้านเมืองเฮามีค่าซึกมากะมาใจพญาเป็นคนเจ้าบ้านจะจ้องมาล่องทุกมาตีของน้ำมันน้ำล่องทุกอย่างก็จัดการเฮือเปิ้นกะเปิ้นมีทุกอย่างกับพดเพราะว่าเป็นสันดอนเอาจ้างไปฮือตันเดี๋ยวนี้เปิ้นจะมาป้อใจนะมันใจกะว่าสีนะอามาตย์นะดีจะกอกบฏนี่ไปมาพญาเวสสันดรนี่เป็นต้นเหตุโลเจ้าบ้านจะจ้องกำป้อใจพญาต้องไปคนจัดการอย่างนี้พระจัดการเอาห้องพระเวสสันดรมาเวสสันดรครับเวสสันดรครับพูดเจนี่มันงามอันนี้จูจกนี่เป็นเวสสันดรเวสสันดรตุยปะนี่ปึ้งจ้างตัวนั้นหนีกูรู้ว่าเนี่ย เวสสันดรจะได้มาเดียวลูกพระติไหนมาวันนี้ป่อเปิ่นมาขอหยังทั้งกรรมมันอ่างทั้งกรรมมันอ่างพญาปอลูกปนอู้กันจะไปเสียกระโหลกผมเป็นเสนาอามาตย์นะยศสไตล์สวนควนความคนเดียวว่าไปเฮ้ยยังไปกระโหลกเฮ้ยยังเป็นตานวันนี้จ้างรักปากเล็มไม่เล็มบดเวสสันดรเอาอย่างเฮือเปิดไปลูกจ้างอีป่อจ้างปัจจัยนาเค้นนะแล้วประเดี๋ยวนี้ลูกมาหันหัวปอดแล้วกะหันป่อกระโดโดยหันลูกมึงขบคิดก็อามาเนี่ยโอ้กำเทียมโต๊ะฝากหลักดินเนี่ยกูที่ป้อหอมมึงนะกูทึ่มช่วยลูกได้หยังเฮือตานมันจะมาหันหัวปูเป็นปอดแล้วก็ประเดี๋ยวคิดเอายกจ้างเฮือเมืองอื่นจะมาคิดปลอบปงพอชนคลองเมืองคนเดียวก็หันหัวปอดฮะไปว่าไปเลยบอกว่ามันยกจ้างจะมันไม่ยกแปรยังมันยืนหื้อไม่ได้ยืนจุ๋งนั่นมันจุ๋งอย่างไรมันจะได้เต้งดังอย่างควายเมื่ออย่างนั้นป๊อบจะอีพระเวสสันดรอยู่บันไดละเยโลเพราะจะต้องออกจากบ้านจากเมืองไปเลยเวสสันดรตัวเฮือไปอย่างลูกผอมแน่มึงเฮ้ยโดนผอมมึงไรนะ
เวสสันดรอุปากว่ามันจับเต็ดอะเวสสันดรอย่ามาตับเลี่ยมมันป้อดาก็ต้องกัวต้องให้กะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะตะกี้เอานะเวสสันดรเปิดฮือให้จะไข่หัวมาเรียนลูกยังหยังมาลูกให้ช้างมาอย่างให้ช้างโอ้ยังเมียกันไปปั๊บจุนตันลูกตันอย่างก็ตันช้างมาอย่างเอาให้เขาไปเลยก็เฮ้เปิดไปอย่างบ้านเปิดกับมีบ้านเฮากับมีประเดี๋ยวนี้ลูกจะไม่เนี่ยอย่างคิดกับบดกระปอกอะฮะไม่ได้คิดกับบดแต่เอาให้ไปแล้วลำเดียวเปิดมาตีกล้องล่องเปล่าเนี่ยเดี๋ยวในเจ้าบ้านเจ้าเมืองจะฮือคานี่ไม่เป็นไรพะยะค่ะเดี๋ยวลูกจะหนีก็ได้เพราะลูกจะขอรถม้าคันหนึ่งกับม้า2 ตัวพะยะค่ะเพราะเดี๋ยวไปข้างไประหว่างทางจะมีพราหมณ์มาขอไป2 คนพะยะค่ะจะจบไปยันจะเล่าให้มันขำทุกปีอาจารย์มหาเนี่ยไปกับมาล้อเตะท่านนะนักเตะจากกระปุนพระอาจารย์กันทั้งแล้วไปเตะวัดเปิ่นอยู่ฮะนั่นน่ะก็เพราะรูปรอกับเขา3 คนสู้เปิ่นได้สักคนเลยโอ้โหเอาเห็นสักคนสู้ได้ตัวพระอาจารย์เปิ่นพรรษาหนักกว่าท่านก่อนนะแม่นะเดี๋ยวขอผมได้ดัดฟันก่อนเถอะเพราะหน้าเปิ่นนุ่มแล้วไต้หวันนี่อายุแต่เหรอไปตัวน่ะแปดฮะ88บอกดีๆ38มันจะขึ้นมาขายหน้าขายตาข้าพระอาจารย์เนี่ยเปิ่นพอ50แล้วเปิ่นยังนุ่มเดี๋ยวตัวกับพอโลไปว่าเพชรเลยหน้าเปิ่นเลี่ยมมาเม็บหน้าผมก็เลี่ยมแล้วนี่พอตาตัวอีกวานหน้าธรรมโอถังโคยังพุกแป้งพุกขีมของเด้อโอ้ไปเนี่ยตัวเจ้ามาพุกแป้งบนเด้อกับยักษ์ปัดเต็งจำเต่าอะกะพอหน้าเช้าขี้ตักแดดไอ้เป็นไหนบอกเป็นไหนมาไปเอาไปเลยไปชอบไปเนี่ยฮะว่าเอาหน้าไปเตะขี้บนก็หันขี้ก่อที่มาขี้ปัดแดดที่เปิ่นไปเกี่ยวเข้าอยู่ตรงมันมีช่วมนะมันได้หันแต่ได้ยำย่อมหันนะยำเต็มทีนไปตรงไปเก็บกอกกันว่าจะเอากอกว่าอมเหมาะเลยตากระฟองหักกับกอกไปโม่หันตังเขาไปเลี้ยมบาปพวกเขาอะของไม่อยู่กรอบนอกหนุ่มไหนมันตันแหงเต้เนี่ยฉันได้ชิเกือบอยู่เก้านะหลังแคบขึ้นเห็นหลังตีนบนแฝดขึ้นกูไงลำบากกูลำบากใจน้ำกับเมียมันอยากจะได้เลยไปใช้เกียร์เขาไม่ใช่เกียร์เขาโอ้ยนั่นน่ะหันละคะขี้ตักแดดนั่นเมื่อเดียวเนี่ยพระเวสสันดรมาฮือตานปุ๊บผู้เป็นป่อได้รับกรรมจากเจ้าบ้านประชาชนทั้งหลายเขฆ่าลูกแล้วป่อฆ่าก็ไผจะไปเนี่ยก็สุดท้ายปุ๊บก็ตัดสินใจยกรถมาฮือกันหนึ่งอย่างกับติว่าตะกี้เวสสันดรออกจากบ้านจากเมืองลูกเฮ้ยถ้าอยู่นี่ต่อไปป้อมฆ่าเขาจำฆ่าถ้าป้อมฆ่าเขาก็จะมาฆ่าถ้าเขาฆ่าลูกก็จะตายบัดได้มาทีแล้วเนี่ยจะได้บัดเดียวนี่ก็จะเป็นไปด้วยกันเหี่ยมดมาทีพระเวสสันดรจะออกบ้านออกเมืองนะลูกมีเงี้ยได้ก็คือเป็นเวสสันดรได้ก็เป็นมาทีนี่เนาะเข้าใจฮะจ้องก็จะเป็นตัวเวสสันดรเนี่ยนะเจ้าก็จะเป็นตัวเวสสันดรแม่แล้วเจ้าละกันหาแล้วลูกก็จะไปเขาจะปั่นมันอู้ฟังมันปากจ้ามันจะขมันใหม่โยข้างแรกโยดูอาจารย์มาหาปวดมันร้อนดังอันปุ๊บมาน้ำมาทีกับตกลงปลงใจผัวตายไหนเมียก็ตายหันนี่เป็นเท่ากับผัวแก้วเมียแก้วนี่ผัวดีเมียดีเหมือนกับพระปีนี่เปิ้นฮักกันอย่าอยู่ด้วยกันอันเวสสันดรก็จะเข้าป่าในขณะนั้นพระเวสสันดรออกทั้งหลังเมืองหรอเจ้าเมืองตีทั้งนาดานมาออกจากเมืองไปขี่รถมาไปกบเก็บนะไปถึงกลางตังหรอจอดเกิดโบกละเวสสันดรจะไปไหนมาโบกรถทำไมจะไปไหนไม่เอาแต่เมื่อเนี่ยหันนี่พระเวสสันดรจ้ะแม่นแล้วมาเดียวนี่ข้าจะมาขออะไรพระองค์หนังรถมาแม่นก็แม่นมาเดียวข้าเขาจะขอตีพระองค์หนังนี่ขอเอาไว้หันราคาจะขอมาได้ก็ได้สิพระเวสสันดรยกเฮ้อก็เอาไปเลยนั่นพระเวสสันดรอีพอยแม่ยกมาเฮ้อ
ยกมาเฮือป๊อบพระอินทร์อยู่บนสวรรค์เอ็นดูพระเวสสันดร อ๋อ ตะแลงเป็นกวาง มาใส่ล่อต่อหลากไป ขนาดนั้นลากล่อไปได้สักเกิงตัง พามาแหมแล้วมาขอเอาล่อไปเนี้ย มาได้อย่างสักอย่างพระเวสสันดรอีกปล่อยแม่ สีกษัตริย์คัตติยะก็เลยเดินตีน นั่น ไปสู่เมืองเจตระอุดร เมืองนั่นชื่อว่าเมืองเจตระอุดร คณะนั่นพญาเจตระอุดรก็ได้ทราบข่าวเวสสันดรผัดบานปัดเมืองมา ครับ ก็เลยออกไปตอนฮับ บอกว่าจะขอให้อยู่เมืองเนี้ยเว้นเมืองให้เกิงหนึ่งพระเวสสันดรกำเอานะครับ เพราะคนเก่าบนถือสัจจะได้ออกมาแล้ว ถ้าจะมาอยู่นี่ก็จะเป็นตีคอรหานินทา เจ้าบ้านเจ้าเมืองจะตวยมาค่ะ ครับ จะเกิดความจะเกิดอย่างสงครามกันได้ก็เลยอยู่ตัดสินใจเดินทางสู่ป่าหินปานวงกฏกิรีณเวลานั้นเลยครับ ก็เลยเข้าไปอยู่ในป่าชื่อว่ากันวันณพระเวท ครับ กันว่าพระเวทมีกี่พระคาถา สีกษัตริย์เดินดงหรอ คาถาว่าอย่างไรพระปี คาถานะครับ เตปันตินเทอาการจันเตมโนสาดิสวากขีกุงหังวังกะปะพะโตติลามดับลามดานธรรมมันเตสนามาลอดมาจูจอดรอดเถิงวันนาประเวทอันประพุทธันเจ้าวัดเทศนาอันว่ากษัตริย์กันว่าพรากจากเมืองมาก็เตียวมาคาตั้งไต่เข้าป่าไม้ดงไผ่และนา พระเวสสันดรกับพระนางมัทธีเดินจุงหรอพระเวสสันดรจุงเอาพันเจ้าเอากัน จารีครับ จารี พระนางมัทธีอุ้มเจ้ากันหา ขนาดนั้น2,000 เนตรกับน้องน้ำตาเพราะ2 กูมานั่นให้ยาเข้า ครับ โฮบยาเข้าว่าป้อลูกหิวเข้าป้อลูกหิวน้ำลูกหิวนม2 เจ้ากับหูเนี่ยจะได้ ครับเทวบุตรเทวดากระดลบันดาลให้ลูกคะเทวดาผู้รักษาต้นไม้ก้อยย่อนกิ่งไม้ให้กุมารได้ปิดกิน ค่ะฟาลาลูกไม้กันโนมลูกมา2 เจ้าได้นั่งกินแล้วก็อิ่มใจ จากนั้นกระดลบันดาลให้รางที่ไกลถึง10 หดโงจนะขหานานาในขณะนั้นหดสันเข้ามาเหลียเก่าเตียวตังวันเดียวนั้นเราเมียคำก็ถึงเลยนี่ว่าเขาวงกฏกีรีดลบันดาลศาลามีอยู่2 หลังโบกครณีอยู่2 สะสะหนึ่งเอาไว้อาบสะหนึ่งเอาไว้กินหลังที่อยู่ตั้งบนเฮเวสสันดรทรงปานเป็นเปรตดำรงเพศบรรพชิตเป็นนักชิดหรือสีหลังตั้งลุ่มมือพนางมัทธีเจ้าจารีและกันหาพำนักพนาหักษาตนตัวอยู่หลังตั้งลุ่มบ่เข้าไปหากันยายามจำเป็นก็ไม่เจ้าตักน้ำมือสวยนายามคำลาตักน้ำมือสวยตีนครับถือศีลแล้วนางมัทธีห้ามมาหากูปีใดมาหากันเวลาแข่งย้ำเจ้าและย้ำใกล้จะนอนต่ออันนะแม่นได้สั่งการไว้2 เจ้าก็อยู่ในป่าไม้อารัญญา ครับตามบัตถาว่าไว้ในตีนั่นเมืองศิวิละกระใจพรามคนหนึ่งชื่อว่าพรามเจตบุตรเผาไว้ซึ่งประตูป่าไม้ที่เฮาหันนั่นน่ะสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องเป็นหูไปหน้าตีมีหมา32 ตัวคอยรักษาไว้ลำฮือไผเขาไปลังแกมือเขาไผเขาไปกวนบ่ฮือไผเขาไปกวนนี่เนี่ยสถาทั้งหลายพรามเจตบุตรเมทัพเก่ามาทำหน้าที่พอเผาหมา32 ตัวครับเผาเวทลัดตัดประตูทางเดินในขณะนั้นก็เป็นการที่5 ฟดต่อมาทุกปีขึ้นคาถาหลวดไปว่ากันที่5มีชื่อว่าจุจก เอวังจุจโกนามาพรหมาโนภิกขาจารีญาญากะหานาสตังระพินตัวอารัมบากาเทชิลำดับมาถึงธรรมาเทศนากันทวนหาปางเมื่อพระบุญกากาสัทธาราทั้ง4 คนพ่อแม่ลูกไปบวชอยู่ในกิริป่าไม้ญาธามีในละเมื่อใดดังอันตถาในการะนั้นใส่ยังละมีพามผู้หนึ่งชื่อว่าโจโจกมันกาโตยไปขอยังนอกันหาแลจารีใจกินเฮียก่อนว่าไปเลยนี่จะว่าตะโกนก็มีอยู่2 คนก็ว่ากัน2 คนพอกะน่ะมันว่าเขาให้บ่มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกะลิงกะลัด
แล้วปูนี่มันเป็นไผปูจุจก เดิมทีเกิดณเมืองพราณสีเมืองใหญ่มันโลไฟกับมาวูไม่เก้หาเท่าปลาลามมิติอยู่โปกขวสู่เสาะไส้หันก็จุจกกันนะสุดท้ายไปอยู่เมืองกะลิงกะราดตุกไม่หมาดอนาถาเอวขอมาเลี้ยงไส้กันขอได้เงินคำมีหรอในทำบนว่าไว้กันขอได้เงินคำมีหน้านำบ่น้อยได้หลายร้อยกะหาปนาเป็นตาลาเท่าปาราบ่มีที่อยู่ปกว่าสู่เสาะใส่แปลงเงียนเอาไว้สีเสาเป็นไม่เป่าตัวมา สอบปะโถไม่ดับละ ไปเอาชายฟุก ฝนตก โทษมันป้วนนะเป็นยืนขึ้นมันนะมาเอากระตามใจโล1-2อันนี้ทานมดไปให้แล้วเนอะจัดการกำขนาดมันว่าป้วนว่าเฟ่นะทานอยู่พอมด มันกำเคยอ่ะเสาะไม้มาฮือสามวันนี้เป็นแฮมตัวเนอะครับครับพี่ลองแปลงก็ลองง่ายตีถ้าจะดีฮุในขณะนั้นผู้พามมันเกิดอย่างขึ้นกับสุดท้ายมาแล้วปุ๊บขอได้เงินคำได้หลายร้อยกะหาปณะเป็นทราเท่าปลาลาอย่างว่านะขอตานได้ทองคำดูนั่นสมัยตะก่อนมีธนาคารมีร้านทองอย่างเดียวก็เลยเอาทองคำไปฝากไว้กับคนตุก2ผัวเมียคนตุก2ผัวเมียก็จกเอาทองคำจูจกออกใจออกพึกออกผายออกใจออกจกสุดท้ายยามคำบ่มดจูจกกับบ่มาวันนั้นทองคำมดพอดีในขณะนั้นจูจกมาแล้วล่ะเชลไผ่ที่ไหนมาห้องได้ห้องว่าข้าได้เป็นไผ่ไอจูโอ้เสียวจูสูมาอย่างหยังเขาของมาฝากนี่แบบกระทัดรัดอ่ะนะแม่น3 โมงกงแม่นอาจารย์มันมาทาเมิน2 ตูนกัน2 ตูนกันนะมาเดี๋ยวนี้จะได้เดี๋ยวนี้มาเอิญอย่างยักฮะเอาคำมาฝากเอาคำมาฝากเอาของมาฝากเป็นเฉลยแต่กะหักษาคือข้ากำเนิดในกรุงยามนี่แม่เมืองเอ้ยหยังเดินเสียวสูเอาอย่างมาเหรอฮะหับเขามันไว้เหี้ยจะไปกึดหนักไปมันจางมันบุบหายน้ำปล่อยหับเขามันเข้าใจมันไปเหี้ยอ้ำอย่ามากองข้าขอฝากถุงในแกนนึงถุงดำขันเลือพันเลือมาอย่างหักษาคือกำเนิดข้าจะไปละเอาไปเถอะฟอคำฟอคือกำเด้อไปเลยเด้อกระทาเอาไว้นี่ถ้ามันฉุมมาเอานั่นจะได้ข้าวางเป็นยัง10 ปีข้ามาเอาไปเถอะไปขวางไหนก็ตามใจน่ะแล้วแต่ขวางยังก็แล้วแต่ไปเด้อตามใจแต่สูปอสูปอมึงเฮ้ยกำเนียนสูอ้ำอย่ามาไหวหันของเซียวสูนั่นดีใจดีจูน่ะเป็นยังแปลงผ้าเจ็ดของมันไว้แล้วบัต้องไปเดียดยังเอาแปลงผ้าเจ็ดตีนเหี้ยบัต้องไปย่างมันเดียดตอนนี้กูตบปากนะไม่สั่งเอาผงปีเซียวกูไปเจ็ดตีนยังเอาเก็บเขาปืนตู้หันปืนโต๊ะหันมาไปเป็นยังเก็บย้องไปบนนี่เก็บไปหันล่ะโอ้เพียวเอาสุดท้ายมาแล้วมดฝากาละเวลา9 ปีไปจุจกมาเพราะเจ็บยา10 ปีแฮมกี่วันนะหัน2 ผัวเมียกะมันเป็นหงยังขนาดนักเก็บไว้แต่เมินตะเลื่อนเราไปจัดการทิ้งเลยอีลาเอาไปขว้างเวลาถงแกน่ะมันเป็นอย่างยัดอยู่ปืนตู้เจ้าไปยุบอีป้อยังไปจัดการอีป้อไปขอเปลี่ยนอีป้อเมียขอเปลี่ยนน้องเหรอเสียงเสลีงีงีดอีน้องจัดการเลยป้าแล้วแม่มึงว่าจะได้เดี๋ยวนี้มาเป็นยังเอาไปจัดการปุ่นกันเข้าใจฟังมันโอ้ฟังดูมันเข้าใจตอบอีแม่มันจะคำลาครับครับเห็นปะอีลาเป็นยิงเอาเป็นถุงใหญ่อีลาเอาไปขว้างให้แม่ว่านะเฮ้ยเพิ่นเฮียนดอกมีกาขี้คาหยางย่องเพี้ยวฟังเพี้ยวพัดปัดกัวฟังเดี๋ยวนั่งขอตีพังกันได้แม่เนอตีเพราะเราเป็นอย่างทำดีกับกำหนัดแล้วขี้แห้งกะโอ้ยแม่เลี้ยงซึมได้ไหมฮะป่อมึงมันบาปอย่างนั้นแม่มึงฮะจะคือไปปอกก็เป็นแม่กระเจลูกมันบาดโถงอยู่หัวเลี้ยงซึมซามอย่างมึงไปทำมาละกะถามมันพอละลูกทงหยังลูกเลี้ยงดีเลี้ยงงามได้ไหมยังบ่ฮู้นะเขามีใจว่าเลี้ยงดีเลี้ยงงามพอดีอย่ามาเงาไว้เงาแม่มึงก็โตพอให้น้อยพอแล้วเป็นโถมอย่างต้าก็ไปพออะไรป่อคิงมันเป็นการนะโอ้ป่อพอละลามเป็นอย่างนะเอาแม่มึงเจ้ามาหูจักมันเป็นอย่างจะไปเดียดเด้อจะไปเดียดดังหูกระโถมอย่างนั้นยังทองค
ทองค ทองค ำแล่ ำเจ้า อย่ามาหยมกบว่าน่าจะ เอาใหม่อ๋อสมมุติเอาใหม่อ๋อทงยังกะ ทงอย่างแม่มึงพรแบบเขฮือฟอร์มพอดีๆทงทองคำจะไปเดียดจะไปเดียดอีเม่นั่นทองคำจูจริงๆจะได้เดี๋ยวนี้น่ะก็ได้กับว่าเซลค่าเดี๋ยวนี้เซลไหอ่ะ โอ้ยเปิดเลี้ยงจูเปิดเอาไฟฝากไปเฮานี่เปิดถ้าจะตายแล้วมั้งเนาะ มันตายกัน9 ปีอยู่นะ เป็นอย่างงั้นเขาเก็บสมาชิกกำจะได้เก็บสมาชิกสมาคมเขากำจะได้กินเอาตังค์เนี่ยมากิน เดี๋ยวนี้จะได้เดี๋ยวนี้สูจะเอาจะได้กับมันทองคำทองเคิมนะ กระสองผัวเมียกระจกเอาทองคำจูจกออกใจจนทองคำในถุงยามเสี่ยงมดสถาทั้งหลายยามทองคำมดจูจกกับแม่วันนั้นทองคำมดเหรอเซล เสียขายน้ำมากอยู่ เซลข้ามาดา ใครเป็นข้าเป็นไผ ไอจู จูไหน โจก ขี้เมียงกะ แมน จูขี้เมียง บะจาย จูไหน จูโจก โจกไหน มันกิวจะโฮม สู้อย่างกันเอามานี่ฮะ แล้วอันนี้เป็นพาย เป็นเมียมันไม่ จะ เชียว ยำจะดิให้มาห้องฮะ ไม่เชียวอย่างมันฝากล้านมดกึดนักเลี้ยงอย่าง เกิดนั่งกับหวีผมมัน น่าฝากเลี้ยมตวงรัว มันก็หลอดไฟ ข้ากะเลี้ยมกิดกัน มันเดี๋ยวนี้จะได้มันเดี๋ยวนี้ อย่ามาเอาทองคำที่ข้าฝากไว้เอามาคือข้ามเดี๋ยวนี้มีไหนข้าจะหิบไป เสียใจ ไม่ยัง หันกำยังนี่เป็นหลังอยู่นี่หันก็ เหียนนึกะเป็นลำเป็นลุยอย่างมันหลังแต่หลังว่าก ติสูมันละฮือค่านักกะ ฮะชัวทองคำกูใจกะ แม่นแล้วอันมาสิ้นใหม่เสียใหม่ในแม่นตึงนั่น ว้าย เราจะได้เนี่ยจะมาเอาคืนอย่างมันหมดเวลาละ10 ปีละ เอามาเต้นกูถ้าบ่าหมดเวลา10 ปีเดี๋ยวกูก็จะหมดเวลาเหมือนกันมันจะถึงเลยเปิด กันที่5อยู่นะ ในขณะนั้นเขาเลยไต่ส่วนขวนความกัน ก็เลยเอาลูกมีอย่างแตนทองคำจูจกละสถานทั้งหลายเอาลูกมายิงอันงามจะจอนจือว่านางน้อยอ่อนอมิตตาโยกคือแกปู่พามจูจกไปอย่างเงี้ยจูจกกระใจว่าถ้าศีลจุไปอยู่ด้วยอีปูโดยีลาใครได้หยังยีลาใครอยากกินหยัง จะเอาหยัง มาอยู่ด้วยป่อนี่อมิตตาได้ยินคนเท่าอูจีกับเป็นกัมอูคนเท่าหรอนั่นปกพาปกหัวปะเต้าโลนไปหันสิเฮียนปูพามปาดเด้อเนี่ยหยังให้เป็นกึ่งเดียมไปหันสิเฮียนจุกมีสีเสาให้แต่เป็นเฮียนตากอากาศเพราะหลังคามันมีห้อนกระตากอยู่ฮันหนาวกระตากอยู่ฮันไอ้นะเต้าสุดท้ายมาแล้วปุ๊บจะเป็นปนนิบัติเพราะว่าจุกเอามาเลี้ยงครั้งแรกกระเท่าเลี้ยงเป็นหลานหรอสุดท้ายเท่าละล้านหลื่นเล่นบีบนิ่นเอานางเป็นเมียเท่าตาเพียหนุ่มน้อยเดนางอะไรเท่าตาเพียขี้ดอยเดนเมียหนุ่มน้อยกับเล็ดตุกเสอะนั่นสุดท้ายมาแล้วปุ๊บนางอมิตตาเนี่ยเป็นคนที่จ่าผัวดีที่สุดเพ่มเต่าเลยนะมันอยากจะได้จ่าผัวก่อนจะรับก็กราบตีนผัวลูกมาไม่เจ้าตักน้ำไปให้ผัวอาบน้ำคำตีนอนหมดนี่หมู่บ้านตีอยู่นี่แม่ยิงตีอยู่นี่เขาถามเลยสื่อด้วยมีไผ่กาบตีนหัวก่อนนอนของมีเหรอยกมือขึ้นข้อนปัดกระสักคนเกี่ยวเหรออีน้องนี่มันดีขนาดน้องอมิตตาเนาะสุดท้ายย้อนมันดีนะหมู่พามมันหมู่ผัวหมู่พามหนุ่มในหมู่บ้านนะกับป้ากับไปเมาอมิตตาเนี่ยแล้วป้ากับไปด่าเมียเขาบ้านปุ่นเขาอันนี้ก็น้องอมิตตาเจ้าแม่นและเจ้าปีเป็นไถ่เจ้าปีสวัสดีเจ้าปีมาต้องมาสวัสดีปีน้องเอากล่องไปหันนี่อย่างปีเอากล่องไปหันปีจะไว้สุมหัวปีกะปากเจ็บปากไม่ปากน้องกำเป็นอย่างสักอย่างอะปีแล้วปีใครเจ็บปากก่อนได้น้องจะเอาตีนซัดเฮ้อีน้องเจ้าแต่ว่านิ่มอายก็มาอยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นได้ผัวกับผัวเท่าอย่างปะ60 ปลายมึงอายุแต่เหรอมันเป็นอย่างอะปีถึงเปิ่นจะเท่าเปิ่นกระเท่าของน้องก็ยังหนุ่มของน้องอยู่เปิ่นเท่าน้องกับจะได้ไปเท่าได้เปิ่นเราจะได้เนี่ยมึงจะมาหาเลี้ยงว่ากำถึงว่าในผัวกูมาด่านะนั่นก็ผัวหมู่เฮาพากันมาด่าฮะแม่นแล้วเป็นแต่มึงเนี่ยเป็นอย่างกับปีกับผัวปีดาปีปุ้มน้องจะได้เป็นคนไปสั่งผัวปีดาปีรถปีจะมาว่าให้น้องไอ้เป็นถูกอย่างมึงจะกิ้วเลี้ยวตาเขาจะไปยักกิ้วลิ้วตาอย่างน้องกับยี่คือน้องเตี้ยวและโจตาตลอดก็เขาจะว่าน้องไปผีบ้ากะ
ตับเลี่ยมมันอีนอกนี่เดี๋ยวก่อน ใครจะไปหู้ว่าตับจะเลี่ยมจะมันอย่างไรมาของมันอยู่ไหนบนปีหู้กะ ลำเดือนมึงมาอย่างนี่ฮะ น้องกับมาสักผ้าปีตาบอดกับเป้น้องกับอยู่นี่ซ่าน้องกับอยู่นี่ นี่มันห้อยตีนไหนห้อยตีนหมาก็ห้อยตีนมึง ก็ห้อยตีนเจ้านะกับห้อยตีนหมาไปเงาปันนี่หยัง เจ้าอีนี่มึงยุ่มได้ไปหมู่เขาป้ากันตบกันตีมันอีนอกนี่ป้ากันสีกผ้าสีกว่ามันตบหน้าตบตามันเลยฮะมึงจะได้น้ำเหลีย ตบแล้วกะ มันแค่โดนตบ ป้ากันตบหน้าตบตา สุดท้ายห้าวเอาไม่ตาบะเบะผ่องสิกพาสิกขัวซาเซอร์ที่เอาใส่ขัวมาตินยำบุ๊บเป๊ะปุ๊บยังเหลียวลองตามัด นั่นนะปะตาหญ้าแก้วหญ้าตาหญ้าสมปากไม้ขากถมน้ำลายห่อห้องเฮิ่นชินคืนขาเอิญจ่าจมพ้องอีอะเอามือกำลังเต้วแอวปั้นหญ้ามุนยักตึงด่าแป๋วแป๋วมันตึงบ่แล้วตืบตีนตืบโซนนี่อย่าซุกอย่าใจอย่าดีสำเอิญอย่าเบียอย่าเงินสำเน็ตตบมันตีมันเดี๋ยวนี้ให้เบิกเอาสิกาสิกว่ามันฮะมันเริ่มยอมกูกะฮะออกจากบุบ้านกูไปบุบไปพี่พามให้ละบ่พี่พามให้ติดใจมาให้มาห้องนี่ พี่พามมาหาน้องหน่อย ไผมาให้มาห้องนี่ฮะ น้องเองน้องเป็นไผอมิตตาโอ้ว่ายังไงจะมีรักของพี่ปู่พายด่ากูปราบมันนี่มึงหูกะโอ้อย่าพูดอย่างนั้นสิกูพี่ก็อู้จะดีหรอโอ้น้องไปโดนอย่างมาเนี่ยกูต่อเดียดมากะต่อบานบึ้งกะตาปามหมาเงียบน้องมากะหมาบ้านบึ้งกันยาอย่างนี้ก็ต้องสะดุ้นหักไม่หัววั้มก็พอหน้าผักจำมันดูจำกันนะฝากในคิวกูพอหักนี่มันยังฟอโอ้คิวมีไหนเห็นเล่มหนึ่งเมียเขาถอนฟรีแล้วเป้มีไหนเป้หน้าเป้เข้าเป้ผ้ามีไหนเมียลองตามันไปอย่างลองตาน้องอย่าไหลกะมันลองไปใครโอ้อย่ามาให้มันย่ำดังฝีเข้าเมียกูกะฮะเอาดังผีเข้ากะฟังปู่ไฟเนี่ยบาปไปเลยแม่มึงเจ็บไหนเจ็บต้องกะล่ะพอดีมาข้าใจมาช่วยกูเตี๋ยวมาถามเจ็บหันเจ็บนี้เจ็บหัวมันดังผีเข้าเนี่ยนอนเนี่ยแล้วก่อนกูจะเอาผีตัวนี้ออกก่อนมันขับเมียผีเมียกูกะอมผีกะอมผีเข็นอมผียักษ์อมผีเงี้ยมันมากัดทำเข็นเต็มเมียกูจะคือมึงอยู่มาได้กูจะเอามีดตั้งลิ้นอกคือมึงตายอมสัวฮักออกคำนี้จะออกคำใดเมียลำบากเป็นไหมผีออกแล้วครับเนี่ยน่ะผีออกอย่างปากชับอยู่ขี้ดิผู้พายเมียลำบากเต็มไหมกันนะก็ได้ปลึงเนี่ยสุดท้ายอมิตดาเลยสั่งจุจุกออกไปเสาะหาพระบิดสันดอนนะเพื่อไปขอเอาลูกเปิ่นถึง2 คนนะกันหาจารีที่เป็นอุ้มเขาแพะเขาปลาตะกี้นะครับเอามาเป็นคนใจลูกไล่ผมไล่เหรอนั่นตัวเป็นขอทานแต่จะไปขอหลานพญาก่อนมาเป็นคนใจเขาถามพระอาจารย์อย่าบันเตดกันยังเขาจะได้ข้ามไหนเขาจะให้ปันมาเตดกะโอ้ปันจะสรุปแผมอยู่รถเดียวปันเตดแล้วปันสรุปอยู่นี่เขาว่ามดอาจารย์มากำได้ว่าเป็นยังอ่ะเขาก็ว่าไก่ว่าเชี่ยมดเขาก็ไก่ไปยังกับปูจูจกมากันเลยโดนเมียมันขับมันเฉปูพานเท่าถึงวันนี้มึงหกเหรอกูได้เจ็บย้อนไผ่ย้อนกูย้อนมึงแม่มึงเอากูมาเป็นหยังเป็นเมียพ่อแม่กูเอามาเป็นคนใจโอ้เป็นหยังมาเป็นไปแล้วมึงมาเต็กมาหนีมากูหยังเป็นหยังมึงหนีกูถ้ามึงอยากจะอีนะแต่วันยังไงแสดงมึงต้องเลี้ยงกูแม่นแล้วเดี๋ยวกูจะไปขอคนใจเฮ้มึงอยู่นี่รอกูเนอะมึงเอาคนใจที่ไหนปัญญาที่ไหนแต่ว่านี่ยังอยู่ป้อมมีที่เสานี่มึงก็รอพอก็แล้วกันนะกูเอามาคือใดกูจะมา2 คนไปเลยมึงไปเดี๋ยวนี้มึงจะไปกินยังกับไปเอาคนใจกูเอาไปนี่บอก5นี่บอกนี่ไปเสาะกินข้าวตั้งนะไปได้กับไปผู้พายไปเด้อไปเลยไปแล้วจุจกก็ออกบ้านออกจองมันเลี้ยวโว้ยหน่อยจุจกก็ออกบ้านออกจองไปแล้วสดาทั้งหลายหลงไปเต้อปูนคลาอามิตดาหลงไปพอจะถึงเวสดอนนั่นรู้ก้าหลงไปปะในพานจิตบุตรแล้วนะนั่นที่หมาเฮานั่นเป็นการที่ยังการที่6อะกะก็ถามว่าจะได้เอวังจิตาปุโตพรันมาโนรันญีปิกุจาลีญาญาอาจุนักปัตตะระโตติรันญีวัตังอารามบกะเสติ
ลำดับลำดามาเถิงกันทวนหูกปางเมื่อนายเนี่ยผ่านเจตบุตรปลาหมา32 ตัวมาเชาะซอด ก็เลี้ยวหน้าต้องปนหรอกอ่ะ มาเชาะซอด ไม่รู้มันยักจักยังนะ มาด้วยกัน3 ตน แม่น แล้วไฟมันอุดด้วยปืนตะปุ่น เลี้ยวทั้งหมดไม่หมอดทั้งแม่ หมา32 ตัวโล ครับ ปลาหมา32 ตัวมาซอนี่ตัวพี่ซอดแพะซอดปลากับนี่ปุ๊บมีหมาหันตัวหอมเห่าปัตตะเสียงบึนวันนายพานเจตบุตรก็เลยตัวกลหมาไปนะไปหันสิปูพามเท่าจุจกขึ้นอยู่บนก็ไม่บนให้ยกนั่นขึ้นโกงธนูจะยิงเราจะกำกวนกะว่าจะฆ่าจุจกตะมือใส่พังเนี่ยกูเตือกูนี่เป็นโหนหลวงนะบุญพญาสนใจใจกูเอาชดหมายไปยืนเฮือเวสสันดรสิกไปของบานของเมือง เป็นพญาเจ้าเมืองอย่างเก่า ครับ ตกลงเนาะว่าในพานเจตบุตรได้ยินใส่อย่างอันชันให้โจถามมีหลักฐานอย่างก็จุกมือจกเข้าไปในกระเป๋าโดยในถุงยามปะใส่บอกไม่ไผ่ใส่เกลืออยู่บอกหนึ่งเนี่ยเป็นหลักฐานเป็นพญาสนใจว่าเขียนจดหมายใส่นี่เจียเต้พอว่าจดหมายกษัตริย์ไผ่ไปกาเตยุคสมัยตะกอนล้อ แม่นครับ มันก็สุดท้ายมันละมดเจินจุกลงมาฉันหัวมันลูกไม้โจรอิ่มใส่สำลานและก็บอกหนตางเตียวฮือแก่ปู่พามจุกโจรไปเตียวไปถึงมหาปุนคือป่าใหญ่จะไปปะพาฤาษีตนเท่าอยู่เฝ้าประตูแหมจันหนึ่งนี่ มหาพลมีด้วยกัน80 พระคาถามิโยว่ากาชันโตฟัลละโจโสอัตตัสสะจุตังอิสิติสวานาตังภาราโจสัมโมติ ลำดับลำดามาเดินกันทวนเก่าปาลิเทศอ่านพระพุทธเจ้าห่างเตสันนากันพรามเท้าปาลาเข้าดงป่าขาป่าใหญ่มันก็ไปปะใส่เจียงจีหรือสีตนเอกอ้างมันก็มาถามว่าหนทางจักไปเถิงทองพระเวสสันดรเจ้าจ้างจักแม่นว่าตังใดนั่นจ้านี่ก็เลยตัวไปหาพระฤาษีตามที่ในพานจิตบุตรได้บอกไว้ใบเฝ้ารักษาป่าไม้คนตั้งเข้าสู่วงโกฏกีรีครับพรามเจตบุตรน่ะคือกันที่6ลำดับป่าน้อยลูกครับไปปะใส่หมาแต่เฮ้ก็32 ตัวที่1ชื่อว่าหมาปุตุหมาปุตาบมันจังสุบสาบจอมห้อยหมาเต็มตัวหนึ่งชื่อว่าหมาแม่ม้อยหังการจังหุมนอนปังคางเฝ้าหัวคันใดนั่นนี่หมาถึง32 ตัวความจริงมีจื่อมดแต่ยังว่าละเวลาวันนี้ปุ่นลำดับลำดามาเป็นธรรมรวมน่าจะว่ามดเนอะมันก็จะกินเวลาปุ่นไปแหมนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าแบบเนี้ยสรุปไปง่ายๆเนาะตัวเบียครับนะมาสอดสุดท้ายหมากับไล่ในพานเจตบุตรไล่พานเจตบุตรในชุจกไปปะใส่ในพานเจตบุตรในพานเจตบุตรก็โดนจุแหมบอกหนตาคือแกจุจกจนไปปุ๊บอจุตะฤาษีเท่านั่งเฝ้าภาวนารับด่าอยู่หันบ่อขาดปู่พามมากระยาดเข้ามากระถามเจรจาว่าอันนี้เป็นไผตั้งใดฤาษีตนเท่ามันนั่งเฝ้าอย่างนี้ฤาษีกระตอบดอกอันคาตัวนี่ชื่อว่าอจุตะฤาษีอยู่นี่มากี่ปีอยู่ในป่าคาอยู่นี่มาได้120 ปีแล้ว120 ปีแมนแล้วอายุได้ตั้ง82ใจลายอ่ะเนี่ยว่าเล่นได้สถาทั้งหลายอยู่รักษาประตูป่าไม้นี้มาเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่านจะไปไหนถามในความปู่พามเราจุจกหรอจุจกกับสาธยายกูจ่าด้วยฤาษีนะนอนด้วยกันในคืนหนึ่งผูกเจ้าลำดาหรอเข้าป่าเขาดงไปมันเปิ้งก็เข้าป่าเขาแพะเข้าป่าเอียกันครับกระจ้อยเข้าป่าอย่างน้อยเอาตัวปีจ้อยเฮอปนฟังเงี้ยผมจ้อยม่วนตัวปีจ้อยเถอะเข้าป่าเปิดห้องว่าปู่พามจุจกมันก็เข้าป่าไม่ป้าเสียฤาษีพระฤาษีก็เลยบอกหนตังว่าป่าเนี่ยมันมีป่าน้อยป่าใหญ่มีถึงดอกบัวดอกป้านนินละบนมีถึงดอกสะปะในป่าได้มีถึงเพิงมีถึงหอกมีถึงเห็นลายต่างๆนะมึงจะเข้าไปนี่มึงจะได้หันพระเวสสันดรลูกนี่ไปเตอะอีอ่ะท่านว่าเข้าดงป่าไม้กีรีข่าวของ
ป่าในดงเป็นลำต้นตั้งพอไม่ตั้งหลายมาใหญ่สองข้างเขียวเหลืองแดงนินพัมพร้อมพอนกตั้งหลายมันมาออกพร้อมห้องอยู่หันไปมานกงุมนกเก้าแขกเต้าหงสาตั้งนกปะตาอีลูดและอินนกแซวกินปีบินหนีปักหินมาไก่จอยวอยขอบฟ้าเพราะอย่างละน้อยตัวเป็นเนาะครับมันจะกินเวลาเปิ่นการที่7หมู่พ่ออจุตระฤาษีก็เลยบอกหนตังครับเข้าไปป่านนี้จะไปป้าพระเวสสันดรมึงไปเตอะเมื่อฤาษีหูครับโดยยานแล้วว่าพระเวสสันดรจะได้ซึกไปอยู่บ้านอยู่เมืองแต่หรือว่าจะได้เพราะโดนบุพกรรมจะไปคาดขวางมักฆ่าหนตังทำแห่งจะเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าใดคงจะเป็นไปได้ยากก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเนาะครับในขณะนั้นเป็นการที่ยังในขณะนั้นก็เป็นกันที่8ที่เก้าแล้วนะครับเดินมาถึงคันที่เก้าจนดีว่าจันนางมัทีนางมัทีนะครับมีคาถาทำมัทเทศนานะครับทำผูกนี่ขอสมณินต่วนเตียวคาถากับมือธรรมมัทธิมีอยู่90คาถาเป็นว่ายังปันนาตังดัญญามหาปันดาวีอุณนาเตนตัวพระมนาสัมปิญญาพุทเตดินเนสุญาวะพระมโลกาเอกโลเอกโกลาหารังจตังอโหสีลำดับลำดานธรรมเทศนามาเดิงการมัดที่การตวนเก้าเมื่อนางนอนาวคนเป็ดกุมารละบันก่อนก็กุมารละบันก่อนไหมเนาะมาทุกปีบอกขึ้นกันที่เก้าผมที่เป็ดผมลืมไปเอาทำไมเนาะสถาตะกี้ลืมไปเหี้ยเนอะ101ว่าคาถาชื่อว่ากุมารละบันกันกุมารละบันเทนะกะกิตามันเทนะกันตัวญาวาจานโตราสะโบกรณีติลังปัตตัวจินเตสีลำดาบาลำดามาถึงการโกมันดวน8ใดโกดแขดโกดไม้ผู้พำผีไฟสอกกอกมันเดินออกแต่บ้านมันมาเพื่อจากไปขอเอาจารีกันหาสองเจ้ากาลานั้นเราเป็นยามศีล15 คำพาจันพำเขางามนางนงรามมัดทีนอนอยยอดซอยก่อมานิมิตกำผันพำนั่นว่ามีใจดำเนื้อมันกำเศร้าม่านขึ้นมาตูบบานเงินนางเน็บดอกไม้2 หู2 พรางขานาบล่องข้างเอามือจี้นาดาบมุยมันถือกำตื้ออาจกาอย่างใหญ่เขามาต่อตาจักเก่ามุยผมแม่นางหนอฟ้าตากง่ายเงยหน้าลงนอนมันควักเอาแก่นตาดวงแม่สายสมอน2 ข้าง2 มอนไปแล้วว่าอ่านป่ายบ่แถมมาตัดแขนสะบาน2 ข้างกุกหันเลือดย้อยและนาในขณะนั้นหนังมาทีนอนอยู่ในพระสุบินสุบรรณศาลากรับฝันหันว่ามีใจคนหนึ่งเนื้อดำตัวมันกำเหมือนหมีเข้ามาสู่กุฏินางเน็บดอกไม้แดง2 หูปาดฟ้าย่อมฟาดเข้ามายู่มันนางตากหงายจักเงาผมแม่นายใดมีดฟ้าหัวอกมือมันจกเอาหัวใจในขณะนั้นนางมัทีกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาสัตว์ทั้งหลายก็เลยไปหาพระเวสสันดรถึงคืนทั้งที่ได้อูกันไว้แล้วว่าจำไปหากันไม่ค่ำไม่คืนแต่โดยความที่หักลูกหักเต้า
นางก็เลยไปหาเวสสันตระเจ้าถึงคืนนั่นเลย ครับ ไปห้องไปกอกไปเคาะประตูนี่ศรัทธาทั้งหลายพญาเวสสันดรทั้งในกับพิจารณาเสียงแล้วถ้าเป็นผีมันจะต่อยตั้งบน ครับ ถ้าเป็นคนจะต่อยตั้งกลางถ้าเป็น ครับ สัตว์เดรัจฉานมันก็จะต่อยตั้งหลุมนี่พอไปเสียงเข้าตั้งบนพระเวสสันดรก็เลยหู้เป็นนางมาทีก็เลยเอิ้นออกไปเป็นหยังมาหาแม่คำแม่คืนกับอูในมันหูไม่เจ้า ครับ พระเวสสันด ว่าจะมีค ร น ครับก็เลยอูจ๋าเพื่อจะเป็นการตัดบทปลอบประโลมใจต่างไปหันตัวว่านางมาอยู่แพะอยู่ปามกับฝันให้เป็นธรรมดามันต้องกึดนักเนอเพราะฉะนั้นไปเตอะไปนอนในลูกเหี้ยหุ่มเจ้าแจงดีขวายงามกับไปแกนี่เก็บผลหมากหลักไม้มาสู่ลูกสู่เต้าเนอว่ะพระเวสสันดรก็บอกแล้วนางที่กำจะจื่นใจเด้อนะสถานไหนมันตึ้งขำใจเขานะคนเขาชวงหรอ ครับนางบัดทีนี่ให้ ครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนแห่ง ครับ วันหนึ่ง เข้าไปหาพระเวสสันดรเวสสันดรกับใบได้คือความกระจ่างใจเลยความแจ้งใจก็ให้มาหาลูกหันลูกสองเจ้าบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็มาให้แหมก็เลยสั่งอำลาลูกว่าขออยู่กับป่อนี้เนอะวันนี้แม่จะเข้าป่าเข้าดงเพื่อจะหาผลละหมากหลักใหม่มาเฮือเจ้าจะไปลึกไปหนาเนอะกันหาเฮ้ยจารีเฮ้ยเฮือไปอยู่กับเสด็จป่อถ้าว่ามีเหตุไล่อันใดเกิดขึ้นกับลูกก็เจ้าแม่คงจะอยู่บ่ได้ละเพราะตุกที่สุดคือเป็นนางพญาอันอยู่เมืองใหญ่เมื่อเดือนนี้มานอนกลางป่างาไม้เอาใบไม้ห้องนอนเอาขอนไม้หากไม้มาหนุนต่างหมอนแม่กระตุกปอนลำบากมาเดียวแม่ซ้ำมาหาบซ่าหาบบุงไปเสาะหาหัวมันลูกไม้แหมเหมือนมาฮือผัวแป้งแห่งแม่และก็เป็นป่อแห่งเจ้าอันลูกเตาอันเป็นบุตรตาแม่ก็ฮักยิ่งชีวิตยิ่งแก้วแก่นตาบัดเดียวนี้จะฮือลูกอยู่กับป่อนี้เนอะเมื่อได้สั่งแล้วอีป่ออีแม่สั่งพระเวสสั่งลูกเนี่ยอยู่กับพระเจ้าเวสสันดรในขณะนั้นนางกับเข้าดงดอนป่าไม้ ครับเขาไปเสาะหาหัวมันและลูกไม้เพื่อจะมาฮือสองกุมารเจ้าทั้งสองในคณะนั้นคณะตีพนางเดินเข้าป่าไม้ไปนั่นจูจกอันไปเตรียมตัวรออยู่แล้วความจริงปุ๊บบรรณศาลาของเวสสันดรแล้วเต็มเข้าไปในค่ำคืนนั่นเตี้ย ครับ คืนนอนงาไม่เงื่อมฝาแจ้งดีขวายงามให้ก่อนนี่อยากหันพนางมาทีออกจากอาสลุมไปจูจกกันลงจากต้นไม้มานะครับ มาขอเอากุมารทั้งสองมาหันพระเวสสันดรยกแม่น้ำตั้งหาอูจ๋าเวสสันดรก็หู้หรอกระถามจูจกใครได้หยังกูมาสื่อเตอะจูจกก็เลยเอ่ยปากเลยว่าขอเอากุมารทั้งสองกุมารเรียนอยู่เวทแต่เมื่อนั้นมันอ่อนมันได้หันมันได้ยินโลว่าจะมาขอมากันหนีลงสนองสละบัวกะเนี่ยสุดท้ายมันละปุ๊บอยากจุกเหลียวไปเหลียวมาหันละอ่อนหายไปกระจี้หน้าว่าเวสสันดรนี่เป็นคนเปิดถือสาปากถือศีลนี่นักบุญในคราบของคนบาปนี่มันความจริงขี้จุได้ขี้จุว่าหังว่าหุ่งว่าเขาจะมาขอลูกลับตาเฮละอ่อนหนีอย่างอีก็ห้องไปตนบุญอยู่กะว่าเวสสันดรกับหูกับลูกไปด้วยห้องเอาสองกุมารออกจากหนองสละมาศรัทธาทั้งหลาย เมื่อพระเวสสันดรได้ยินคำด่าของพราหมณ์ชูชกว่าเป็นนักบาปคือนักบุญแต่ใจบาปอูกำปากมันได้บางคือตานลูกแต่หันดอกบัวไหวอย่างหันห้อยตีนขึ้นจากสะบัวเต็มใจสองกันหาจารีฉลาดลูกทำเป็นถอยหลังลงน้ำสะบัวเพื่อจะไปบ่มไปสอนลี่พ่อป่อห้องมาพระเวสสันดรก็ห้องมาครับห้องว่าลูกเฮ้ยมาจ่วยป่อสร้างสมปานตันณปานละเมจัดนี่ป่อได้สร้างตานแล้วแฮมจัดหน้าป่อจะเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอจ่วยมากั้มป่อเตอะออกมาเตอะสองเจ้าก็ให้นี่มากอดมันมาหวันป่อมากอดแข่งกอดขาเมื่อพระเวสสันดรได้อยากน้ำตกตรงแม่ทอลานี้เมื่อฮือตันแก่พามชุชกฝ้าห้องมหาสมุทรตีฟองเดือนลั่นฝ้าปวนปันไปมาล้มในดงหนาป่าไม้ปัดไปไกวเก่งไปมาครับสองเจ้ากลับมาให้ในกราบทำบัตรที่ถ้าเป็นทำนองตะลำปังฟังเห็นหน่อยอีปล่อยแม่นเนาะเมื่อพระเวสสันดรฮือตันแล้วปุ๊บก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจการหาจารีกลับมาให้เพราะว่าเป็นข้อแห่งเจ้าก็ได้ยินว่าการหาเฮยจารีปีงายวันนี้ขอร้ายมาถูกต้องสายสอง
พรามหน่อยไล่ใจบาปหนักนะมาขอส่องกูมาลานอเนากับตนป้อนาอันเล่าปล่อยว่ามาสองลูกเต้าหนอตั้งไปแผ่นดินขอปอไว้ว่าวันก่อนฟ้าก็มาร้องลันซานันตองน้ำเนืองสองเจ้าก็มาร้องล่ำให้บ่เป็นเสียงน้ำตาก็มาเนืองย้อยแก้มเสียงป้อแหมแห้งห้องหาแม่ไปอยู่ต่างดาวจ้าและนะเอาพอประมาณนะทุกปีนะครับที่จริงมันยาวหรอกกาบประมาณละบันหลังจากพระเวสสันดรฮือตานกับจุกกับตีสองนาเวสสันดรนะตีติ๊กตีสองนาพระเวสสันดรแหมในอดใดละสถานทั้งหลายนะครับนะก็จะจกมีดแล้วลูกเพราะจะไปเปียดาบละนะแต่ว่าสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะพระเวสสันดรก็ยังว่านะในเมืองฮือตานไปแล้วก็เป็นของปืนเนาะตีสองหน้าสองตากะอดเอาเนี่ยจนจุงออกปุ่นบรรณศาลาไปตีซุกก็ซุกเป็นน้องตีปองกับปองเป็นเลือดบ่หูแห้งเหียดสักวันเนี่ยจุกเอาสองกุมารไปแล้วจะไปยังไดเนี่ยสุดท้ายปุ๊บย้อนเลี่ยงไปถึงนางมาทีหลังจากที่ไปเสาะหัวมันลูกไม่หลงตั้งหัวไปทั้งใดสถานทั้งหลายจุนตะวันต่ำคำรับดอยแล้วปุ๊บนางกับปีกมากระเซมาปะใส่เสือโค้งเสือเหลืองหลัดเจสีนอนขวางหนตางนี่นะกว่าจะมาถึงมันนะสาราสมหันใส่ห้อยเลือดอ่อนตกเพิ่นเป็นขวะเป็นควงเราไปห้องเวทสันดรถามโลนะอันนี้เป็นเข้าในเนื้อหาของธรรมมัทธีนะครับนะกำเนิดปุ๊บขอตุปีตวนเตี้ยวกระถามัทธีกำเนิดนะครับอันนี้มาทีแต่เนาะแม่นละของแต่ละตะกี้มาทีหลับยังปันนาตังรัญญามหาปันธัมวิอุณนาเตนตัวพระมนาสัมปิญญาปุตเตนตินเนสุญญาวะพระมโลกาเอกากุลาหลังจตังอโหสีลำดับลำดานธรรมะเตสนามาถึงกันมัทธิกันดวนเก้าปางเมื่อนางนอนาวเข้าป่าไม้ดงดำเพื่อเสาะหาหัวมันหน่วยไม้เพื่อจากหน่อไทยและลูกเต่าได้กินตังเขาก็มีหันแลนาในขณะเมื่อนางมัทธิได้เข้าป่าเศร้าดงหนาป่าคาดงใหญ่เพื่อจักไปสหาหัวมันลูกไม้อันไหวเฮอลูกเต่าได้กินต่างเข้าถึงวันขนาดนั้นวนไปเวียนมาเพราะแต่ว่าหมายตาไว้แล้วผลไม้แอนนี่กำลังเฮิมกำลังไกลจะซุกผลไม้นี่กำลังเป็นปุกหนามันผูกมากูจะเก็บไปเฮอลูกกูจนใดขนาดนั้นนางก็สอบไปสอบมาวันนี้อย่ามาแปลกแต่ว่ามีวันนี้หันมันเป็นเพราะอัศจรรย์อย่างเกิดขึ้นพระนางกระตกใจบ่จื่นแห่งความสังกาเตียวไปเตียวมาหวันไปหวันมาอยู่ในป่าหันเขาวงโกดอยู่หันขนาดนั้นเมื่อได้ปุ่นแกนเพ่แกนเก่าคือถึงเวลากูออกบ้านเมื่อ6 โมงเจ้าบัดเดียวนี่6 โมงแรงพอจะถึงละหัวมันลูกไม่ก็ได้ปุ่นได้เพ่ลูกกูจะกินยังลูกกูจะอยู่จะได้นางก็ให้ลูกให้ตั้งแต่มา6 โมงเตียงคืนให้ไม่แหมไปหลงป่าให้แหมคันนั้นจะออกจากป่าได้มีเสือเหลืองเสือโคร่งและราชสิงห์หรือว่าสิงโตเนี่ยมาเกิดขวางหนทางอันเทวดาแถลงแปลงเป็ดมาเกิดหนทางไว้เพื่อบาเฮือนางไปหลอดใดถึงบรรณศาลาเพื่อจะไปตันบุตรตาลูกเต่าอันเป็นหนอนเน่าเจือสายคือเจ้าจารีไนแหละกันหาน้องนี่เพื่อมาเกิดไว้ในขณะนั้นนางก็เกิดความโศกเศร้าโศกากระเช่าหรือว่าซาถุงปลาตุกจากบานางเวทนาหล่ำให้ยกเมื่อวายขออินพรมโยมลาด
ยังสิงศักดิ์สิทธิ์ในป่าราชสิงห์อันเป็นพญาเนื้อตั้งหลายปล่อยหนตังหือนางไหนแม่เจ้าเตอะบาเดียวนี่จะไปหาลูกหาเต่าเวลาก็มาจวนคำนางก็มาห้ามอยู่บ่ย่างปัสจากว่าในธรรมว่าเหมือนน้ำจากน้ำลายจากมดจากปากนี่ลูกครับ จนกาละเวลานะเทวบุตรเทวดาหู้ละว่าสันดอนมือตานลูกก็เลยปลดปล่อยพนางเจ้ามาทีคือปิกเข้าสู่บรรณศาลาก็ยังว่าอย่างที่ไปหันตะกี้นะหันใส่ห้อยน่ะเดือดตกเห็นขวเป็นควงยืดยุดชุดกันเป็นห้อยตีนละอ่อนหรอนางมาทีกับตัวไปโซหาบิดเจ้ากันหากับเจ้าจารีติในกระตึ้งปุ๊บก็เลยไปหาเวทสันดรจี้นาเวทสันดรจะได้เดี๋ยวนี้พญาเอาลูกไปไว้ไหนพระเวทสันดรกำปากพระนางมาทีก็เลยลังว่าจะไปเอาลูกไปกินเฮียก้านี่เพราะหันห้อยตีนเนี่ยห้อยตีนนี่เป็นห้อยตีนไผ่มีแผลเลือดยดย่อยเป็นต้นเป็นตังเพราะว่าปู่พามเท่ามันตีลูกสองกุมารก็ต่อสู้บ่ไหวพอแห้งคนเท่าลูกสุดท้ายนางมาทีปุ๊บก็ไปเกล่าวกำนี่กับเวทสันดรเขาว่าเวทสันดรกินลูกเวทสันดรกับพิจารณานางสติมาอยู่กับตัวละนี่ก็เลยจะหาวิธีการเปลี่ยนจากความคิดที่โศกเศร้าจะฮือเป็นความโคตรนี่ศรัทธาทั้งหลายกะกั้นก็เลยด่าว่านางเวลานี่นะคำปันนี้แล้วแต่วันตกต่ำคำรับด้อยแล้วยังได้ปนางไปมันไปเป็นเรียนจู้กะกับติพญาธรกะในป่าหันคามาเป็นคนตุกคนยากลำบากอับจนแบ่งใจเรากะเดี๋ยวนี้นี่ศรัทธาทั้งหลายพนางมาทีได้ยินจะอันกระตกก็ยังว่าเนาะจากความโศกเศร้าแล้วกับกลายเป็นความอย่างศรัทธาทั้งหลายตุกใจเขาเป็นเพิ่มขนาดสุดท้ายให้เต็มให้น้ำตาเอามาเป็นเลือดแม่นครับเพราะว่ามาน้ำตามาพอหันเสเลือดติดแขนปัดโทสุดท้ายจิตใจมันสามารถจะหับความเจ็บปวดนั่นใดลูกก็หายไปพ่อผัวกับมาดาว่าเฮเรนจูแหมกำพนางกับสยบสลบเต่าลงเนี่ยเป็นการมาทีมันจะมีห้องขวัญนะทุกปีเนี่ยทุกปีอาจจะมาเตะกันได้เพราะว่าต้องการใหญ่ๆเพิ่นอาจจะมีเนาะเอาก็ขชับเวลาทุกปีเนาะครับการมาทีคือเมื่อนางมาทีโดนห้องขวัญว่าเขาเตะนางมาทีขวัญแห่งเจ้าจะไปหลงดงหนาดงคาป่าไม้อาจไปเสาะไส้หาบ่ได้มาลำให้บอนค้างบัดเดียวนางมาตายสองหน้ากูเจ้าปีฟ้าจะเนี่ยจะได้มาลำไรลำลักนี่นะห้องว่าฮักบอกว่าฮักเสียงตึกอ่ะคือนางฟื้นมาเตอะ32 ขวัญนางก็ได้ฟื้นขึ้นมาลูกเพื่อนลำดับปานด้านละห้ำเฮฟาซาดปุณณตุปีนเนาะครับนางมาทีกับฟื้นขึ้นมาเหมือนนางฟื้นขึ้นมากับอนุโมทนาตามพระเวสสันดรก็บอกความจริงกับอนุโมทนาตามเนี่ยศรัทธาทั้งหลายสุดท้ายมาแล้วมดทำมาทีก็จบลงตรงนี้ต่อไปเจอว่ากันซักกะบันคาถาว่ายังได้พระพี่ครับคาถามีอยู่43พระคาถาเอวันเตอัญญามิตรามิสังโมทานิยังกะถังกะเตสุสกาบันกันทวน10 อันลำเลิศอันประเสริฐโดยปางและมีปางเมื่อโตนอินตาเสด็จลงมาหลอดแล้วในแก้วกูสาลาท่านก็มาถแถลงแปลงเพศแสวงอาเตเตียวมานิมิตเนรมิตเป็นพรามปาราผู้เทามาขอนางหนอนเอากระพระเวสสันดรและนามาขอเอาเจ้ากันหากับจาเพียงมาขอเอาเกาโจกมาขอเอาเจ้าจันหากับกันหากับจารีไปแล้วเนาะก็เลยคำนี้พระอินทร์อยู่บนสวรรค์จันฟ้าหัวพระเวสสันดรจะต้องได้ตานแห่งยังก็คือตานเมียจ้างตานแล้วปัจจัยอาหารการกินตานแล้วมดลูกบุตรตานแล้วเรื่องทำประการที่4ก็คือตานเมียเนี่ยจะได้พระอินทร์อยู่บนสวรรค์โอ้พระเวสสันดรก็เลยแถลงกายกับเปรตมาเป็นพรามนี่ลักษณะจะงามกว่าจุกในหนึ่งเพราะเป็นพรามแปลงมันจะเป็นพรามแต้นาศรัทธาทั้งหลายลักษณะงามดีกูสิงกูยังแต่ลักษณะจะแก่กว่าเวสสันดรนี่ผมเขียวงามรุดดังบนเรื่องว่าอร่อยยังปีกแมงปู่ไอ้หยานาศรัทธาทั้งหลายมากุมกราบขอพนังมาทีเพียงขอพนังมาทีแล้วปุ๊บกระแทนที่จะเอาไปตัวสุดท้ายถอยออกไปได้น้อยหนึ่งจากบรรณศาลากับกับกลายเป็นพญาอินทร์อย่างเก่ากับยกคือพนางมาทีเนี่ยอยู่เฝ้าดูแลพญาเวสสันดรอย่างเก่าอย่างหลังแฮนเนอร์เนี่ยก็เป็นการหีดห้อยการฮือตานและปุจจาคืนหีดมาจนถึงเดียวเนี่ยปุจจาคืนนี่นะครับ
ปั่นป้อนมัดมือกันนำกำนี่ ในป้อนแต่มันก็มีอยู่8ประการกันนะครับผมแม่นครับข้อที่1ขอให้ลูกนี่ปลอดภัยครับข้อที่2ขอให้ได้ตันตลอดจนมีชีวิตอยู่ครับข้อที่3ขอให้มีสมบัติในภาคครั้งบ่ฮือมดตานจกกับบ่ฮือเสียงโลข้อสุดท้ายกลายเป็นขอฮือตานและมดทุกอย่างครบ8ประการครับนี่เชื่อว่าการสักกะบันครับกันสักกะบันเนี่ยสถานทั้งหลายก็คือว่าสักกะก็เป็นชื่อของเต้าเทวดาคือสักกะเทวราชนะเนาะกับฮือตานแล้วปุ๊บมอบคืนเวสสันดรสุดท้ายมาแล้วปุ๊บก็มาจนถึงกันที่ชื่อว่ามหาราชขอท่านพระสมณเณรนะครับตรวจเตี้ยวกระถาให้จิ้มเลยครับเนื้อมหาราชมีอยู่69พระคาถามีอยู่ว่าโพธิสัตโตจามันเดจาสัมโมทนาคติเยอันสเมอาสิงสุลำดับลำดาธรรมะถึงการมหาราชปางเมื่อปุรุพามเท่าเอาสองนอเนาจานลีกันหาลงต่างมาลอดเข้าสู่เมืองเต้าสนใจเต้าก็เอาหลานก็ไทยเอาหลานเป็นเงินคำบ่น้อยสิ่งละร้อยอันแหลนาหลังจากจุจกได้ขอเจ้าจันกันหากับจารีมาน่ะเอามากุ๊บก็ยังว่าน่ะเขาแพะเขาป่ามัดละออนไปปืนก็ไม่เพ่มันรู้คืนนอนบนกวดตายอย่างเก่าแล้วสุดท้ายมาแล้วปุ๊บแต่มันก็เปิดโอกาสให้เทวบุตรเทวดาได้ช่วยเหลือหรอครับเพราะว่าหัวคืนนอนบนก็ไม่หูเลี้ยงละออนอยู่ต้องลุ่มเพ่ลูกค้าเทวดาแถลงกายกับเป็ดตุนที่เป็นเทวบุตรกับเป่งยังพายมาเวทสันดรน่ะตนที่เป็นนางมาดีกับเป่งตนที่เป็นไม่เทวดาเทวธิดากับเป่งเป็นนางมาดีน่ะมาผิดมันหนวดมาเป่ามาหามาก้านมาเสกให้จนละออน2คนน่ะแผลหายครับกอมฮื้อรับลูกครับกอมฮื้อรับว่าเป็นกรรมจัดงามปนห่อนะห้ามรับนะสิจงจาหง2คนพี่น้องกันแดดมาลองเป็นเปียวลมเจยอีแม่เลี้ยงเฮยมาก้อมตูเตอตุ้มผ้าสีเบอร์สีเหลืองดอกคำโคตรมาตำเธอไหนน้องลาจะไปย่างจ้าใจย่างโวยเตกันน้ำบอยกับไม่แทบแท้ก้มฝอดูแต่บ่แม่นสักกำรับเหียเธอน้องไม่มอนตาคำน้อยแมวพงแมวก้อยจะวิทจะวิ่งเข้าใส่อีโลดผลกำลูกเพื่อหายเจ็บหายปวด2เจ้ากันรับบนตักของเทพบุตรและเทพธิดาครับนี่จนกาละคำคืนนั่นพญาสนใจรับอยู่เมืองศิวิราชปุ่นในขณะนั้นพญาสนใจกันรับพระเวสสันดรกันรับอยู่ในศาลานางมัทธิกันรับในศาลาผู้พามจุลกจกนอนอยู่บนงาไม้พามสองกุมารนอไทยกันนอนอยู่ปืนเก้าลูกขาขณะนั้นพาอย่างก็พญาสนใจกันนอนบรรทมอยู่พญาสะดุ้งคันคำคืนนั่นพญาลงยังหูทั้งสองปู่ที่เข้าฝันมาที่คนแรกนั่นนะแม่นแล้วพญาก็ยังว่านะสละอองเกสรฟุ้งสลาบตกลงใส่ตักแล้วพญาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากระเจงพอดีกับปรึกษาโหนหลวงลงราชปิดเจรณาสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็ได้ข่าวหู้ว่าวันนี้โหนหลวงทำนายหรอลูกหลานตันเต้าดิกาดไปเหมือนเนี่ยจะปิกงานละเนอนี่พญาสนใจกับหันกับขึ้นนั่งลงหลัดลงหลวงบดีกับขึ้นนั่งแต่นคำปิดเจรณาเหตุการณ์ว่านั่นน่ะลงอูว่าการเมืองสุดท้ายมาแล้วปุ๊บกับเงียนนาปะใส่ละอ่อนกับคนเท่าปัจจัยใจเสียนะมาไปห้องมานั่ง2นาปัดโทเมนแต่เฮ้ยละอ่อน2คนเป็นกันหาจารีแต่ละอ่อนตีตัวคนใหญ่มานี่เจ้าคนใหญ่ตีคู่จักเป็นไผ่หมู่ถามไปทำมาจือว่าจุจกถามว่ามาได้ยังไดละอ่อน2คนมันปากใดหรอพออิสันดอนเอาหือเปิ่นมาเล่มเดียวนี่เปิ่นป้ามานี่เปิ่นป้ามาแหวนี่กำเดียวนะเดี๋ยวเบิกก็จะไปอะว่ะเพราะญาสนใจได้ยินอย่างอันปะอุ้ยกับหลานน้ำตาปังพึก
ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็เลยถามสังมีกาเต่าหือหลอนปอดใจนี่มีเต่าใดเนี่ยพอมันกากวนบานกวนเมืองหรอจ้างร้อยม้าร้อยงัวร้อยควายร้อยคาหญิงร้อยคาใจร้อยกูสิงกูยังละร้อยไม่ยิงมีกาเต่าหือคำปันหนึ่งเนี่ยศรัทธาทั้งหลายพระบิดพญาสนใจกับไทยเอาหลานคืนมาเพราะสุกยุคนั้นปกครองโดยกษัตริย์หรอเสนาอามาตย์ก็เริ่มจ้างว่าจะได้คณะที่ไทยเอาคืนมานั่นปุ๊บจุจกก็ได้กูสิงกูยังจากยาจกก็กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนโอ้จุจกเนี่ยนะครับนั่งพระศาสสูง7 จั่นแหมกำเพราะว่าพญาเวสสันดรยกเพื่อได้ดูได้แลตัวเก่าไม่ย้ำเท่าเพราะมีบริวารจั่นละร้อยยังว่านะศรัทธาทั้งหลายจุจกโอ้กินโลบกินโล่นกินป่นพม่านมันจะได้ไรฉลองภาษาใหม่คืนเฮียนใหม่กับกินเต็มที่ยิบใส่กินใส่ละลันนะผมต้องว่าหรอพญาสนใจยกเฮโลครับยกภาษาละคนกล่อมใจนางสนมมาใจแหมนั่นนะผู้พัมเท่ากับขังขายคดสวายกินเข้าครับกินก็บอกหูย่างต้องค้นเสียงใหญ่ๆนะตัวเพจจริงๆเตะการมหาลานนะพวกเรากำกินผู้พันชูโชคลองฟังสักหน่อยนะตัวเพจเนาะปูพามเท่าละมันกินแต่กินว่ากินตังแฟนตาและโอวันตินอิโลกินตังวิตตามินแก่นละบะขามควากินตังลาบชาควานในต้มไก่ใส่งุ่นแกงตุนใส่ปลาต้มขาหมูย่างกำใส่กะละลันดูกลางมันก็บอกเกี้ยวกินกำเดียวลื่นบาบไก่ย่างหูดใส่ปากกำตัวกินตั้งขางัวและหั่นต้มกินตั้งจิ้นส้มขาเจียวตั้งแกงหนังเหนียวมันซ้ำบ่ใส่ส้มเกี้ยวละบ่ลมสักอันนะกินตั้งบ่ตันนะบ่โอแตงโมลังสัตว์ต้มหัวฟักกาดมาใส่จิ้นหมูกินตั้งสาคูเต้าหู้เป๊ปซี่พ่อค่ะยังไม่เห็นกันพ่อมันไม่ยอมทานเวลาวันนี้กินสปะสปิผู้พามเท่ากินเกินประมาณไฟต้องมันเป็นขั้นอนจนนี่ไฟต้องไม่ตันหรอสุดท้ายขี้ปุ๋มแตกดังจะได้แตบเต่าพวกกำแข่งเขียดผาดตรงนี้ต้องจกกระตายหอดนั่นเหี้ยสตาร์ทั้งหลายจริงๆมันมีคติธรรมตัวเป็นหรอติดโดนหมาครบก็คืออาการ32ของลักษณะคนเทาหรอดูจกอายุ60ป่ายตุกหอดตัวเก่าแล้วก็ขี้ปุ๋มแตกคือคนเฮาเกิดโลภะโทสะโมหะการกินบะมียุดยั้งเมื่อตาหันกับกินติ๊กๆเนี่ยแต่จริงมันมีคติธรรมเขาก็ว่าให้มันจบก่อนเพราะว่าอาจารย์ผลมาล้อไหลหลบนะสุดท้ายมาระบบจุจกกระตายผู้พระเวสสันดรกับสั่งคนหลึกฉากทรงสการเผาจุจกและมดคนตะกอนมันมีสัจจะหรอของจะของตัวปนกรรมเอาญาติพี่น้องจุจกมีสุดท้ายของกระเปกคืนเล่คืนฉางเวนเข้าสู่คืนเมืองคืนวังอย่างเก่าเอาจูความเผาไปเผาแล้วปุ๊บกะมายังว่านั่นน่ะก็ขอมาถามลูกหลานตันเต้าเนาะกันหาจารีพ่อเป็นยังไงแม่เป็นยังไงกันหาจารีอูฟังน้ำตาพออุ้ยปังฝึกโอ้ก็เลยสั่งละอ่อนไปเอาละอ่อนมันปากปิ่นละลูกมันไปคนในไหลคนน่ะไปวะอีปูเป็นคนไหลอีปูต้องเป็นคนไปเอาแม่น่ะตุกใจคนเท่ากำนันก็เลยยกทัพ12อักโขเพนีตัวไปขอเวสสันดรและพนางมาทีปิกบานปิกจองเนี่ยศรัทธาทั้งหลายพนางมาทีกับพระเวสสันดรหันใส่ขบวนเข้ามาแล้วลูกเป็นการชักกระชัดสักกติ346กว่ากาถาครับคาถามีอยู่ว่าจาลิกุมาโลปิมุจจาลินตาลาติเลขันธวารังนิวาสาปิตัวอาราขังสุสังวิทาเฮลามดับลำดาดามมาเตสนาส่วนว่าเจ้ากันหาจารีส่วนว่าเจ้าจารีสีหนุ่มน้อยอ่านเป็นเจ้านำปนเข้าสู่ป่าไม้ไพรสนกว้างใหญ่ไปรับเอาเจ้าจ้างขึ้นสู่เมืองพร้อมสีนาเนืองอดอ้าวเดินไต่เต้านำไปสู่ดงไผ่ป่าใหญ่นับใดเป็นข้านาและนาในขณะนั้นเมื่อเดินทางของฮกกษัตริย์เข้าไปถึงเมื่อใกล้จะถึงในอาสาลมของพระเวสสันดรอีพ่ออีแม่พระยาสนใจว่าโอ้จะฟังเขาไปเตือเอาหลานน้อยไว้นี้ก่อนเนอะมาทีเนอะบุษดีเนอะไม่ยาเนอะไม่หลานน้อยไว้นี้ก่อนพญาสนใจเขาไปอูเจรจาว่าโอ้
ที่แรกพระเวสสันดรควรจะหนีเพราะว่านึกว่าเปิ้นฆ่าป่อฆ่าแม่ตัวแล้วเปิ้นจะมาฆ่าตัวต่อพระเวสสันดรก็เลยว่านั่งอยู่นี่ท่าขนั่นหันใส่ป่อแล้วโอ้ว่าตุกเสียงตีป่อเฮ้ยเดี๋ยวมาอยู่ในป่าบัดเดียวนี่ป่อจะมาต้วยเอาหยังป่อก็จะต้วยมาขอให้ลูกพลิกเข้าบ้านเข้าเมืองกับซิกจากปิ่นฤาษีให้ลูกลำเดียวป่อมาต้วยไฟอีโลก็ว่าป่อมาต้วยไฟหลานน้อยบิดมือออกเมย่าหล่นไปหาอีป่ออีแม่นางมัทธีได้ยินเสียงปุ๊บเหลียวไปหันใส่พระไทยของพระนางน่ะนึกว่าจัดนี่จำได้หันลูกอันเป็นนอเนื้อเจื้อสายแล้วหันปุ๊บน้ำนมในอกที่มันแห้งไปได้เป็น3-4 เดือนหรอกเพราะผู้พามเท่ามันย่างไป5 เดือนน้ำนมมันแห้งไปแล้วเกิดการตั้งเตาน้ำนมไหลขึ้นออกมาโดยบ่หูตัวนางก็เกิดความกัดอกจุกอกอีกหน่อยกัดอกกันนั่นล้มขาดไปชั่วขณะนางสลบตายเมื่อพระเวสสันดรหันใส่ผู้เป็นสีภรรยานางมัทธีสลบตายพระเวสสันดรก็สยบกองลงแหมลูกหันใส่ก็ให้ด้วยแม่ให้ด้วยป่อสลบตายพระเจ้าหย่าพระเจ้าปู่ก็ให้สลบตายแหมครับสุดท้ายมันละมดมีไผช่วยเหลือไผใดจ้างก็สลบกูสิงกูยังไปมดตอนนั้นเสนาอามาตย์ยังกันมดสุดท้ายพญาอินทร์อยู่บนสวรรค์จันทร์บนมุนนี่เกิดเลยพระผายน้ำใจไข่ลงมาตกตองหมู่เสนาอามาตย์พระเจ้านราชมนถีพร้อมโดยเจ้าเจรีกันหาพระมหาเวสสันตละตันเจ้าพร้อมกับโดยพระนางมัทธีพระนางพุทธดีแล้วก็พญาสนใจปิกฟื้นขึ้นมากับปิกเขาบานปิกเขาเมืองเงินคำผุนกำเกี่ยวอันเป็นผลบุกคารพัดตุกลงมาก็แขดครับเป็นหาที่2ก็กดแขดเอาไว้เพราะเป็นผลแห่งกระโดนบันดาลกับแขดเอาไว้อันที่เป็นหนทางกับเก็บเข้าฉางหลวงอันที่เป็นเขตบันไผ่บันมันกับแขดเอาไว้ของไผ่ของมันเนี่ยศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องทำมหาเวสสันดรนะครับถึงนกรกันกับจบลงตึกนี้เนี่ยก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แล้วนิทิตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุธรรมเทศนามหาจาตปัญกาถาก็บังคมสมเลศสารเดชเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้วครับคณะสัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้สดับรับฟัง3 รูปเนาะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งมาโมงครึ่งนะครับ3 โมงครึ่งเนาะ2 ชั่วโมงนะครับไวเหมือนติดปีกบินนะครับเปิ้นบอกว่าถ้าหากว่าบ่เข้ามือ
ต้องจบลงนะครับเพราะฉะนั้นท่านวัดของท่านพระคุณเจ้าก่อไก่นะครับด้วยเหตุนี้ด้วยปัจจัยแห่งการทำเตธรรมของท่านพระคุณเจ้าอานิสงส์ก็เกิดขึ้นนะครับอานิสงส์ของการฟังธรรมหนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสองฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัดสามบรรเทาความสงสัยอันนี้ต่อไปก็จะได้เรียนเชิญ